สวัสดีครับวันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะวันที่20ก็ใกล้ที่จะสิ้นเดือนกันยายนเพิ่มขึ้นไปทุกทีแล้วนะครับเป็นยังไงแต่ละคนก็ทำงานเนาะแล้วก็บางคนก็กำลังกลับบ้านเหมือนลูกช้างนี่ก็น่าจะไปนอนที่ป้อมตำรวจเนาะถ้านอนที่นั่นน่าจะสบายนะครับบนทางด่วนมันจะมีป้อมตำรวจให้เราสามารถจอดนอนได้แล้วก็บางทีถ้าช่วงเทศกาลเนี่ยมีกาแฟบริการด้วยนะสมัย ช่วงผมอยู่ไทยขับรถขึ้นทางด่วนก็มันจะมีช่วงเย็นหรือช่วงกลางคืนที่แบบคนง่วงมากๆเงี้ยหรือช่วงกลางวันเนี่ยเขาก็จะไปจอดอยู่ตรงนั้นกันตำรวจก็จะมีพวกกาแฟอะไรมาบริการดูดีนะอืมมาช้าไปนิดเดียวมาช้าแต่ก็มาทันนะครับอืมคุณใหม่ก็ทำแฟกซ์อยู่นะครับแฟกซ์เนี่ยก็คือการเอาดอกไม้ไปให้แมวเขาขวนนะแต่ไม่รู้ว่าทำไปทำไมเหมือนกันนะผมก็กำลังสงสัยอยู่ แต่แมวในที่เนี้ย cats เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่รู้ภาษาอังกฤษนะมันไม่ได้แปลว่าแมวอย่างเดียวนะมันแปลว่าเสือก็ได้นะหรือเสือหรือสัตว์ตระกูลเนี้ยนะฮะมันก็จะเรียกว่า cats ได้เหมือนกันอย่างเช่นถ้าเราเจอเสือโคร่งเงี้ยเสือโคร่งเสือดาวเราก็สามารถเรียกมันว่า cats ได้นะฮะนี่หมายก็อาจจะเอาดอกไม้ไปให้เสือสักตัวหนึ่งขวดก็ได้อันนี้น่าสนใจนะครับ หน้ามืดบ่อยเกิดจากอะไรผมว่ามันก็มีหลายสาเหตุเนาะถ้ามีโรคทางกายก็ยกตัวอย่างเช่นเป็นโรคหัวใจเต้นผิดปกตินะครับหรือน้ำตาลตกมันก็หน้ามืดมีโลหิตจางก็หน้ามืดได้กินน้ำไม่พอในร่างกายก็หน้ามืดเหมือนกันบางคนกินยาขับปัสสาวะแล้วไม่สามารถดื่มน้ำเข้าไปทดแทนเพียงพอก็หน้ามืดคนไหนนอนไม่พอก็หน้ามืดคนไหนไม่ยอมกินข้าวนะครับอดอาหารนานๆมันก็หน้ามืดได้นะ นั้นมันมีหลายสาเหตุครับต้องไปตรวจดูถึงจะเป็นอะไรอยากจะให้พูดเรื่อง endometriosis endometriosis มันก็เป็นการเจริญผิดปกติของเนื้อเยื่อมดลูกที่มันออกไปนอกมดลูกนะครับปกติเนื้อเยื่อมดลูกมันควรจะอยู่ในมดลูกนะแต่ถ้ามันออกไปข้างนอกเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาขึ้นอยู่กับว่าอวัยวะที่มันไปเกาะมันไปตรงไหนที่เจอกันบ่อยที่สุดก็คืออยู่ในอุ้งเชิงกรานของเรานี่แหละไปเกาะตรงท่อนำไข่ตรงรังไข่ของเรานะครับ หรือไปอยู่ใกล้กระเพาะปัสสาวะกับตัวลำไส้ใหญ่ของเราทีนี้ถ้ามันไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็ทำหน้าที่เหมือนกับเนื้อเยื่อในโพรงมดลูกก็คือเวลาไหนที่เรามีประจำเดือนอ่ะมันก็จะเลือดออกนะครับถ้ามันเลือดออกอยู่ในช่องท้องเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันปวดมากเลยคนที่เป็น endometriosis เนี่ยก็จะมีอาการเด่นก็คืออาการปวดท้องน้อยมากๆเวลาที่เรามีรอบเดือนนะครับอืม แล้วถ้าเกิดว่ามันไปเกาะตรงไหนเช่นมันไปเกาะตรงกระเพาะปัสสาวะบางทีเราปัสสาวะแล้วก็ปวดเจ็บมีเลือดปนออกมากับปัสสาวะได้บางทีตรวจปัสสาวะก็เจอว่ามีเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงปนออกมาได้ซึ่งเราก็จะสงสัยเอ๊ะมันเป็นอะไรเป็นนิ่วหรือเปล่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบติดเชื้อหรือเปล่าแต่ก็ไม่ใช่นะครับหรือบางคนก็รู้สึกว่าทำไมมันปวดหน่วงเวลาเราถ่ายอุจจาระก็เพราะว่ามันไปเกาะอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือมันไปเกาะที่อื่น เช่นในสมองก็เลือดออกในสมองได้ ไปที่นิ้วเลือดออกได้ ไปที่ปอดก็สามารถไอออกมาเป็นเลือดได้ หรือบางคนมีปอดแตกนะปอดแตกปอดเลือดออกข้างในได้ก็ต้องไปผ่าตัดกันเพื่อแก้ไขนะครับอืมขอบคุณคุณน้อยครูกระโทกด้วยนะครับที่ส่งกุหลาบมาให้2ช่อนะครับเดี๋ยวเราเอาไปเล่นเนาะ ไอ้ endometriosis เนี่ยก็จริงๆนะวิธีในการรักษาของมันก็คือการกินฮอร์โมนให้เราไม่มีประจำเดือนนั่นแหละแต่มันก็เป็นการแก้ไขปัญหาแค่ชั่วคราวสุดท้ายเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีประจำเดือนมันก็ออกมาใหม่นะฮะเราก็จะมีอาการปวดซ้ำขึ้นมานะครับนอกเหนือจากนี้มันก็จะมียาตัวอื่นที่เป็นยาฉีดให้มันไม่มีประจำเดือนเราเรียกว่า GnRH analog พวกเนี้ยนะฮะแต่ฉีดไปนานๆก็ไม่ได้เหมือนกันมันก็มีกระดูกพรุน นะมีปัญหาต่างๆตามมามากมายนะฮะฉีดแล้วเราจะอาการเหมือนคนหมดประจำเดือนน่ะมีร้อนวูบวาบหงุดหงิดต่างๆพวกเนี้ยนะฮะส่วนวิธีไหนจะเหมาะที่สุดก็ต้องแล้วแต่บางกรณีก็ต้องผ่าตัดเข้าไปแล้วก็ไปจี้ไอ้จุดที่มันมีเชื้อโรคบุโพรงมดลูกเจริญผิดปกติในอุ้งเชิงกรานเราออกให้หมดพอเราทำแบบนี้ปุ๊บบางคนก็จะดีขึ้นบางคนก็ต้องไปทำใหม่อีกรอบหนึ่งบางคนเนี่ยปล่อยไว้นานๆมันก็เป็นพังผืดที่อยู่ในอุ้งเชิงกราน นะฮะก็เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับบางคนก็
พอพังผืดเยอะๆมีปัญหาอื่นเช่นปวดเรื้อรังมีท้องนอกมดลูกเวลาที่ท้องขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับแต่ตรงนี้วิธีในการรักษาแบบไหนที่มันเหมาะสมกับเราเนี่ยก็ต้องไปปรึกษาหมอสูตินรีเวชเนาะเพราะว่าเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้มากกว่าผมก็ทราบแค่คร่าวๆเท่านั้นแหละแมวชอบข่วนเก้าอี้อืมก็นั่นสิเนาะ ทานราบามีพรายช่วยเรื่องแผลในกระเพาะอยู่ยานี้อันตรายหรือเปล่าอันนี้เราต้องปรึกษาคุณหมอเขานะปกติมันไม่ใช่ยาที่เราจะจ่ายกันในการรักษาแผลในกระเพาะอาหารผมไม่เคยจ่ายยาตัวนี้นะครับถ้าสั่งจ่ายผมจะสั่งพวกโปรตอนปั๊มอินฮิบิเตอร์นะซึ่งมันก็ผลข้างเคียงน้อยกว่าตัวอื่นๆนะเช่นโอเมปราโซลราเบปราโซต่างๆพวกเนี้ยนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่ส่งท้ายด้วยพราโซนะครับแต่ตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะพอได้ผล อย่างไรก็ตามเราต้องถามคุณหมอที่เขารักษาเราว่าเขาจ่ายตัวนี้มาเพราะว่าอะไรเนาะออสเตรเลียตอนนี้อากาศแห้งไอเยอะดูแลตัวเองไงก็แน่นอนว่าถ้าเราอยู่ในบ้านอ่ะมันก็ควรจะต้องทำให้มันชื้นมากขึ้นเช่นคุณเอาถาดใหญ่ๆเลยเติมน้ำเข้าไปข้างในนะไอการที่มีถาดใหญ่ๆเติมน้ำเนี่ยมันทำให้มีพื้นที่ผิวในการระเหยของน้ำเยอะมันก็จะทำให้เราเนี่ยคอไม่แห้งนะครับหรือจะใช้เครื่องผลิตความชื้นก็ได้นะครับ humidifier แต่ปัญหาของมันก็คือคุณต้องทำความสะอาดมันดีๆตัวกรองมันอยู่ตรงไหนต้องแกะมาล้างด้วยเพราะไม่งั้นมันมีเชื้อราอยู่ในนั้นก็แย่ได้นะครับถ้าออกไปข้างนอกแล้วมันไอเยอะเนี่ยบางทีการใส่หน้ากากเนี่ยช่วยได้เพราะมันกักเก็บความชื้นไว้ให้เรานะครับแต่มันไม่มีวิธีอื่นแล้วครับเพราะว่าถ้าอากาศแห้งจะกินยาอะไรให้มันหายแห้งมันไม่มีนะที่เหลือก็คือต้องจิบน้ำบ่อยๆเท่านั้นแหละ NSAID ผลข้างเคียงคือไตกระเพาะแล้ว Orfenadrine มีผลข้างเคียงหลักๆคืออะไรเมาครับเมามึนบางคนท้องผูกก็มีนะครับคืนดื่มน้ำวันละกี่ลิตรมีคลิปไปแล้วครับอย่างน้อยก็ต้องวันละ2ลิตรแต่ถ้าเราหิวน้ำก็แปลว่าเราต้องดื่มเข้าไปมากกว่านั้นอีกนะครับแต่ถ้าช่วงไหนที่เราอยู่ในกลางแดดร้อนมากๆเนี่ยคุณอาจจะต้อง3-4ลิตรไปเลยวันนั้นนะครับ เขาบอกห้ามว่ายน้ำก่อนขึ้นเครื่องบินทำไมไม่มีใครห้ามครับก็สามารถว่ายได้นะครับขอบคุณพี่ทิพย์นะครับที่สนับสนุนมาเราให้ลูกโป่งไปคนแรกเลยวันนี้เราได้ลูกโป่งคนแรกเอาพลุไปด้วยแล้วกันเนาะอืมแต่ แต่ถ้าเป็นจริงๆมันไม่มีใครห้ามหรอกครับห้ามว่ายน้ำก่อนขึ้นเครื่องบินมันมีแต่บางคนเนี่ยห้ามดำน้ำก่อนขึ้นเครื่องบินต่างหากล่ะเช่นคนที่มีปอดมันเคยแตกไปเป็น pneumothorax เพิ่งจะแตกมาเสร็จใหม่ๆเนี่ยไม่ควรในการดำน้ำแล้วก็ขึ้นไปเพราะว่ามันจะเป็นซ้ำอีกรอบหนึ่งได้บนเครื่องบินแล้วถ้าเป็นบนเครื่องบินก็ไม่มีใครช่วยได้เนาะต่อให้มีหมออยู่ตรงนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับปวดหัวรุนแรงทำให้เสียชีวิตได้เป็นเพราะอะไรส่วนใหญ่พวกที่ปวดหัวรุนแรงจนเสียชีวิตเนี่ยก็เป็นเพราะเส้นเลือดในสมองมันแตกอะครับ แอบชอบอาจารย์ผู้หญิงทำยังไงดีก็ข้อแรกนะทำใจเลยว่ามันจะไม่สำเร็จนะครับคุณจะต้องเก็บความรู้สึกนี้ไปอีกยาวไกลเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปบอกเขาว่าคุณชอบเขาเนี่ยนอกเหนือจากมันเจอความไม่เหมาะสมระหว่างเด็กกับครูลูกศิษย์กับครูแล้วก็ครูเขาอาจจะมีท่าทางต่อเราไม่ปกติอีกเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคุณชอบได้คุณก็ชอบไว้ในใจแล้วกันเพราะมันรู้ว่าสิ่งเหล่าเนี้ยถ้าทำไปจริงๆมันไม่เหมาะสมอยู่แล้ว มันทำไม่ได้นะครับคุณอาจจะแสดงออกไปในพฤติกรรมที่คุณตั้งใจเรียนคุณทำของไปให้อาจารย์อะไรอย่างเงี้ยทำแบบเนี้ยได้เท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดคุณไปหวังว่าเฮ้ยจะจีบมาเป็นแฟนเลยอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่เหมาะสมแน่นอนนะครับยกเว้นว่าคุณก็เป็นอาจารย์เหมือนกันเป็นอาจารย์แล้วก็อาจารย์ผู้หญิงสอนอีกวิชาหนึ่งคุณเป็นอาจารย์ผู้ชายสอนอีกวิชาหนึ่งเนี่ยแล้วแต่ก็ทำเหมือนปกติที่คนเขาจีบกันนั่นแหละนะครับ คนที่เป็นหัวใจเต้นเร็วสามารถรักษาหายเป็นปกติได้หรือเปล่าขึ้นกับสาเหตุที่คุณเป็นครับดังนั้นไม่สามารถตอบได้นะคุณต้องไปตรวจก่อนว่าของคุณเป็นเพราะว่าอะไรประจำเดือนหมดมา3-4ปีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะมีวิธีแก้หรือเปล่าตัดอาหารที่กินออกไปก่อนเลยครับน้ำหนักคนเรามีอยู่2อย่างครับใช้พลังงานกับเติมพลังงานเข้าไปในร่างกายถ้าเราเติมพลังงานเข้าไปในร่างกายมากกว่าที่เราใช้ออกไปน้ำหนักมันก็ขึ้นอันนี้เป็นเหตุผลหลักเลยนะครับ
ดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนที่ออกกำลังกายแบบหนักๆอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องตัดอาหารการกินออกไปนะครับมันจะได้น้ำหนักลดลงมาขอบคุณคุณอัศวนีนะครับที่สนับสนุนมานะฮะเราให้ลูกโป่งไปเอานี้ไปด้วยแล้วกันนี่สมองบางส่วนไม่ทำงานแล้วแต่หัวใจทำงานผู้ป่วยยังคงมีชีวิตอยู่ได้นานหรือเปล่าคือมันขึ้นอยู่กับสมองส่วนไหนไม่ทำงานถ้าเกิดก้านสมองไม่ทำงานนั้นแปลว่าผู้ป่วยตายแล้วครับอืม ถ้าสมองเราไม่ทำงานทั้งหมดนะโดยเฉพาะก้านสมองอันนี้ถือว่าในทางการแพทย์ทางกฎหมายนี่แปลว่าตายแล้วไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้นะครับเราจะเลี้ยงไว้ก็ต่อเมื่อคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่จะบริจาคอวัยวะเราจะเลี้ยงไว้เท่านั้นเลยเป็นเหตุผลเดียวในทางการแพทย์ส่วนเหตุผลที่สองเนี่ยก็มักจะมากับเส้นสายเช่นเรารวยมาก บ้านเราเนี่ยมีเงินเป็นแสนล้านเรามีอำนาจล้นฟ้าเราอยากจะให้เลี้ยงเขาไว้ตลอดชีวิตเลยโดยที่ไม่ให้เขาตายไปไหนเลยก็ผูกไว้กันอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็สามารถทำได้เนาะแต่โดยทั่วไปถ้าเป็นในทางการแพทย์เราจะไม่เลี้ยงไว้เราจะปล่อยเสียชีวิตเพราะมันผิดจริยธรรมนะครับอืมขอบคุณพริมนะครับที่สนับสนุนเรื่องกุหลาบมานะครับหยุดกิน Creatine แล้วกลับมากินต้องโหลดใหม่หรือเปล่าตอนกินแล้วคุณได้ผลไหม ถ้าได้ผลแนะนำว่าให้โหลดใหม่ถ้าเกิดว่าหยุดไปแล้วประมาณสักเดือนหนึ่งอะให้โหลดใหม่แต่ถ้าตอนกินแล้วไม่ได้ผลเลยเนี่ยคุณไม่ต้องโหลดหรอกโหลดไปก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาถ้าสำหรับผมนะโหลดไม่โหลดไม่ค่อยต่างกันมากเพราะโหลดมันก็แค่กินไปเท่าไหร่2 วันเองนะฮะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่วันนี้ด้วยนะครับวันนี้คุยเรื่องหมูเด้งสดชื่นนั่นแหละตอนแรกผมก็คิดว่าจะคุยเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับหมูเด้งดีนะไม่แน่ใจว่าจะคุยเรื่องอะไรแต่คิดไปกันว่ามันก็ดูได้หลายแง่หลายมุมเนาะเรื่องหมูเด้งเนี่ยเราก็เลยเอามาคุย ขอบคุณพี่แอ๋วนะครับที่สนับสนุนมานะเดี๋ยวนี้มีแต่คนอยากได้ลูกโป่งเราอยากจะกลับไปเป็นเด็กใช่ไหมล่ะเรารู้นะส่วนคนที่เขาไม่ได้อยากได้โป่งเนี่ยจริงๆเขาอยากได้อยู่แล้วแต่เขาเขินเขาอายแฟนเป็นมะเร็งปอดระยะที่3ฉายแสงครบคีโมเหลือ1 ครั้งมีโอกาสหายขาดหรือเปล่าแต่ตอนนี้มีอาการกรดไหลย้อนทรมานมากกรดไหลย้อนเนี่ยก็มีวิธีในการรักษาผมเคยบอกไปแล้วลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ มะเร็งปอดระยะที่3กับเคมีบำบัดคือมะเร็งปอดเนี่ยถ้าคุณตัดมันออกไม่ได้เนี่ยโอกาสหายขาดอะไม่มีบอกเลยไม่มีนะครับอืมไม่ว่าคุณจะตัดก่อนแล้วคีโมทีหลังกับฉายแสงทีหลังหรือว่าคีโมฉายแสงก่อนแล้วตัดทีหลังเนี่ยถ้าตัดไม่ออกตัดไม่ได้เนี่ยโอกาสหายขาดไม่มีแปลว่ามันจำเป็นจะต้องดูแลต่อไปเรื่อยๆดูว่ามันออกมาอีกเมื่อไหร่ถ้าออกมาอีกก็ต้องรักษาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่ามะเร็งเนี่ยมันเป็นมะเร็งอะไรด้วยนะครับ การรักษาก็จะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้มียาหลายตัวซึ่งก็เป็นยามุ่งเป้าแต่มันต้องดูก่อนว่ามันมีเป้าให้มุ่งหรือเปล่าโดยเดี๋ยวนี้เขาก็จะเอาเซลล์มะเร็งปอดมาตรวจดูว่ามันมีความผิดปกติตรงไหนถ้ามันเจอก็จะหายาที่มุ่งเป้าให้โดนมันนะครับนี่คุณหมายก็อยากได้ลูกโป่งเหมือนกันนี่เอาลูกโป่งไปเล่นเองไม่ได้เอาไปให้เสือแน่ๆนะน่าจะเอาไปเล่นเองซะมากกว่าเท่าที่เราดูแล้ว คิดว่าตัวเองมีภาวะ Leaky Gut Syndrome เพราะมีผื่นเรื้อรังมา7 เดือนแล้วหาหมอผิวหนังหมอก็ให้สเตียรอยด์ยากินแต่มันก็กลับมาเป็นอีกไปหาหมอลำไส้และตับสั่งตรวจเยอะมากๆเลยว่าจะไปหาหมอภูมิแพ้ผมบอกเลยนะครับว่าคุณเข้าใจผิดแล้วครับในโลกนี้เนี่ยมันมี Leaky Gut Syndrome อยู่กรณีเดียว1กรณีเท่านั้นนั่นก็คือ Celiac Disease นะครับสิ่งที่คุณไปเคยได้ยินมาเนี่ยว่ามันมีภาวะลำไส้รั่ว Leaky Gut เนี่ยไอ้พวกนั้นเนี่ยเป็นแค่คอนเซปต์เป็นทฤษฎี ที่ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่ามันจริงหรือไม่จริง แต่หมอชะลอวัยหลายๆคนหรือว่าคนที่เล่นด้านนี้หลายๆคนน่ะเขาคิดว่าเป็นตุเป็นตะเป็นจริงทั้งนั้นแหละแล้วไปทดสอบภูมิแพ้อาหารแฝงต่างๆตามมาซึ่งบอกเลยนะครับว่าพวกนี้คือวิทยาศาสตร์เทียมมันเชื่อไม่ได้ มันก็มาหาทางทำเงินกับพวกคุณเนี่ยแหละครับมีอยู่2กลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มพวกมีเงินอยากจะดูแลสุขภาพตัวเองเขาก็จะบอกว่าโอ้ถ้าเกิดคุณไปทำอย่างนี้นะตรวจเจอว่าแพ้ตัวไหนนะคุณหยุดกินไปมันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้แข็งแรงมากขึ้นลำไส้ของเราก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคุณก็ไม่ต้องไปเชื่อเขานะเพราะเขาหลอกกินเงินคุณอยู่กรณีที่2คนที่มีโรคอะไรสักอย่างที่หมอแผนปัจจุบันน่ะหาคำอธิบายให้คุณพอใจไม่ได้
หรือมันเป็นซ้ำเป็นซากอยู่นะทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นเขาก็จะโบยไปว่านี่ไงมันเป็นเพราะ leaky gut syndrome นะครับแต่ถามว่าหมอพวกนี้เข้าใจในเรื่องของ leaky gut syndrome กับโรคที่คุณเป็นจริงๆแค่ไหนบอกเลยครับว่าไม่มีทางอ่าดังนั้นถ้าคุณพจนีคุณเป็นญาติผมนะผมจะบอกว่าคุณไม่ต้องกังวลเรื่อง leaky gut ครับมันไม่มีจริงไม่ต้องไปเชื่อเลยและมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผื่น7เดือนที่คุณเป็นอยู่ด้วยแต่ถามว่าคุณควรจะไปหาหมอภูมิแพ้ไหมผมแนะนำว่าคุณลองหาหมอภูมิแพ้ หรือคุณจะหาหมอผิวหนังอีกท่านหนึ่งก็ได้แต่คราวนี้นอกเหนือจากหาเฉยๆให้คุณเขียนมาด้วยว่าคุณหมอเขาวินิจฉัยว่าเป็นโรคภาษาทางการแพทย์ว่าอะไรแล้วตอนนั้นแหละคุณเอามาถามผมใหม่ผมจะสามารถบอกคุณได้เลยว่าไอ้โรคที่คุณเป็นเนี่ยมันมีการทำงานเป็นยังไงเพราะว่าบางโรคมันจะเป็นไปได้หายครับเช่น seborrheic dermatitis อย่างเงี้ยเซฟเดิมเนี่ยไม่มีทางหายเดี๋ยวเป็นใหม่เมื่อไหร่คุณเครียดมันออกมาอีกเมื่อไหร่คุณร้อนมันออกมาอีกตอนไหนคุณเจ็บป่วยมันออกมาอีกมันไม่หายขาด อือฮึหรือผื่นจากสะเก็ดเงินไม่มีทางหายขาดเดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่รักษาให้ดียังไงมันก็ออกมาใหม่นะฮะนั้นน่ะพวกนี้เนี่ยก็ต้องเข้าใจก่อนว่ามันคืออะไรส่วนบางคนผิวหนังแห้งก็ตราบใดก็แล้วแต่ที่คุณยังไม่ทำให้ผิวหายแห้งอะคือดื่มน้ำไม่เพียงพอทาครีมมันก็แห้งอยู่ดีใช่ไหมครับนั้นน่ะอันนี้ผมเซฟตังค์ให้คุณนะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดคุณยังจะมีความเชื่อเรื่องของ leaky gut เพราะว่าเห็นเพื่อนไปทำแล้วมันดีขึ้นคนนั้นหมอคนนี้เขาบอกเขาน่าเชื่อถือก็เป็นหมอใหญ่เขาทำคลินิกใหญ่มากเลยนะครับเราเชื่อถืออันนั้นแล้วแต่คุณแล้วครับนะแต่ผมบอกในกรณีถ้าเป็นครอบครัวผมนะผมจะบอกว่าไม่ต้องไปทำเสียตังค์ฟรีนะอืมคล้ายเป็นนิ่วแต่ไม่รู้ว่าแน่ใจใช่หรือเปล่าปัสสาวะไม่สุดหน่วงๆเอ็กซเรย์แล้วเจอก้อนตรงไตแต่ไม่ชัดต้องซีทีอันนี้จะเป็นอะไรไหม เอ่อตอบไม่ได้ครับก็ลอง CT ดูก่อนว่ามันเป็นอะไรนะครับอืมแต่ก้อนที่ไตเนี่ยคือถ้ามันเป็นนิ่วเนี่ยมันจะต้องเห็นชัดไปแล้วอะแต่ถ้ามันไม่ใช่นิ่วเนี่ยก็ต้องดูก่อนว่ามันคือก้อนอะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับอาการที่คุณเป็นหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่งนะครับอาหารเสริมสำหรับคนเป็น Parkinson มาแล้ว30ปีเดินได้เพราะกินยาโอ้นี่ไม่ใช่แล้วครับอันเนี้ยคุณน่าจะโดนหลอกเรียบร้อยแล้วแหละมันมีกรณีแบบนี้เยอะเลยนะที่ไปคิดเอาเองนะครับแล้วก็มีคนเอามาโฆษณาคนนั้นกินแล้วดีขึ้นคนนี้กินแล้วดีขึ้นแต่เอาจริงๆนะไม่มีอะไม่มีแต่อยากจะกินอันนี้แล้วแต่เลยนะครับคุณช้างถามว่า Creatine โหลดใหม่หรือไม่ต้องโหลดไม่เข้าใจเพราะว่าโหลดหมายถึงทำอะไร โหลดหมายถึงการกินปริมาณขนาดสูงเข้าไปนะครับเช่นปกติเรากินครีเอทีนเนี่ยวันละ5 กรัมใช่ไหมแต่ถ้าเกิดช่วงโหลดเนี่ยคุณอาจจะกินวันละ20 กรัมเลยก็ได้คือคุณจะแบ่งเป็นเช้า10เย็น10หรือจะเป็นเช้า5ต่อมาอีก6ชั่วโมงหรือ5ชั่วโมงกิน5กิน4ครั้งให้มันได้20กรัมอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย2วันนะครับเพราะว่าเหตุผลในการโหลดคือมันจะมีคนสักประมาณ70%ที่มีครีเอทีนในกล้ามเนื้อเนี่ยน้อยนะครับพอน้อยเสร็จปุ๊บเราจะเอาตรงนี้เติมเข้าไปนะเติมเข้าไปเสร็จปุ๊บครีเอทีนของในกล้ามเนื้อของคุณจะขึ้นมาเป็น100%เต็ม100%เต็มเนี่ยก็อาจจะมีประสิทธิภาพต่างๆเพิ่มมากขึ้นทำให้สามารถที่จะออกกำลังกายได้เยอะนี่คือการโหลดแต่ถ้าเกิดคุณไม่โหลดคุณกินไป5กรัมต่อวันทุกๆวันได้ไหมมันก็ได้แต่กว่ามันจะเต็มกล้ามเนื้อเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนก็ไม่รู้ก็แล้วแต่คนนะครับบางคนก็ใช้เวลาอาทิตย์2อาทิตย์กว่ามันจะได้ผลเต็มที่ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเติมเข้าเยอะๆเลยตั้งแต่ใน2วันแรกทำให้มันได้ผลทันทีตั้งแต่ตอนนั้นน่ะอันนั่นแหละคือการที่เขาบอกว่าคือการทำโหลดดิ้งนะครับอืมอายุ56ประจำเดือนปกติเปล่าไม่น่าปกติแล้วครับอันนี้ควรจะต้องไปตรวจดูหน่อยนะครับ Sleep apnea AHI 17-20ถ้าไปทำ radio frequency ที่โคนลิ้นกับเพดานอ่อนจะคุ้มค่า complication ที่ตามมาหรือเปล่าอืมถ้าถามผมนะมันมันต้องประเมินหลายอย่างความคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยคือต้องเจอหมอคนที่เขาประเมินเก่งๆด้วยนะครับประเมินเก่งหมายความว่าไงเขาต้องดูช่องปากช่องคอเราทุกอย่างว่าการทำแบบนั้นแล้วมันจะได้ผลจริงๆนะครับเพราะว่า
หลายครั้งที่ทำแล้วมันไม่ได้ผลเนี่ยก็เพราะว่าการประเมินของหมอเนี่ยมันผิดพลาดถึงแม้ว่าจะเป็นหมอที่ชื่อดังมากๆเก่งมากๆที่อเมริกาก็ยังผิดพลาดอยู่ดีนะฮะแล้วหลายคนเนี่ยตอนแรกมันดีขึ้นแต่เดี๋ยวกลับมาเป็นใหม่นะครับเดี๋ยวเนี้ยถ้าถามผมนะการรักษาที่ดีที่สุดก็คือการใช้ CPAP ดีที่สุดเลยแต่ถ้าเกิดคนไหนใช้ไม่ได้จริงๆใช้แล้วมันอึดอัดมันทำทุกวิถีทางแล้วก็ไม่ได้เนี่ยก็ต้องไปใช้วิธีที่มันดีรองลงมาก็คือไอ้พวกอย่างเงี้ย radio frequency หรือใช้ oral appliance หรือว่าเป็นเครื่อง iNap หรืออะไรแล้วแต่ที่เราเลือกแล้วกันนะครับตรงเนี้ยคุณก็เลือกเอาแล้วกันถ้าถามผมนะผมจะแนะนำใช้ CPAP ไม่ใช่ว่าเพราะว่าบริษัทผมขาย CPAP หรอกนะแต่มันเพราะว่าผมรู้ว่ามันเป็นการรักษาที่ดีที่สุดในปัจจุบันแต่ถ้าเกิดคุณทำมันไม่ได้คุณก็ลองดูแล้วกันว่า radio frequency ablation ของคุณโอเคหรือเปล่านะฮะ4 ขวบควรกินเสริมแคลเซียมรูปวิตามินไม่ต้องควรนะครับกินนมธรรมดานี่แหละพอแล้วนะ จุกลิ้นปี่ตลอดเวลาไปหาหมอมาแล้วให้กินแต่ยาลดกรดเป็นมา4-5เดือนถ้างั้นคุณกลับไปหาใหม่เลยครับนะกลับไปหาใหม่ก่อนเลยว่าเขาวินิจฉัยคุณเป็นอะไรนะครับถ้าเป็นกรดไหลย้อนมา4-5เดือนแล้วเนี่ยคุณต้องส่องกล้องแล้วครับว่ามันมีปัญหามันเป็นอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่าที่ไม่ใช่แค่กรดไหลย้อนปกตินะครับถ้าไม่แน่ใจไปหาระดับอาจารย์แพทย์ที่เป็นหมอทางเดินอาหารนะครับให้เขาวินิจฉัยว่าคุณเป็นอะไรโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณ4-5เดือนกินข้าวแล้วกินไม่ได้อาหารมันติดอยู่ตรงเนี้ยนะครับ กลืนแล้วติดหรือบางคนมีผอมลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยต้องระวังโรคมะเร็งแล้วคุณต้องไปส่องกล้องดูนะกล้วยดิบรักษาอาการโดดไหลย้อนได้หรือเปล่ามันชะลอมันช่วยทำให้มันดีขึ้นครับแต่มันไม่ได้ทำให้มันหายไปไหนนะครับเหนื่อยง่ายบางครั้งหัวใจเต้นเร็วเป็นบางครั้งแป๊บเดียวไม่มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกเกี่ยวกับโรคหัวใจได้หรือเปล่าก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันมันอย่างที่ผมเคยทำคลิปเรื่องโรคหัวใจอะคุณต้องจับชีพจรของคุณว่ามันเต้นเป็นแบบไหนสม่ำเสมอหรือเปล่าเต้นเร็วไหมมีความผิดปกติจังหวะไหนเท่าไร คือมันต้องรู้ทั้งหมดถึงจะบอกได้ว่าคุณเป็นหรือไม่เป็นเนาะถ้าเล่ามาอย่างเงี้ยมันไม่รู้จะเป็นยังไงอะคือเหนื่อยง่ายบางครั้งนี่มันเหนื่อยง่ายตอนไหนตอนที่คุณพักไม่พอคุณออกแรงมากกว่าปกติมันเหนื่อยง่ายก็ไม่แปลกอะไรเนาะตอนที่คุณเหนื่อยง่ายหัวใจเต้นเร็วไหมมันก็เร็วก็ไม่แปลกอะไรเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าตกลงคุณมีปัญหาจริงหรือไม่จริงนะครับคิดยังไงกับการตัดสินคนอื่นง่ายๆนินทาคนอื่นก็เฉยๆครับมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์อยู่แล้ว เช่นขนาดพี่เลี้ยงของหมูเด้งยังมีคนมาแบบบ่นเลยใช่ไหมดูแลแย่งทำไมต้องเอาคนนี้มาดูแลเอาคนอื่นมาดูแลไม่ได้เหรอทำไมอย่างนั้นอย่างนี้คือแบบทำไมนะไม่เห็นเกี่ยวอะไรกันคุณเขาจะนินทาเขาจะว่าอะไรก็ช่างเขานะครับสำหรับผมรู้สึกว่าเสียเวลาที่เราจะต้องไปนั่งฟังคนพวกนี้แล้วก็เสียเวลาที่เราต้องไปนั่งแก้ต่างให้ตัวเองว่าเขานินทามาเราต้องแบบว่าโอ้ไม่จริงอะไรอย่างงู้นอย่างงี้คือแบบเสียเวลาเราเนาะนั่งยองๆสักพักแน่นหน้าอกหายใจได้ไม่พอน่าจะเกิดจากอะไร อืมตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ส่วนหนึ่งที่เป็นไปได้เวลาที่เรานั่งยองๆเนี่ยมันโดยเฉพาะถ้าเราพุงใหญ่นะคือทั้งพุงทั้งของที่อยู่ในกระเพาะมันโดนดันขึ้นมาโดนตัวกระบังลมของเราทำให้หายใจได้ยากขึ้นซึ่งก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับดังนั้นถ้าเราเป็นคนผอมแล้วเราก็ไม่มีกรดไหลย้อนแล้วทำแบบนั้นแล้วมันเป็นเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นเนี่ย อาจจะต้องไปตรวจแล้วว่าคุณมีปัญหาเรื่องโรคปอดอะไรสักอย่างที่ซ่อนอยู่หรือเปล่าโรคหัวใจต่างๆที่ซ่อนอยู่ไหมเพราะว่าในขณะที่เราทำแบบนั้นมันจะทำให้เราหายใจได้ไม่เต็มที่อยู่แล้วเนื่องจากอวัยวะในช่องท้องมันกดโดนเอากระบังลมของเราขึ้นมานะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนอ้วนเป็นคนที่มีลมในท้องเยอะเป็นคนที่มีกรดไหลย้อนอันนี้ไม่แปลกใจคุณต้องไปรักษาลดความอ้วนลงมาก่อนเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะอืม วิธีตรวจระบบเผาผลาญของร่างกายปัจจุบันเนี่ยมีแต่มันทำไม่ได้ในคนทั่วไปครับคือมันต้องเป็นการตรวจพิเศษมากๆซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาทำกันที่ไหนคือมันชื่อว่าเครื่อง Calorimetry นะครับคือเราต้องไปนอนแช่น้ำอะแล้วดู Calorie in Calorie out เลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับปัจจุบันมีนะแต่มันไม่ได้ตรวจได้ง่ายๆบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีการไปตรวจ exercise stress test ไม่ใช่cardiopulmonary exercise test หรือ CPET อันเนี้ยคุณก็ต้องไปปั่นจักรยานอะแล้วก็ดูค่าคาร์บอนไดออกไซด์เข้าออกนะครับแล้วก็ออกซิเจนแล้วถ้ามากไปกว่านั้นคือต้องเสียบสายเข้าเส้นเลือดแดงใหญ่ของคุณที่ข้อมือด้วยนะเพื่อวัดระดับออกซิเจนตลอดเวลานะพวกเนี้ย
ก็จะมีวิธีในการทำเหมือนกันแต่ว่าทั่วไปไม่มีนะฮะพอเป็นมะเร็งปอดกินยามุ่งเป้าแล้วดีขึ้นอันนี้ก็ดีครับผมใส่เสื้อกลับด้านไหมใส่เสื้อถูกด้านแล้วครับอยู่แอตแลนตาตอนนี้นะฮะได้ดูสอนบริหารปอดควรการทำก่อนผ่าตัดหัวใจมีประโยชน์หรือเปล่าทำตลอดเวลาเนี่ยถึงจะมีประโยชน์นะครับก่อนและหลังคุณควรจะต้องทำอาหารที่ช่วยเรื่องการปวดข้อปวดกระดูกไม่มีอาหารตัวไหนช่วยเรื่องการปวดข้อปวดกระดูกได้ครับ นะดังนั้นถ้าให้แนะนำกินอาหารให้มันสมดุลเนี่ยดีแล้วปวดข้อปวดกระดูกต้องไปดูว่าทำไมมันถึงปวดเพราะว่าโรคอะไรแล้วก็ต้องแก้ไขที่โรคนั้นนะถ้าคุณไม่รู้ว่าโรคอะไรเนี่ยถามหมอเขาให้หมอเขาเขียนภาษาการแพทย์มาแล้วมาถามผมอีกทีหนึ่งแล้วผมจะบอกคุณได้ว่าเป็นอะไรนะฉีดวิตามินซีเข้ากล้ามเนื้อนี่มันแสบมากเลยครับมันวิตามินซีมันเป็นกรดนะชีวิตนี้เคยแอบชอบอาจารย์ผู้หญิงมา2คนคนหนึ่งเป็นอาจารย์ประถมตอนนั้นผมอยู่มัธยมอีกคนหนึ่งอายุห่างกันแค่4ปีเพราะเรียนจบปตรีปัจจุบันเป็นอาจารย์เลย ก็ดีแล้วครับที่ชอบเนาะเป็น SLE ตอนเดือนมีนาที่ผ่านมาต่อไปในอนาคตมีรักษาให้หายขาดได้ไหมครับคือก็ต้องหวังในอนาคตเนาะถ้าอนาคตแบบแปลว่าเวลาไม่มีทางสิ้นสุดมันก็ต้องมีสักวันหนึ่งในช่วงชีวิตของมนุษยชาติไม่ว่าจะกี่ร้อยปีกี่พันปีที่จะมีโอกาสในการรักษา SLE ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่เข้าใกล้วิธีในการรักษาให้มันหายขาดเลยสักนิดเดียวนะครับขอบคุณเจเจนะครับที่สนับสนุนมานะฮะเอาลูกโป่งไปเหมือนกันโตแล้วแต่ก็ชอบลูกโป่งเหมือนกันเนาะ Eli Lilly ยาสำหรับคนเป็นเบาหวาน Eli Lilly เป็นชื่อบริษัทยาครับมันไม่ใช่ยาดังนั้นคุณต้องถามชื่อยามาว่ามันยาตัวไหนนะฮะแต่ส่วนใหญ่ที่เอามาลดความอ้วนมันก็มีอยู่แค่ Tirzepatide อืมแล้วก็ตัวมันมีอยู่แค่2ตัวมั้งเท่าที่ผมจำได้แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่แปลกประหลาดไปเนาะคือยาพวกเนี้ยมันทำให้กระเพาะของเราไม่เคลื่อนไหวอะก็คือทำให้ท้องอืดไม่อยากกินอาหาร นะครับหรือแปลให้เป็นภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆก็คือเราจ่ายตังค์เพื่อที่เราจะไม่ต้องกินข้าวอืมคุณจ่ายตังค์ปกติจ่ายตังค์เพื่อซื้ออาหารใช่ไหมอันนี้คือจ่ายตังค์เพื่อคุณจะไม่ต้องกินอาหารนะครับก็ดีเหมือนกันนะคุณสามารถที่จะทำได้ข้อเสียของมันก็คือถ้าเกิดคุณฉีดเพิ่มโดสเร็วเกินไปหรือคนไหนที่ทนโดสไม่ได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือมันจะมีการปวดท้องอืดคลื่นไส้อาเจียนหรือถ้ารุนแรงมากๆก็เกิดตับอ่อนอักเสบรุนแรง ถ้าตับอ่อนอักเสบนี่ก็จะมีอาการปวดท้องแบบมากมายมหาศาลคลื่นไส้อ้วกแหลกลานนะครับปวดทะลุหลังแล้วก็มันเป็นภาวะที่ถึงตายได้นะครับเกิดได้น้อยนะครับแต่ถ้ามันเกิดแล้วก็ต่อไปคุณคงใช้ยาพวกนี้ไม่ได้อีกแล้วนะฮะตาอายุเกือบ80เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นต้องใช้ไม้เท้าหัวใจเบาหวานเป็นโรคไตตัดสินใจไม่ฟอกไตล่าสุดหมอบอกขาดโปรตีนควรให้กินไข่เหรอใช่ครับกินได้ครับ ถ้าเกิดเคี้ยวไม่ได้ก็ไปเอาโปรตีนเสริมจะเป็น Whey โปรตีนก็ได้โปรตีนจากพืชก็ได้หรือจะเป็นแบบที่ชงสำเร็จรูปมาให้คุณตาดื่มก็ได้นะครับเสร็จ lab แล้วหมายก็เอาเสร็จ lab แล้วก็ดีนะครับน่าสนุกดีผ่าถุงน้ำดีออกไปแล้วมีอาการท้องอืดหลังจากทานอาหารต้องทานยาช่วยย่อยตลอดจนอันตรายไหมไม่อันตรายครับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหนุนแบรนด์หงส์ไทยขายตลาดทั้งในและต่างประเทศวางแผนเพิ่มกำลังผลิตรองรับทั้งภายในและต่างประเทศผมว่าดีนะตรงนี้จริงๆคือแบรนด์ไทยเนี่ยมันดังๆหลายอันนะน่าจะจัดการให้มันดีไปเลยอย่างหมูเด้งเนี่ยก็จัดจดลิขสิทธิ์ไปเลยนะทำเป็นแบรนด์หมูเด้งขึ้นมาทำขายนี่รับรองรวยระดับโลกแน่นอนแต่มันจะเก็บโกยได้เฉพาะตอนนี้เท่านั้นแหละเพราะไอ้แบรนด์พวกนี้เนี่ยถ้าถ้าเราไปเกาะกระแสอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะอยู่แค่ชั่วคราวมันจะไม่ไปตลอดนะถ้าจะทำให้มันตลอดก็คงจะต้องทำให้มันแบบเป็นตัวที่ยิ่งใหญ่มากๆขึ้นมาเลยนะฮะฟังคลิปหมูเด้งแล้วยิ้มอ่ะดีเลยครับคุณเพียวถ้าฟังคลิปหมูเด้งแล้วยิ้มลองถ่ายรูปแบบเหมือนหมูเด้งสิถ่ายรูปเหมือนหมูเด้งแล้วก็เอาไปลงเพจทันตะเพียวกับน้องหมูเด้งน่าจะดีนะอันนี้น่าสนุกดีใจที่ได้ฟังหลายเดือนมากๆก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับหมอนหมาอยู่ไหนผมพิงมันอยู่ครับ ถ่ายแล้วปวดก้นมีติ่งนิดนึงแต่ไม่มีเลือดออกแบบนี้คือลิซิโดเหมือนกันหรือเปล่า
อาจจะใช่ก็ได้ครับวิธีนั่งยังไงไม่ให้ปวดขาผมไม่เคยนั่งแล้วมันปวดขาคุณนั่งยังไงแล้วปวดขาดีกว่าเออถ้าคุณนั่งยังไงแล้วมันปวดขาคุณลองไปดูคนอื่นที่เขาไม่ปวดเขานั่งกันยังไงน่าจะเรียนแบบเขามาก่อนนะครับ ขอบคุณคุณ PT Phone นะครับที่สนับสนุนมานี่ก็อยากได้ลูกโป่งเหมือนกันถึงแม้ว่าตัวเราจะโตแล้วเราจะอายุเพิ่มขึ้นตามวัยแล้วเนี่ยในใจของเรามันก็ยังมีความเป็นเด็กคุณจะลองสังเกตดูก็ได้ว่าเวลาที่เราเจอหมูเด้งอย่างเงี้ยมันเด็กเล็กๆเนี่ยมันทำให้เราสดใสขึ้นมาได้นะเราอยากจะไปเล่นกับมันทั้งๆที่ก็ดูแบบจริงๆมันก็ไม่มีอะไรเนาะแต่เรามีความอยากเล่นกับมันหรือคนแก่ที่แบบโอ้แก่มากๆแล้วเนี่ยเจอเด็กมาเล่นด้วยเจอสัตว์เลี้ยงมาเล่นด้วยก็มีความอยากจะไปเล่นกับเขาเนาะ กินยาระบายทุกคืนกินยาลดไขมันก่อนนอนทุกคืนมีผลต่อยาลดไขมันไหมไม่มีครับติดตามจากนิวซีแลนด์ก็พูดจากอเมริกาครับสวัสดีนะครับออกกำลังกายโดยใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ช่วยลดไขมันได้มากกว่าคาร์ดีโอจริงหรือเปล่าอืมผมว่าต้องตอบว่าขึ้นอยู่กับความหนักของการเล่นนะเพราะบางคนคาร์ดีโอนานมันก็เผาได้นานกว่าได้มากกว่าถ้าคนที่เล่นหนักก็เล่นอยู่แบบ3นาทีจบอย่างงี้มันจะไปเผาได้ยังไงใช่ไหมดังนั้นมันขึ้นอยู่กับความหนักของการเล่นครับเป็นวันแรกที่ Apple จ่ายขาย iPhone 16 อ๋อ ก็ดีแหละครับ คือของผมเนี่ยผมไม่ได้มีความรู้สึกอยากจะซื้อ iPhone 16นะเพราะผม iPhone 15ของผมมันเครื่องมันยังดีอยู่เลยอะผมจะซื้อ iPhone ใหม่ทุกๆประมาณ5ปีโดยประมาณนะเพราะว่ามันจะอยู่ได้ประมาณขนาดนั้นน่ะคือแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมจะคิดพิจารณาซื้อใหม่ก็คือเมื่อไหร่ที่ฐานมันเริ่มเสื่อมง่ายๆนั่นแหละหรือที่เราต้องพกที่ชาร์จไปด้วยเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือคงจะต้องตัดสินใจซื้อใหม่แล้วแหละนะครับ วัณโรคปอดกับอาการมะเร็งอาการแรกเริ่มต่างกันยังไงไม่ต่างกันเลยครับเหมือนกันได้เปรียบเลยนะครับนั้นเราแยกมันแบบด้วยอาการอย่างเดียวไม่ได้นะครับอืมเราจะแยกด้วยอาการอย่างเดียวกันไม่ได้นะอันนี้อะไรเนี่ยกระดูกคอเสื่อมไปทำกายภาพบำบัดมีโอกาสหายไหมไม่หายครับกายภาพบำบัดจะแค่บรรเทาอาการแต่ความเสื่อมเนี่ยไม่สามารถทำให้ดีขึ้นได้ด้วยกายภาพนะครับ ก่อนใช้ CPAP ต้องตื่นมาฉี่อย่างน้อย1ครั้งหลังใช้ไม่ดีขึ้นปกติงดน้ำอาหารนอน3ชั่วโมงยืนยันปรับความดันเหมาะสมการตื่นมาฉี่แบบนี้ถือว่าปกติหรือเปล่าปกติครับโดยทั่วไปคนเราตื่นมาฉี่ได้1ครั้งต่อคืนอยู่แล้วด้วยความปกติของร่างกายเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณตื่นมาฉี่กลางคืนมันก็ต้องมีสาเหตุอื่นเหมือนกันซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้คนเราตื่นขึ้นมาฉี่กลางคืนได้บ้างนะครับ ขอบคุณคุณสิริอาราดานะครับที่สนับสนุนวันนี้มาเนาะถ้าต้องกินยาที่หมอให้มาเยอะๆเช่นในช่วงเย็นเกิน6เม็ดสามารถนำมารวมกันในถุงซิปล็อกเล็กๆเอาไว้ล่วงหน้าได้เลยไหมได้ครับไม่มีปัญหาสามารถทำได้อธิบายพยาธิของภาวะ Hypoxia ที่เกิดจาก Pulmonary edema ให้ฟังหน่อยได้หรือเปล่ามันก็คือเป็นภาวะที่เราเกิด VQ mismatch ขึ้นมาครับ Ventilation Perfusion Mismatch เนาะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งคือถ้าเราลองคิดดูอะ Pulmonary edema ก็คือการที่มีน้ำมันรั่วออกมาจากตัวเส้นเลือดที่อยู่ในปอดเข้าไปอยู่ในเนื้อเยื่อระหว่างเส้นเลือดกับถุงลมถูกเปล่าที่เราเรียกว่า interstitium นะซึ่ง interstitium ตรงนี้มันควรจะต้องมีความบางมากๆเพื่อที่จะให้ก๊าซมันเข้ามาข้างในได้เข้าจากในทางเดินหายใจเข้ามาในเส้นเลือดได้แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าระหว่างกลางของถุงลมกับเส้นเลือดเนี่ยมันมีความหนามากๆก็คือมีน้ำเนี่ยแหละ pulmonary edema มันหนามันบวมเนี่ยมันออกซิเจนมันก็ทะลุออกมาไม่ได้อืมแต่คำถามก็คือแล้วทำไมคาร์บอนไดออกไซด์มันถึงยังออกไปได้อะก็ต้องบอกอย่างงี้ครับว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันมีความสามารถในการละลายสูงมากกว่าออกซิเจนเยอะมากเลยเยอะมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์จะเสียเหมือนกันแต่ต้องเป็นระยะหลังแล้วไม่ใช่ระยะแรกนะครับออกซิเจนเนี่ยเป็นตัวที่ตกก่อนนะนี่คือเหตุผลหลักนะครับที่ว่าทำไมเกิดภาวะออกซิเจนต่ำในคนที่เป็น pulmonary edema นะแต่ตรงนี้รู้ไปมันไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไรนะครับ เราก็รู้ไปสนุกๆก็พอนะครับแต่บางคนก็อาจจะบอกว่ามันมีเหตุผลอะไรมากกว่านั้นนะฮะ
เพราะว่าเวลาที่เกิดภูมิแพ้ดีมากเนี่ยมันเกิดไม่เท่ากันนะน้ำมันอยู่ตรงไหนมากกว่ามันก็อยู่ในบริเวณปอดส่วนล่างมากกว่าปอดส่วนบนเนี่ยมันไม่ค่อยเพราะว่ามันโดนดึงตามแรงโน้มถ่วงดังนั้นเนี่ยบางทีก็จะมี ความเกี่ยวข้องว่าเส้นเลือดของเราเนี่ยโดยทั่วไปมันจะขยายใหญ่ในปอดที่อยู่ต่ำกว่ายกเว้นเวลาเรานอนนะถ้าเวลาเรานอนก็เป็นส่วนข้างหลังที่มันต่ำกว่าเพราะมันเป็นแรงโน้มถ่วงมันดึงเข้าไปทีนี้ลองคิดดูเวลาที่เรายืนหรือเราตั้งตัวตรงหรือเรานั่งอยู่เนี่ยเลือดไปข้างบนน้อยเลือดไปข้างล่างเยอะมันแปลว่าเราควรจะต้องแลกเปลี่ยนให้มันดีๆในช่วงที่มันมีเลือดอยู่เยอะๆแต่ข้างล่างมันดันมีน้ำแบบมหาศาลที่เกิดจากภูมิเอดีมาที่มันรั่วออกมาเนี่ยเป็นไงล่ะก็เหนื่อยกว่าปกติสิเพราะว่าเลือดมันไปในที่ที่มันไม่ควรจะไปนะฮะอืมนั่นแหละมันก็เป็นประมาณนี้ เนื้องอกในสมองชักบ่อยจะผ่าได้หรือเปล่า อันนี้ต้องแล้วแต่หมอผ่าตัดแหละครับว่าเขาสามารถผ่าได้หรือไม่นะครับต้องแล้วแต่ว่าเขาดูว่าเป็นยังไงนะพ่อเคยเป็นหลอดเลือดในสมองไม่หลับทั้งคืนให้ Quetiapine ไอ้วันนี้ถามเมื่อวานแล้วนี่ใช่ไหมครับหลับได้ถึงเช้ายานี้ทานยาวเป็นปีได้หรือเปล่าถ้าทานบางวันได้ทานต่อเนื่องได้ครับตัวนี้ทานต่อเนื่องได้ แต่ถ้าเกิดว่าขนาดมันเยอะจนเกินไปก็ถามหมอเขาก็ได้ลดมาเหลือครึ่งหนึ่งถ้าลดลงมาเหลือครึ่งหนึ่งแล้วคุมอาการได้พ่อหลับได้โดยที่ไม่มีปัญหาข้างเคียงอะไรก็ใช้ครึ่งหนึ่งก็พอนะครับผ่าไส้ติ่งฉีดคีลอยด์มา6ครั้งแล้วแผลยุบเรียบแต่ผ่านมา2เดือนแผลก็กลับมานูนเท่าก่อนมีทางจะหายไปเลยไหมครับอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันครับต้องไปถามหมอคนที่เขาฉีดนะเรื่องนี้ผมไม่ชำนาญดังนั้นไม่สามารถที่จะให้ความกระจ่างของเราได้อันนี้อะไรเนี่ย ถ้าหัวกระแทกทำให้เจ็บกรามเส้นประสาทคู่ที่7ผิดปกติใช่ไหมไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวกันเลยเนาะพรีเซนต์หน้าห้องมีอาการกลัวตัวสั่นเกิดจากอะไรเกิดจากการที่คุณไม่เคยชินกับการพรีเซนต์นะครับก็ต้องดูก่อนว่าคุณกลัวอะไรส่วนใหญ่คนที่ไปพรีเซนต์หน้าห้องแล้วกลัวเนี่ยกลัวว่าจะโดนตัดสินนะคือจริงๆแล้วไม่ได้กลัวพูดผิดไม่ได้กลัวพูดแล้วมันอะไรหรอกนะครับกลัวการตัดสินเพราะว่าถ้าเราพูดผิดก็จะมีคนมาเพ่งเล็งเรามามองเรามาว่าอะไรเราสักอย่างหรือเปล่า แต่เอาจริงๆนะคนพวกนั้นน่ะเขาก็ประหม่าเหมือนกับคุณนั่นแหละนะถ้าคุณสามารถเข้าไปอยู่ในหัวเขาได้เขาก็อยากจะรู้ว่าคุณจะพูดอะไรให้เขาฟังนะครับต่อให้คุณพูดผิดเขาก็ไม่ได้มาด่าคุณเท่าไรหรอกเนาะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบนี้แต่เอาจริงๆเหตุผลเนี่ยมันมีแต่คุณจะแก้มันได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับเราก็อาจจะต้องฝึกพรีเซนต์เรื่อยๆแล้วฝึกพูดให้ตัวเองฟังบ่อยๆฝึกโดย ดูตัวเองหน้ากระจกว่าเฮ้ยเราพูดแล้วมันเป็นยังไงนะครับเราจ้องตาตัวเองตอนที่เราพูดเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะครับถ้าเราทำบ่อยๆมันก็จะชินไปเองนะครับแต่ถ้าทำแล้วมันยังไม่ดีขึ้นก็ปรึกษาจิตแพทย์ได้มันมียาเหมือนกันที่สามารถช่วยได้นะครับเจอ toxic จากคนในบ้านทั้งคำพูดการกระทำมา10 ปีแล้วปัญหาอยู่ด้วยกันออกมาอยู่นอกบ้านดีกว่าทนอยู่ถ้าผมออกมานอกบ้านได้ออกมาเลยครับอืม ก็แน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิดคุณทนแล้วมันเกิดสุขภาพมันแย่ลงคุณก็ออกมาเลยนะจะไปอยู่ทำไมแต่ถ้าเกิดคุณต้องทนอยู่กับเขาเนี่ยผมแนะนำคุณอย่างหนึ่งคุณซื้อ AirPods แบบดีๆหรือหูฟังแบบดีๆมาถ้าเมื่อไหร่เจอคำใครพูดอะไร toxic มันชี้หน้ามาพูดจากระแนะกระแหนคุณเอาใส่หูแล้วเปิดเพลงเปิดฟังข่าวหรือจะฟังผมก็ได้นะผมก็มีไลฟ์แบบมหาศาลคุณฟังไปทั้งชาติหนึ่งก็ไม่จบนะครับสมมุติว่าเจอพ่อ toxic เจอแม่ toxic เจอ ลูก toxic อะไรเงี้ยแล้วเดินเข้ามาในบ้านแล้วก็บ่นคุณพูดนั่นพูดนี่ต่อให้เขาพูด24ชั่วโมงเต็มโดยไม่หยุดพักนะคุณฟังไลฟ์ของผมเนี่ยไลฟ์ของผมรวมกันต่อเนื่องกันมีมากกว่า24ชั่วโมงอีกฟังต่อให้ฟังทั้งปีก็ไม่จบดังนั้นเนี่ยสามารถกลบเสียงคนพวกนี้ได้เกลี้ยงเลยคุณจะไม่ต้องกลัวเรื่อง toxic เขาพูดอะไรมาคุณก็ฟังไม่รู้เรื่องพูดอะไรมาใช่ไหมหมอหลายท่านบอกว่าลดน้ำหนักให้ลดคาร์บแต่เทรนเนอร์บอกให้ทานคาร์บค่อนข้างสูงเอ่อ คาร์บเนี่ยควรจะลดนะมันควรจะลดเพราะว่าแคลอรีมันค่อนข้างที่จะทำให้เรามีความอยากอาหารเพิ่มมากขึ้นน่ะแต่จริงๆเนี่ยคุณไม่ต้องลดคาร์บก็ได้คุณแค่ลดแคลอรีต่อวันเนาะบังเอิญเนี่ยแคลอรีของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันมักจะเป็นแคลอรีที่คุณกินแล้วมันไม่อิ่มสักทีชอบกินเข้าไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยสุดท้ายแล้วได้แคลอรีเกินเพ
ราะมันกินแล้วไม่อิ่มเท่านั้นเองแต่แคลอรีที่มาจากตัวโปรตีนกับไขมันเนี่ยมันอิ่มนะครับดังนั้นปริมาณที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ต้องเยอะมากขนาดนั้นมันก็อิ่มนะครับทำให้โดยรวมแล้วแคลอรีต่ำลงนะครับและสุดท้ายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับชนิดของอาหารมันเกี่ยวข้องกับตัวแคลอรีที่เรากินเข้าไปนั่นแหละดังนั้นถ้าเกิดคุณกินแคลอรีต่ำแล้วมั่นใจว่าคุณกินต่ำได้แน่ๆคุณควบคุมได้แน่ๆโดยคุณไม่สนใจความหิวคุณจะกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปก็ไม่เกิดปัญหาอะไรนะฮะส่วนคาร์โบไฮเดรตมีความสำคัญในการที่จะไปเล่นเวทหรือไปออกกำลังกายเพราะมันเป็นพลังงานแหล่งแรกที่เราจะเอามาใช้ถ้าเรามีมันไม่พอแล้วเราก็เราจะไม่มีแรงออกกำลังกายครับผมร่วงวิตามินดีมีผลมากหรือเปล่าคนซื้อเสริมหรือเปล่าถ้าเกิดคุณไม่ขาดวิตามินดีกินเสริมเข้าไปก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับผมร่วงครับส่วนใหญ่วิตามินดีไม่เกี่ยวอะไรกับผมร่วงด้วยซ้ำไปนะฮะ ความดันต่ำไม่มีอะไรที่ต้องกังวลครับให้ไปฟังคลิปเรื่องความดันต่ำผมพูดไว้อยู่แล้วนะครับว่ามันคืออะไรบ้างนะฮะวิธีลดไขมันและการออกกำลังกายวัย40เหมือนกับทุกวัยครับไม่มีการออกกำลังกายอะไรที่มันเหมาะกับวัยคุณในการลดไขมันถ้าจะลดไขมันใต้ผิวหนังที่มันทำให้เราผิวหนังหนาขึ้นมาเนี่ยวิธีดีสุดคืองดอาหารครับต้องควบคุมปริมาณแคลอรีไม่ใช่การออกกำลังกายด้วยซ้ำไปเพราะว่าการออกกำลังกายจนกระทั่งคุณสามารถเผาผลาญ ไขมันเหล่านั้นได้จะต้องใช้แรงกายแรงใจที่เยอะพอสมควรเช่นคุณจะต้องวิ่งถ้าคุณวิ่งโซน2ก็วิ่งไปเลยชั่วโมงหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆก็ชั่วโมงหนึ่งอะนะมันถึงจะโอเคนะครับหรือถ้าเกิดคุณจะทำฮิตก็ต้องทำโน่น20นาทีใช่ไหมครับ15-20นาทีทำวันละทำอาทิตย์ละ2-3ครั้งอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะลูกชายกำลังยื่นเป็น Resident 160แห่งมีอะไรแนะนำบ้างหรือเปล่า แม่น้องพีแพทย์จุฬาใช้ทุนปีสุดท้ายแล้วเอ่อยังไม่ได้มีอะไรแนะนำเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยมันสัมภาษณ์ผ่าน Zoom ใช่ไหมครับดังนั้นจะยื่นกี่ที่ก็ได้นะครับเราก็อาจจะต้องเตรียมวิธีในการสัมภาษณ์ต้องซ้อมสัมภาษณ์นะคือเวลาที่เราสัมภาษณ์เนี่ยข้อแรกนะครับเราต้องทำยังไงก็ได้ให้คนที่เขาสัมภาษณ์เราอะรู้สึกประทับใจแล้วจำเราได้เพราะว่าเขาก็ต้องสัมภาษณ์น้องหน้าตาแบบนี้แหละเป็นร้อยเป็นพันคนนะครับก็จะจำใครได้ก็ต้องแบบมีความพิเศษของน้องเขาในการสัมภาษณ์นี่แหละเพราะถ้าตอนนี้ยื่นไปแล้วอะยื่นสมัครไปแล้วตามที่ต่างๆก็ต้องรอเขาเรียกมาถูกเปล่าทีนี้ใครเรียกมาเราก็ต้องเตรียมตัวสัมภาษณ์คุณก็เอางี้แล้วกัน หาเน็ตที่แรงๆดีๆติดให้ลูกนะครับห้องก็ต้องเป็นห้องที่แบบเฮ้ยแสงสว่างถ่ายออกมาแล้วดูดีคุณลอง FaceTime กับลูกหรือว่าลองทำซูมกับลูกนั่งอยู่อีกห้องนั่งกันอยู่กันคนละห้องก็ได้ดูซิว่ามันดูดีหรือยังถ้าดูดีแล้วใช้ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมเวลาแต่งตัวผมแนะนำว่าคุณแต่งตัวให้ครบทั้งตัวใส่สูทก็ใส่ทั้งตัวเพราะว่าบางคนเผลอเนี่ยทำเงี้ยลุกขึ้นมายึกยือขึ้นมาแล้วข้างล่างใส่กางเกงขาสั้นอย่างเงี้ยเสร็จเลยแพ้เลยนะฮะใช่ไหมหรือลุกไปเข้าห้องน้ำหรือว่าตอนลุกแล้วลืมปิดกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องระวังเรื่องพวกนั้นนะที่เหลือต้องซ้อมสัมภาษณ์เลยนะฮะผมก็เคยติวให้รุ่นน้องบางคนในการสอบสัมภาษณ์เหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่เราอยากจะได้ยินกับสิ่งที่คนอื่นเขารู้มาเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางทีเราอยากจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดมาที่เขาเขียนเข้ามาในประวัติเขาอะมันจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเราไม่ได้ถามว่าคุณทำมาหรือเปล่านะเราถามจากประสบการณ์ฟังดูว่าเราจะรู้ว่าคนนี้ทำมาอย่างที่เขาเขียนจริงหรือไม่จริงนะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเกิดเขียนโม้เกินไปนะไม่ได้แล้วเวลาที่เราไปเล่าให้คนสัมภาษณ์ฟังอะต้องเล่าในสิ่งที่ไม่มีในสิ่งที่เขียนไปให้เยอะที่สุดเพราะไม่งั้นถ้าเราเล่าในสิ่งที่เราเขียนไปแล้วบางทีเขาแบบก็มีอยู่แล้วอ่านเองก็ได้นี่หว่าใช่ไหมมันจะไม่รู้สึกประทับใจอืม ทริกของผมเนี่ยก็คือการที่เราพูดอะไรก็ได้ที่ทำให้เขาถามในสิ่งที่เราอยากจะตอบไม่ใช่ให้เขาถามไปเรื่อยนะแต่ตรงเนี้ยต้องไปหัดเอานะครับเขาว่าต้องเปลี่ยนพี่เลี้ยงหมูเด้งเพราะว่าหมูเด้งเป็นผู้หญิงอันนี้แล้วแต่นะลดอาหารเพื่อลดน้ำหนักแล้วหิวมากตอนหิวทำยังไงดีตอนหิวเนี่ยคุณต้องกินครับเพราะถ้าเกิดคุณไม่กินมื้อนี้เดี๋ยวมื้อหน้าก็ต้องกินหนักขึ้นนะแต่เวลากินเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณกิน2-3อย่างผสมกันอย่างแรกนะกินผักกินกากใยเข้าไปเยอะก่อนหลังจากนั้นตามไปด้วยน้ำแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
เอาโปรตีนหรือว่าไขมันที่มันดีๆเนี่ยกินเข้าไปเช่นคุณกินอะโวคาโดทั้งลูกอะไรเงี้ยสักลูกหนึ่งร่วมกับเนื้อหรืออะไรก็ได้พวกนี้มันจะอิ่มท้องอยู่นานนะครับวิตามินอีถ้ากินครบ2เดือนแล้วหยุดต้องเว้นอีกกี่เดือนถึงจะทานได้อีกครั้งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณทานเพราะอะไรเหมือนกันนะฮะถ้าคุณกิน400 International Unit ต่อวันเป็นเวลา2เดือนถ้าถามผมนะผมว่าหยุดไปสักประมาณ3-4เดือนแล้วค่อยไปทานใหม่น่าจะโอเคแต่บางคนก็บอกว่าหยุดเดือนหนึ่งได้ไหมอันนั้นแล้วแต่คุณแล้วครับนะ น้าเป็นโรคไตเลือดจางระยะหลังความดันสูงคุมไม่ได้130-140หมอบอกเลือดข้นให้หยุดฉีดอิริโทรโพเอตินค่าฮีโมโกลบิน37ถือว่าปกติหยุดฉีดได้ครับเพราะว่าอิริโทรโพเอตินเนี่ยมันมีข้อเสีย2อย่างอย่างแรกก็คือทำให้เลือดมันข้นขึ้นแล้วอย่างที่2คือทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นต่อให้คุณมีโลหิตจางนะถ้าคุณยังคุมความดันโลหิตไม่ได้ผมจะไม่ฉีดอิริโทรโพเอตินเด็ดขาดเพราะมันจะอันตรายมากนะฮะ ดังนั้นกรณีนี้หยุดฉีดได้ปกติเราไม่ดูค่าฮีมาโตคริตเท่าไรหรอกเราดูที่ค่าฮีโมโกลบินถ้าเมื่อไหร่ฮีโมโกลบินของเราอะเท่ากับ10แล้วอะเราไม่ต้องฉีดแล้วแต่10ถามว่าถือว่าเลือดจางไหมจางแต่มันไม่ต้องฉีดนะครับเทคที่สูงอากาศเบาบางออกซิเจนมีน้อยมีผลต่อจอประสาทตาเป็นรูหรือไม่มีผลครับกินนมทำให้ตัวสูงขึ้นไหมครับกินนมอย่างเดียวไม่ทำให้ตัวสูงขึ้นครับมันต้องประกอบไปด้วยการนอนที่เพียงพอและการออกกำลังกายด้วยครับ ค่าเลือดเฉลี่ยโรงพยาบาล36-56 RBC 4.5อันนี้ไม่แน่ใจมันแปลว่าอะไรเหมือนกันครับเป้าหมายสูงสุดในชีวิตคือความสุขครับอยากไปสู่นิพพานหรือเปล่าไม่อยากครับฉีดสเตียรอยด์ที่หลังแล้วน้ำไขสันหลังรั่วทำให้ปวดหัวหูอื้อเดือนครึ่งแล้วยังไม่หายแต่ดีขึ้นทำไมนานจังอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคุณจะต้องไปดูว่ายังมีการรั่วของน้ำไขสันหลังอยู่หรือเปล่าถ้ามีมันก็มีวิธีรักษาครับเขาเรียกว่า blood patch คือการเอาเลือดตัวเองมานี่แหละนะเจาะเลือดออกมาแล้วฉีดเลือดตรงนั้นนะเข้าไปตรงที่โดนเจาะไขสันหลังนะมันจะทำให้เกิดการปิดนะครับแต่บางทีก็ต้องไปดูด้วยนะว่าอาการที่คุณเป็นที่มึนหัวทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะไม่เกี่ยวอะไรเลยก็ได้นะกับเรื่องของน้ำไขสันหลังที่มันรั่วอาจจะเป็นอย่างอื่นไปหมดเลยเช่นถ้าเกิดว่าคุณยังพักผ่อนไม่เพียงพอนอนไม่หลับนอนครึ่งๆกลางๆนะครับไม่เคยออกกำลังกายเลยสักนิดเดียวนะวันๆก็โอ้มันเหนื่อยเหลือเกินมันมึนหัวมันออกไม่ได้หรอกถ้ามีข้ออ้างแบบนี้นะครับก็ไม่มีทางหายนะกินอาหารสมดุลหรือยังไม่ได้ไปเลือกกินของบางอย่างที่มันไม่ควรกินอะไรอย่างเงี้ยนะไปเจอธรรมชาติอะไรทำพื้นฐานให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วถึงจะไปโทษว่ามันเกิดจากโรคอะไรสักอย่างนะครับจบมอายุ40เกษียณอายุ60ได้บำนาญไหมครับก็น่าจะได้เนาะทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ปกติมีโอกาสโปรตีนเกินหรือเปล่าไม่มีครับ หลานบ้านมะเร็งลำไส้เกี่ยวกับการกินของค้างในตู้เย็นไม่จริงครับต้องฉีดแนกี่มิลลิกรัมถึงจะพอสร้างกลูตาไทโอนและสีผิวเริ่มเปลี่ยนอันนี้น่าจะต้องไปถามคุณหมอชะลอวัยเนาะที่เขาฉีดกันประจำผมก็จำไม่ได้เหมือนกันน่าจะเกิน500มิลลิกรัมขึ้นไป500ถึง1,000มิลลิกรัมพวกเนี้ยวิตามิน B รวมกับ B รวมสกัดแนะนำตัวไหนดีมันเหมือนกันนั่นแหละครับคุณต้องไปดูรายละเอียดที่ข้างหลังฉลากว่าเขามีวิตามิน B เนี่ยกี่มิลลิกรัม B ตัวไหนมีเท่าไรนะครับก็ต้องไปดูตรงนั้น เริ่มกินกาแฟใส่โปรตีนพาวเดอร์แค่1ช้อนโต๊ะจะได้ประโยชน์อะไรไหมครับก็ขึ้นอยู่กับโปรตีนตัวนั้นมันกี่กรัมอะครับต้องไปดูด้วยช้อนของคุณนี่มันกี่กรัมนะครับมันก็ได้มากกว่าคุณไม่เติมมันเข้าไปเนาะใครมีบ้านพักอาศัยในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมแนะนำให้มีห่วงยางชูชีพกับนกหวีดติดบ้านไว้ก็ดีนะครับ FC เด็กเสิร์ฟที่อังกฤษอาเด็กเสิร์ฟนี่ผมว่าเขาทำงานกันหนักเนาะต้องแบบรองรับอารมณ์ลูกค้าคือผมเคยรู้จักกับเด็กเสิร์ฟที่อเมริกาเหมือนกันนะบางวันคือแบบลูกค้าก็พูดจาไม่ดีบางทีเขาก็จะเอาโน่นเอานี่นะครับบางทีสั่งมาแล้วก็กินไปแล้วด้วยนะไม่จ่ายตังค์อะไรอย่างเงี้ยคืออ้างว่ามันไม่อร่อยมันใส่อันนั้นเยอะไปอันนี้เจนไปนี่แต่กินไปแล้วอะทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกจะได้ไม่เปลี่ยนให้นะคือสรุปว่าต้องจงใจอะชักดาบแล้วก็ถ้าเรา
ถ้าเราบอกว่าไม่ได้ต้องจ่ายเขาจะโวยวายแบบทำเป็นเรื่องใหญ่มากโวยวายเรียกเจ้าของร้านมาคุยไอ้งู้นอย่างเงี้ยคือเป็นอย่างงี้ทุกคนเลยนะครับคือแบบแย่มากนะก็เห็นใจนะครับที่มันเจออะไรแบบนี้ แต่มีอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะบอกนะคือมีเด็กเสิร์ฟที่อเมริกาหลายคนที่ตอนอยู่ไทยเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสที่ได้เห็นเงินเยอะขนาดนี้ตอนมาเป็นเด็กเสิร์ฟที่เนี่ยครั้งแรกเฮ้ยเงินเดือนมันเยอะว่ะไม่น่าเชื่อถ้าอยู่เมืองไทยชาติหน้าคุณเป็นเด็กเสิร์ฟไม่มีทางเจริญเติบโตแน่นอนแล้วพอมันได้เงินเดือนเยอะๆเนี่ยมันก็จะไปลงแล้วแบรนด์เนมต่างๆมาประโคมใส่ตัวเต็มไปหมดสุดท้ายเงินไม่ค่อยเหลือเออเงินไม่ค่อยเหลือนะไอ้นี่เสียดายมากเลยนะถ้าคุณจะใช้เงินซื้อโน่นซื้อนี่ใช้ไปเถอะ แต่ว่าขอให้มีเงินเหลือไว้สักนิดหนึ่งเอาไปทำอย่างอื่นเผื่อนะฮะเมื่อวานฉีดวัคซีนงูสวัสด์วันที่2มีอาการปวดหัวคลื่นไส้เจ็บแขนเครียดดื่มน้ำนอนตื่นมาเวียนหัวถามว่าเมื่อไหร่ถึงคนเข็ม2จะมีอาการแบบเข็มแรกไหมครับก็อาจจะมีครับถ้าเกิดกังวลมากก็กินยาแก้ปวดไปก่อนก็ได้คุณจะกินไอบูโปรเฟนไปก่อนที่จะไปฉีดก็ได้นะฮะอาจทีแรกเกิดจากการฝึกเรื่องนั้นๆหรือเกิดมาเก่งในเรื่องนั้นได้ทั้งคู่ครับ เคยตัดชิ้นเนื้อไปตรวจผลมาเป็น Lichen Simplex Chronicus มีโอกาสหายหรือเปล่ามีครับมีโอกาสหายแต่ตรงนี้ต้องให้หมอผิวหนังเป็นคนดูแลนะครับกรุงเทพฝนตกเนาะเลือดออกจากหัวที่กระแทกไม่เยอะแต่ปล่อยไว้มีอันตรายหรือเปล่าอืมควรฉีดยาให้เลือดหยุดผมไม่เคยได้ยินว่าควรฉีดยาให้เลือดหยุดนั้นมันมาจากไหนนะครับมันไม่ได้จำเป็นนะครับถ้าปล่อยไว้อันตรายแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าเลือดมันออกเยอะแค่ไหนต่างหากดังนั้นต้องแล้วแต่คุณหมอที่เขาดูนะครับเพราะบางกรณีไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้บางกรณีต้องผ่าตัดนะครับ ทำ squat แล้วเจ็บเข่าแปลว่ามันทำลึกเกินไปนะครับทำลึกเกินไปให้คุณเปลี่ยนอย่าลงไปลึกขนาดนั้นนะฮะแล้วไปออกกำลังกายเข่าท่าอื่นเช่น leg extension พวกนี้ดีกว่านะครับคุณสิริอาราดาได้ทีม bracelet ไปแล้วนะครับขอบคุณมากนะได้ส่งทีม bracelet มาหมอท่านหนึ่งถ้าท่านหนึ่งเนี่ยน่าจะมีปัญหาอะไรแหละแนะนำให้ทานอาหารต้นทางข้าวกล้องข้าวโอ๊ตผักถั่วโดยทานปลาเนื้อสัตว์ไข่ค่อนข้างน้อยเพราะบอกเนื้อสัตว์กระตุ้นอินซูลินมากกว่าข้าวหรือแป้งจริงไหมครับไม่จริงครับ ตอนแรกเหมือนจะดีนะตอนหลังกลายเป็นไม่ดีเลยเฉยเลยอืมคือเนื้อสัตว์เนี่ยมันไม่ได้กระตุ้นอินซูลินมันมากกว่าแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตนะคาร์โบไฮเดรตเนี่ยกระตุ้นอินซูลินสูงที่สุดแล้วแต่คาร์โบไฮเดรตก็แบ่งเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนน้ำตาลเชิงเดี่ยวเนี่ยกระตุ้นอินซูลินได้เยอะและเร็วนะครับน้ำตาลที่มาจากคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ยมันกระตุ้นได้ช้า ถึงแม้จะมีปริมาณเท่ากันก็ตามเพราะมันดูดซึมได้ช้าเราก็เลยต้องเลือกอาหารที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนข้าวก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะโปรตีนถามว่ากระตุ้นอินซูลินได้ไหมคำตอบก็คือได้แต่มันน้อยกว่าคาร์โบไฮเดรตนะครับดังนั้นคุณสามารถกินเนื้อสัตว์ได้อย่างสบายใจเนาะบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะบอกว่าให้กินเนื้อสัตว์แล้วมันทำให้ร่างกายอักเสบก็คือมันก็มีส่วนจริงนะ แต่คุณไม่กินเนื้อสัตว์มันไม่ได้แปลว่าร่างกายคุณจะไม่อักเสบถ้าคุณกินแต่พืชเนี่ยกินพืชอย่างเดียวเลยโดยที่ไม่มีโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยเดี๋ยวเนี้ยมันมีหมอบางคนออกมาบอกว่าเฮ้ยเรากินกินพืชกินข้าวกินต่างๆก็จะได้กรดอะมิโนที่ครบตามความจำเป็นผมว่ามันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกนะมันมีไม่เพียงพอแล้วคุณลองกินมังสวิรัติไปอย่างเดียวล้วนๆโดยที่ไม่กินโปรตีนเสริมเข้าไปสิ มันก็จะเป็นคนที่แบบไม่ได้แข็งแรงเต็มที่อะกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ก็ไม่พัฒนานะครับอืมงั้นก็มีความจำเป็นที่จะต้องกินพวกเนื้อสัตว์ทุกอย่างแล้วก็ trend ในปัจจุบันนี้คือการกินให้สมดุลแต่อาจจะต้องไปเน้นพวกผักมากหน่อยเท่านั้นเองนะถ้าสำหรับผมจะไม่เห็นด้วยกับหมอเหล่าเนี้ยประการเดียวก็คือบอกว่าอย่าไปกินเนื้อสัตว์เลยมันต้องกินนะครับต้องกินบ้างนะมันก็เป็นบางทีเป็นกับน้องชายส่วนมากร้านเล็กๆอยู่อเมริกาเนาะ ทาลัสซีเมียแบบ H ตอนนี้อายุ51กินแต่โฟลิกแนะนำวิตามินอาหารหน่อยไม่มีอะไรครับกินแค่นั้นน่ะพอแล้วนะครับที่เหลือทานอาหารให้มันสมดุลพอเนาะ
ผมได้ไปเรียนที่เมืองนอกยังไงโอ้เคยทำคลิปไปแล้วครับลองไปฟังก็ได้แล้วผมมีไลฟ์อันหนึ่งผมพูดเรื่องของว่าผมมาที่อเมริกาได้ไงไลฟ์นั้น5ชั่วโมงเต็มนะคุณลองไปฟังดูก็ได้น้ำตาลหล่อทั้งกล้วยมีอันตรายไหมถ้ากินเยอะอะอันตรายถ้าเกิดคุณกินคือของทุกอย่างบนโลกเนี้ยกินเยอะไม่มีทางที่มันจะดีน้ำตาลเทียมไม่ว่าจะเป็นจากอะไรนะกินเยอะมีปัญหาหมดทุกตัวแต่ถ้าเกิดคุณนานๆกินทีกินนิดเดียวไม่มีปัญหากินได้ครับ Creatine ในคลิปที่ผมเคยพูดไว้มันต้องโหลด7วันหรือเปล่าครับเปล่าครับ2วันก็พอแต่ถ้าเกิดคุณอยากโหลด7วันก็ตามสบายแหละมันได้ทั้งคู่เนาะผ่าตัดลินซิโดมจะเกินรูทวารเกิดรูทวารตีบหรือเปล่าไม่เกิดครับสุนัขเลียตรงผิวหนังที่เป็นลายๆแต่ผิวหนังไม่มีเลือดออกไม่มีรอยถลอกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสามารถติดเชื้อในน้ำลายสุนัขได้หรือเปล่าส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยติดนะครับเซเลคอกซินมีผลต่อไตไหมมีครับ ยาแก้ปวดข้อเข่าที่มีผลไม่มีผลต่อไตไหม ถ้าเป็นกลุ่ม NSAID ทุกตัวมีผลต่อไตหมดเลยครับ ยาที่ไม่มีผลต่อไตก็อาจจะมีพาราเซตามอลที่จำกัดปริมาณไม่ใช่ว่ากินเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้นะ ถ้าเกิดกินไปเยอะๆเนี่ยพาราเซตามอลเนี่ยก็มีผลต่อไตเหมือนกัน มันทำให้เกิดโรคมีเลือดเป็นกรดขึ้นมานะครับ ตอนนี้คุณหมายมาบอกว่าวันนี้ทำ FACS เป็น fluorescent activated cell sorting เป็นการตรวจชนิดและการแสดงออกโปรตีนที่น่าสนใจในเซลล์โดยใช้เลเซอร์ตรวจสัญญาณต่างๆ fluorescent แยกเซลล์ดังกล่าวออกมาได้ด้วยโอ้ตรงนี้สงสัยจะกลัวเราแปลคำว่า FACS เป็น flower and cat scratch อีกใช่ไหมฮะเลยต้องรีบออกมาอธิบายแต่ก็อย่างที่คุณหมายว่านั่นแหละมันเป็นการดูเป็นการย้อมสีเซลล์ด้วยสารพิเศษ นะครับแล้วก็ย้อมเนี่ยคือเราต้องดูด้วยว่าเซลล์เนี่ยมันมีอะไรที่เราสนใจนะบนผิวเซลล์เนี่ยมันจะมีสิ่งต่างๆมากมายนะครับแล้วเราก็จะเอาสีพิเศษเนี่ยไปย้อมตามสิ่งต่างๆจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาเข้าเครื่องแล้วก็ยิงเลเซอร์ที่มันจับแสงสีที่ออกมาจากไอ้ตัวที่เราไปย้อมนี่แหละบางทีเราย้อมหลายๆสีก็ได้นะทำให้เราสามารถเห็นได้หลาย เลยว่าเซลล์นี้มันมีตัวนั้นตัวนี้อยู่บนผิวหรือเปล่านะครับแล้วเราก็เอามาแยกกันดูว่ามีเซลล์ที่เราต้องการเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนฟังที่ผมบ่อยออกกำลังกายเยอะขึ้นก็ดีนะฮะมื้อเช้าเย็นบ่อยๆไม่ต้องทำอะไรครับไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้เป็นโรคอะไรด้วยนะออกกำลังกายก็พอนะครับคือไทยปีนกินนานๆเป็นผลข้างเคียงต่อสมองขนาดไหนถ้าพวกเบนโซหรือซีดรักไหมไม่เท่าครับน้อยกว่าด้วยนะฮะแต่ก็มีผลอยู่ดีนะไม่ใช่ไม่มีผลนะ ตาข้างหนึ่งมี2ชั้นอีกข้างมี4ชั้นเวลาลืมตาข้างที่มี4ชั้นมันไม่ค่อยขยับปล่อยไปนานๆไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแต่ตรงเนี้ยต้องไปปรึกษาคุณหมอให้เขาดูนะโดยทั่วไปไม่ได้เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาหรอกแต่เวลาที่เราแก่ตัวยังไงทุกคนก็หนังตาตกลงมานิดหนึ่งอยู่ดีนั่นแหละครับทำไมรู้สึกเหมือนโดนไฟดูดตั้งแต่ข้อเท้าวิ่งขึ้นมาที่หน้าแข้งแปลบๆสะดุ้งทุกทีพวกนี้อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการที่มันมีเส้นประสาทอะไรสักด่างโดนกดทับอะครับต้องไปดูบางคนถ้าเกิดว่าคนไหนที่นั่งไขว่ห้างบ่อยๆนะมักจะมีอาการแบบนั้นได้นะครับ เคยเจาะไขสันหลังให้คนไข้ไหมครับเคยครับปกติเจาะสูงกับL3 หรือเปล่าสามารถเจาะซ้ำได้ไม่เกินกี่ครั้งเจาะได้เรื่อยๆเลยครับนะผมจะไม่เจาะสูงกว่า L3 จะเจาะที่ L2 ไม่ใช่ L4 L4 L5 เหมือนปกตินะครับที่ตรง iliac crest แล้วก็เจาะตรงนั้นถ้าเจาะสูงกว่านั้นมันมักจะไปโดนไขสันหลังมันเจ็บนะครับเจ็บไฟแป๊บอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีไปเกิดบาดเจ็บอะไรพวกนั้นได้นะครับเราก็อย่าไปเจาะตรงนั้นเราเจาะข้างล่าง แต่ถามว่าเจาะสูงกว่านั้นมีคนเคยเจาะไหมมีมีเหมือนกันแต่ไม่ใช่ผมนะฮะเพราะว่ามันมีโอกาสจะเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมาได้นะครับวันนี้ลูกตรวจเจอติดเชื้อแบคทีเรียอาการมีแต่ไข้สูงขึ้นๆลงๆปวดตัวติดเชื้อแบคทีเรียอันตรายไหมครับอันตรายครับต้องรักษาครับแล้วคุณต้องรู้ด้วยว่าแบคทีเรียมันชื่อว่าอะไรแล้วมันติดตรงไหนของร่างกายนะครับการรักษาก็จะไม่เหมือนกันดังนั้นต้องสอบถามคุณหมอที่เขาดูแลอยู่ เกล็ดเลือดสูง900,000ถึง1,000,000อันตรายไหมครับอันตรายมากครับต้องให้หมอเขาดูแลรักษาเลยครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดความผิดปกติได้หลายอย่างเกล็ดเลือดโดยทั่วไปเนี่ยมันมีไว้ในการทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดเวลาที่เราเลือดออกมันจะได้เลือดไม่ออกแต่ถ้าเกิดเกล็ดเลือดเยอะขนาดนั้นนะบางทีมันเกิดความผิดปกติของเกล็ดเลือดทำให้เลือดออกไม่หยุด
ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราคิดในหัวได้นะครับแอดวิลทานเป็นยาแก้ปวดแทนพาราเซตามอลได้ไหมครับได้ครับแต่กินระยะยาวก็จะมีปัญหาเหมือนกันก็คือมีปัญหาโรคไตโรคกระเพาะนะครับได้นะถ้าคนไหนมีโรคหัวใจโดยเฉพาะโรคหัวใจวายเป็นโรคไตอยู่เนี่ยแย่ได้เพราะมันจะเกิดน้ำท่วมปอดได้นะฮะนั้นกินได้แต่ระยะสั้นไม่ใช่กินระยะยาวหมอตามโรงพยาบาลจะถูกประเมินประจำปีจากหัวหน้าอย่างไรมี KPI หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ไทยมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับแต่ก็จะประเมินจากหัวหน้าที่อเมริกาจะเป็นเรียกว่าประเมิน360องศาหมายความว่าเพื่อนร่วมงานหัวหน้าผู้ใต้บังคับบัญชาคนไข้ใครก็ได้ประเมินเราทั้งหมดเลยแล้วเราจะเอามาดูร่วมกันอย่างเงี้ยแล้วปีหนึ่งก็จะมานั่งคุยกับหัวหน้าปีละครั้งดูซิว่ามีฟีดแบ็กอะไรบ้างที่เราต้องปรับปรุงนะครับความดันตัวร่างต่ำน่ากังวลไหมไม่น่ากังวลอะไรครับขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับว่าอาการของคุณที่เป็นแล้วก็หมอที่เขาแนะนำคุณว่าเขาแนะนำว่าเป็นอะไรนะครับเซิร์ชอันที่หมอตั้งหัวข้อว่าฉะแหลกฟังสนุกมากก็ดีนะหลอดลมไวใช้ยาอะไรรักษาก็ส่วนใหญ่เป็นพวกสเตียรอยด์กับยาเบต้าแอ g กอนิสที่ทำงานระยะยาวครับ สามารถคูณโปรตีน1.2ถึง2เท่าแล้วได้คาร์โบไฮเดรตไขมันถูกไขมันต้องคูณเท่าไหร่ไม่ต้องคูณเท่าไหร่ครับเราจะไม่คิดตามน้ำหนักตัวนะอืมเราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของแคลอรีที่เราจะได้แต่ละวันเท่านั้นเองนะฮะอืมงั้นโดยทั่วไปถ้าเกิดคุณเป็นพวกที่เล่นกล้ามอันนี้คุณต้องไปศึกษาเองแล้วว่าอาหารแต่ละประเภทเนี่ยมันมีแคลอรี่เท่าไหร่เพราะว่าผมไม่รู้เนื่องจากผมไม่เคยนับแคลอรี่ตัวเองกินตามใจปากเลยแล้วก็ใช้วิธีกะเอาแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะส่วนถ้าเกิดคุณอยากจะเป๊ะขนาดนั้นอันนั้นไปศึกษาเพิ่มเติมเองแล้วครับว่าจะต้องแค่ไหนแล้วถ้าเกิดคุณอยากจะเป๊ะขนาดนั้นจริงคุณต้องไปดูด้วยไปวัดเลยว่าของคุณเนี่ย basal energy expenditure เท่าไหร่หรือ total daily energy expenditure เท่าไหร่คุณต้องไปวัดเลยไม่ใช่กะนะ ไปวัดมันให้ได้วัดมันมาเสร็จปุ๊บคุณก็คำนวณเลยถ้าเกิดคุณจะกินโปรตีน2เท่าอ่ะมันได้เท่าไหร่โปรตีนเนี่ย1กรัมของมันได้4.4กิโลแคลอรี่แล้วคุณกินเข้าไปเท่าไหร่สมมุติว่าคุณหนัก5คุณหนัก60อย่างเงี้ยกิน2เท่าก็120กรัมใช่ไหมอืม120คูณ4ก็โน่น4ได้ประมาณสัก500อะไรเงี้ยนะแถวๆนั้นอืมดังนั้นคุณก็ต้องเลือกเอาว่าโอเคโปรตีนเราจะให้เป็นจำนวนเท่ากับประมาณ30หรือ40%ของแคลอรีทั้งหมดหรือเปล่านะโดยทั่วไปผมจะเอาโปรตีนประมาณ30%นต์นะครับแฟตก็โน่นเลย3-40%ได้เหมือนกันที่เหลือก็คาร์โบไฮเดรตเนี่ยคุณก็คิดแบบนี้คูณปริมาณพลังงานที่คุณได้มาแล้วกันนะครับ แต่ของหมอเนี่ยโดยทั่วไปผมจะใช้วิธีขี้โกงเวลาเราคำนวณผมจะคำนวณแคลอรีก่อนจะไม่คำนวณโปรตีนพวกนี้ก่อนแคลอรีในต่อวันเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ในคนไข้อะไรถ้าคนไข้ทั่วไปก็ประมาณ30กิโลแคลอรีต่อวันต่อกิโลกรัมเช่นหนัก50ก็เอา30คูณ50เข้าไปก็ได้1,500อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมีภาวะช็อกหรือมีติดเชื้อในร่างกายด้วยอาจจะต้องสูงถึง35-40กิโลแคลอรีต่อวันนะฮะ แล้วพอได้ปริมาณแคลอรีออกมาแล้วเนี่ยค่อยไปแบ่งว่าเราจะให้โปรตีนมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเป็นภาวะไฟไหม้ผิวหนังมีการสูญเสียไปเยอะหรือว่าติดเชื้อในกระแสเลือดก็จะใช้โปรตีนที่ 2.2 กรัมต่อกิโลกรัมต่อวัน ซึ่งก็คำนวณกลับไปเป็นกิโลแคลอรี่แล้วก็ไปลบออกจากแคลอรี่ที่เมื่อกี้ทั้งหมดแล้วหลังจากนั้นที่เหลือคือแคลอรี่ที่มาจากไขมันแล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะฮะนั่นคือวิธีในการคำนวณ แต่ถ้าเป็นในเด็กวิธีการคำนวณแคลอรี่ก็จะใช้อีกสูตรหนึ่งชื่อว่า Holiday Seeker ซึ่งจะเป็นวิธีในการคำนวณน้ำต่อ1แคลอรี่ที่ใช้ไปนะครับคือ10กิโลแรกเราเอา100คูณน้ำหนักต่อกิโล10กิโลที่2เอา50คูณและที่เหลือเนี่ยเอา20คูณนะครับเช่นสมมุติว่าเราหนัก27กิโลกรัม10กิโลแรกคูณ100ใช่ก็ได้ 1,000 10กิโลที่2คูณ50ก็ได้500ตอนนี้ก็20ใช่ไหมอีก7กิโล7กิโลที่เหลือคูณ20ก็ได้140เอา 1,000 บวก500บวก140ก็ได้เท่ากับ 1,640กิโลแคลอรี่ที่เด็กคนนั้นจะต้องได้นะฮะหมอนที่ใช้นอนแข็งทำให้เหน็บชาที่หัวนำไปสู่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอหรือเปล่าเปล่าครับไม่เกี่ยวเลยมันแค่เมื่อยหัวนั่นเอง
ปกติสงสัยว่าสมองติดเชื้อหรือเปล่าต้องให้ยาปฏิชีวนะก่อนแล้วดูอาการค่อยเจาะหรือเจาะได้เลยโดยไม่ต้องถ้าสงสัยโดยทั่วไปต้องตรวจให้แน่ใจว่าไม่มีความดันในกะโหลกศีรษะเพิ่มมากขึ้นถ้ามีต้องทำ CT สแกนสมองก่อนเสมอไม่งั้นเจาะแล้วเนี่ยมีโอกาสที่สมองมันจะเลื่อนมาแล้วก็ตายได้นะครับ แต่ยาเนี่ยคือโดยทั่วไปต้องรีบให้ยาก่อนเราจะไม่รอนะเราจะไม่รอในการให้ยาแม้ว่าเราจะบอกว่าเฮ้ยถ้าให้ยาไปแล้วเราไปเจาะแล้วมันจะเจอเชื้อไหมเกิดเชื้อมันไม่ขึ้นแล้วจะทำยังไงคือเราไม่สนใจครับเพราะว่าความปลอดภัยคนไข้ต้องมาอันดับแรกถ้าเกิดคุณไปต้องบอกเฮ้ยให้ยาไม่ได้แต่ต้องรอเจาะอย่างเงี้ยแล้วเกิดคนไข้ตายขึ้นมาก็ไม่ต้องมีอะไรให้เซฟนะเราก็ต้องรีบรักษาก่อนนะครับขอบคุณคุณ Kabila นะครับที่ส่งกุหลาบมาเนาะ Caplia Caplia หรือ Capybara ไม่รู้เหมือนกันเนาะโรค MG ไม่ควรใช้ยากลุ่ม Statin ฮะ MG ใช้ Statin ได้ครับรู้สึกว่า MG เนี่ยไม่มีปัญหากับ Statin นะเท่าที่ผมทราบมาส่วนที่ไม่ค่อยใช้ไม่ควรใช้เนี่ยคือยาคลายกล้ามเนื้อต่างๆนะครับยาที่มีฤทธิ์ต่อจิตประสาทพวกนี้อาจจะต้องเลี่ยงแล้วก็พวกยาฆ่าเชื้อเช่นกลุ่มฟลูโรควินโลนอะมิโนไกลโคไซด์พวกนี้ห้ามใช้นะครับหรือถ้าใช้มีความจำเป็นจะต้องใช้จริงๆก็จำเป็นจะต้องให้หมอเขาดูแลเป็นพิเศษนะฮะถ้าถามผมนะกลุ่ม Statin ไม่ค่อยมีปัญหากับ MG เท่าไหร่เพราะคนไข้ของผมเป็น MG ก็ใช้ Statin อยู่ไม่เห็นเป็นไรเลย ตรวจสุขภาพหมอแจ้งว่าปอดกว้างกว่าปกติมากผลใกล้เคียงกับ3ปีที่แล้วมีถุงลมโป่งพองไม่สูบบุหรี่ช่วงหลังมีอาการเหนื่อยง่ายบางทีก็นั่งเฉยๆเป็นถุงลมโป่งพองหรือเปล่าถ้าอยากรู้ว่าเป็นจริงไม่เป็นจริงก็ตรวจเพิ่ม2อย่างอย่างแรก CT สแกนปอดไม่ต้องฉีดสีนะครับอย่างที่2ก็คือทำ pulmonary function test ดูว่าเป็นหรือเปล่าแค่นี้ตอบได้เลยไม่ยากนะฮะเครียดนอนหลับไม่สนิทเข้ามาหนังตากระตุกหลายชั่วโมงอันตรายมากไหมอันตรายเลยครับ วิธีแก้นี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเรานอนหลับแล้วไม่สนิทแล้วมันเป็นเนี่ยก็ต้องนอนหลับให้สนิทเนาะนอนให้เพียงพอนะครับส่วนจะนอนหลับให้สนิทให้เพียงพอยังไงก็ไปฟังคลิปเรื่องนอนไม่หลับที่ผมเคยทำไปนะฮะถูกแมวที่บ้านกัดไปฉีดยากันบาดทะยักต้องฉีดถึง5เข็มฮะไม่น่าใช่แล้วบาดทะยักมันไม่ต้องฉีด5เข็มครับฉีดยาป้องกันพิษสุนัขบ้าอีก1เข็มจะคุมได้กี่ปีคือยาป้องกันพิษสุนัขบ้าเนี่ยทุกครั้งที่คุณโดนสุนัขบ้าหรือที่ไหนกัดมาอีกเนี่ยต้องฉีดซ้ำเสมอไม่ว่าคุณจะฉีดมาแล้วเท่าไหร่ก็แล้วแต่ฉีดไปเดือนที่แล้วคือส่วนมากเนี่ยถ้ายังไม่เลย6เดือนนะคุณอาจจะไม่ต้องฉีดซ้ำแต่ถ้าเลย6เดือนไปแล้วโดนกัดกี่ครั้งก็ต้องฉีดอีกนั่นแหละครับนะเพียงแต่ว่าฉีดมันจะฉีดปริมาณที่ลดลงกว่าการฉีดครั้งแรกส่วนบาดทะยักเนี่ยถ้าแผลรุนแรงมากก็ต้องฉีดซ้ำอีกทีที่5ปีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโดนกัดอีกทีแล้วมันไม่มีแผลหรือไม่เป็นไรก็ฉีดทุก10ปีนะครับแมกนีเซียมเสริมวันละ100มิลลิกรัมน้อยไปหรือเปล่าขึ้นอยู่กับแมกนีเซียมที่คุณกินเนี่ยแมกนีเซียมอะไรแมกนีเซียมไกลค i เนตแมกนีเซียมอะมิโนไออะซิดคิเลตแมกนีเซียมทอเรตแมกนีเซียมมาลีเอตแมกนีเซียมออกไซด์หรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเราไม่ได้สนใจว่าแมกนีเซียมของคุณกินกี่มิลลิกรัมแต่คุณต้องดูปริมาณ elemental magnesium ให้คุณไปดูที่ฉลากมันจะมีเขียนว่าแมกนีเซียมอะไรสักอย่างแล้วมีวงเล็บ elemental magnesium กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คุณก็เอาเปอร์เซ็นต์ของตัวเนี้ยไปคูณกับขนาดของแมกนีเซียมที่มีอยู่ในนั้นแล้วได้ออกมาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไปฟังคลิปเรื่องแมกนีเซียมที่ผมบอกไปเทียบกันในนั้นว่าโอเคหรือยังนะครับฮีโมโกลบินคนปกติเท่าไหร่ทราบจากการตรวจเลือดเหรอครับใช่จากการตรวจเลือดครับฮีโมโกลบินของคนปกติเนี่ยโดยทั่วๆไปนะอยู่ที่ประมาณ12หรือสูงกว่านั้นนะ13เนี่ยคือกำลังโอเคปกติแล้วแหละนะ15แล้วยังพอได้16ในผู้ชายยังพอได้แต่ถ้าสูงกว่านั้นไม่ปกติแล้วนะฮะ ข้ออ้างไม่ออกกำลังกายคือฝนตกมันรู้สึกว่าฝนไม่ตกก็ออกที่บ้านก็ได้เนาะถ้าเลิกบุหรี่ไฟฟ้าหรือกัญชาแล้วเราไปขอรับสารได้หรือปล่อยไปตามธรรมชาติเลยขอรับยาขับสารมันไม่มียาขับสารอะไรครับยาเสพติดหรือบุหรี่ยากัญชาพวกนี้มันเข้าไปในร่างกายแล้วมันไม่มีทางเอาออกมาแล้วครับไม่มียาอะไรแก้มันได้เลยดังนั้นคุณหยุดมันได้เร็วเท่าไหร่ก็ดีเท่านั้นนะครับเพราะมีอาการ หน้าหรือระหว่างคิ้วนูนขึ้นโดยหาสาเหตุไม่ได้ถ้าหาสาเหตุไม่ได้ผมก็ตอบไม่ได้แล้วครับแล้วมันไม่ได้บ่งบอกโรคอะไรด้วยครับเพราะว่าในเมื่อคุณบอกว่าหาสาเหตุไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มีใครรู้ครับในโลกนี้ว่ามันเป็นจากอะไรแล้วก็ไม่ได้เป็นอาการของอะไรด้วยซ้ำไปนะครับถ้าคุณไม่แน่ใจก็ลองไปหาหมอซ้ำอีกรอบหนึ่งหาหมอผิวหนังให้เขาตรวจดูว่าตรงนั้นมันนูนแบบปกติหรือนูนแบบผิดปกตินะครับวัคซีนที่เคยฉีดตอนเด็กอย่างหัดเยอรมันเราต้องฉีดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าไม่ต้องฉีดครับมีข้อยกเว้นข้อเดียวก็คือบางคนที่ต้องปลูกถ่ายไขกระดูกบางทีอาจจะต้องฉีดซ้ำถ้ายังไม่มีภูมินะฮะ ส่วนใหญ่มันมักจะต้องตรวจซ้ำด้วยเพราะว่ามันเอาไขกระดูกคนอื่นมาเราก็ดูว่าไขกระดูกที่เอามาเนี่ยมันมีภูมิหรือยังถ้ามีภูมิหลังจากที่เราปลูกถ่ายไขกระดูกเสร็จแล้วตรวจมาภูมิขึ้นอันนี้ไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้าตรวจแล้วภูมิไม่ขึ้นไอ้พวกเนี้ยอาจจะต้องฉีดในบางกรณีนะครับทำไมอายุเยอะขึ้นเหนื่อยง่ายพลังงานน้อยกว่าเด็กๆก็เราไม่เคยออกกำลังกายมาเลยเด็กเขาออกกำลังกายทุกวันใช่ไหมวิ่งเล่นตลอดเวลาข้าวก็กินความเครียดก็ไม่มีผู้ใหญ่เนี่ยมีทุกอย่างเลยเรื่องนั้นพูดมาก็กระทบจิตใจเครียดไม่ยอมทำอะไรตลอดชีวิตไม่เคยออกกำลังกายเลย นะครับร่างกายมันก็เสื่อมไปตามวัยอยู่แล้วนะฮะเราไม่ดูแลตัวเองให้ดีตั้งแต่แรกมันก็เหนื่อยก็ไม่ได้แปลกอะไรนะฮะเจาะน้ำไขสันหลังไม่ได้อันตรายอะไรครับเป็นการหัตถการที่ทำง่ายๆนะหินปูนในหูบ้านหมุนบ่อยเป็นอันตรายหรือเปล่าเป็นครับก็ต้องไปรู้จักวิธีในการเอาหินเข้าไปในหูถ้าไปอยู่ในที่ที่มันควรจะเป็นถามนักกายภาพถามหมอหูให้เขาสอนดูนะครับคำว่าอวัยวะอักเสบหรือร่างกายอักเสบแปลว่าอะไร แปลว่ามีการอักเสบที่อวัยวะและร่างกายครับส่วนว่าทำไมมันถึงเกิดการอักเสบนั้นตอบไม่ได้ครับเพราะว่าแต่ละคนเหตุผลที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกันเลยนะครับพอมีการอักเสบมันก็จะทำให้อวัยวะนั้นมีการทำงานที่ผิดพลาดไปก็ได้อย่างไรก็ตามผมเคยทำคลิปเรื่องของการอักเสบไปแล้วเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าต้องหยุดยั้งการอักเสบให้ได้ตรงกันข้ามครับในร่างกายถ้าคุณไม่มีการอักเสบในร่างกายนะคุณไม่สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้จนถึงทุกวันนี้แล้วครับ เพราะว่าการอักเสบเนี่ยมันมีความจำเป็น เช่น ถ้าคุณมีแผลแล้วคุณไม่อักเสบแผลคุณไม่มีทางหาย ถ้าคุณติดเชื้ออะไรสักอย่างเข้ามาในร่างกายแล้วคุณไม่มีการอักเสบคุณจะตายจากการติดเชื้อแต่การอักเสบที่มันมากเกินไปก็จะทำให้คุณตายได้เช่นกันดังนั้นการอักเสบจำเป็นจะต้องมีในร่างกายของเราแต่ต้องมีพอสมควรเยอะเกินไปไม่ได้น้อยเกินไปก็ไม่ได้เช่นกันนะครับแกว่งแขนช่วยลดโรคจริงไหมครับไม่ได้ลดอะไรเลยครับเผลอๆไหล่หลุดอีกนะฮะปวดกว่าเดิม ลดกรดในกระเพาะต้องทำอย่างไร ก็ทานอาหารให้มันตรงเวลาครับเนาะแล้วก็ใช้ยาลดกรดถ้าเกิดว่ามันกรดเยอะจนเกินไปนะครับขอบคุณคุณ Estimate นะครับที่ส่ง Finger Heart มาให้นะฮะกรดไหลย้อนทำให้นอนแล้วฝันร้ายบ่อยเกี่ยวกันไหมครับเกี่ยวครับน้องที่ออฟฟิศติดเชื้อไมโครพลาสมานอนโรงพยาบาลไป6คืนว่าปอดอักเสบเชื้อตัวนี้คล้ายๆไข้หวัดใหญ่ไหมครับไม่คล้ายครับมันเป็นเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งนะฮะ ข้อพับแขนซ้ายเวลาเหยียดจะมีตุ่มก้อนนูนโผล่ตรงตำแหน่งเจาะเลือดมีเส้นเลือดติ่งวิ่งไปพับที่ข้อแขนเป็นอะไรต้องพาไปตรวจก่อนนะครับว่าเขาเป็นอะไรนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันบางคนมันก็เป็นมีริ่มเลือดที่อยู่ในตัวเส้นเลือดตัวนั้นนั่นแหละซึ่งก็ไม่ต้องทำอะไรถ้ามันเป็นแค่ติ่งตุ่มก้อนเล็กๆนะเราปล่อยไว้เฉยๆก็ได้มันก็หายของมันไปเองแต่ใช้เวลาแล้วแต่คนบางคนก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์บางคนก็ใช้เวลาเป็นปีนะเป็นต้นครับแล้วก็อย่าให้เขาเจาะที่เดิมซ้ำแล้วกันไม่งั้นมันจะเป็นอีกนะฮะ HPV ถ้าเข็ม2เกิน1เดือนยังไม่ได้ไปฉีดประสิทธิภาพจะลดลงหรือเปล่าไม่ลดลงครับแต่ว่าตอนนี้คุณก็กันอะไรไม่ได้มันต้องฉีดให้ครบก่อน3เข็มนะครับปวดฮะปวดแกร้งปวดแกร้งตรงจมูกมีเสียงลมตรงหูปวดขมับด้วยอาการของโรคอะไรไม่เป็นโรคอะไรทั้งสิ้นนะครับอาการแบบนี้นะมันไม่เข้ากับโรคอะไรสักอย่างเลยนะครับดังนั้นต้องไปหาหมอหูคอจมูกให้เขาตรวจดูนะครับปวดขมับมันเป็นอีกโรคหนึ่งก็ได้นะ อาจจะเป็นแค่นอนไม่พอเครียดพักผ่อนไม่ได้ก็เป็นแบบนั้นปวดในจมูกก็คุณอาจจะเป็นไซนัสหรืออะไรพวกนี้ก็ได้ไซนัสอักเสบก็ได้นะครับเสียงลมออกหูนี่ก็อาจจะเป็นท่อยูสเทนเชียนที่มันเชื่อมระหว่างหูชั้นกลางกับจมูกเนี่ยมันมีปัญหาอะไรสักอย่างก็ได้นะครับหรือทั้งหมดนี้คุณอาจจะเป็นภูมิแพ้อะไรสักอย่างก็ได้ดังนั้นน่ะถ้าคุณไม่แน่ใจก็ลองไปปรึกษาหมอหูคอจมูกเขาตรวจดูกินเรียงลำดับชนิดอาหารมีผลกับการลดน้ำหนักจริงไหมครับก็อาจจะมีจริงถ้าเกิดคุณกินพวกผักเข้าไปเยอะๆแล้วกินน้ำเข้าไปก่อนที่จะกินอาหารอย่างอื่นเนี่ยมันสามารถทำให้คุณอิ่มเร็วนะฮะก็จะเป็นแบบนั้นได้อาหารเสริมไม่ได้ทำให้ตับไตพังเพราะอาหารเสริมไม่ใช่สมุนไพรเรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหนครับ
ไม่จริงเท่าไรหรอกครับทุกอย่างมันทำให้ตับไตพังได้นั่นแหละถ้าเกิดคุณกินมันมากจนเกินไปแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดคุณกินตามปริมาณที่เขากำหนดมาก็ไม่มีปัญหากับตับไตครับแล้วจริงๆตับไตเนี่ยผมไม่อยากจะให้คนสนใจขนาดนั้นด้วยบางคนบอกกินยาเยอะตับไตพังกินอันโน่นเยอะอันนี้ตับไตพังคือคุณจะพังเพราะโรคที่คุณเป็นอยู่นั่นแหละนะไม่ใช่เป็นเพราะกินไอ้ของพวกนี้เข้าไปเท่าไรหรอกนะครับโดยเฉพาะถ้าหมอเป็นคนสั่งจ่ายนะต่อให้มันมีปัญหาอะไรยังไงคุณก็ต้องฟังหมอเขานะครับขอบคุณโฮชินะครับที่สนับสนุนมานะครับ เราให้ลูกโป่งในแต่ละคนเนาะจบหมอแล้วเรียนต่อเฉพาะทางยังถือว่าเราอยู่ในราชการไหมไม่ถือครับไม่เกี่ยวอะไรกันเลยด้วยนะครับราชการต้องกลับไปเรียนกลับไปทำงานกับราชการใหม่ถึงจะถือนะครับเพราะว่าการเรียนไม่ได้ถือว่าเป็นราชการแคลเซียมเกาะที่ปอดมีสาเหตุจากการทานแคลเซียมมากไปเลยได้หรือเปล่าไม่ได้ครับไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับทำแล้วประสิทธิภาพการใช้กล้ามเนื้อลดลงขยับร่างกายลำบากเหมือนถูกสตาร์ฟไว้แต่หายปวดหัวอันนี้คือทำอะไร ทำอะไรไม่รู้เหมือนกันเนาะไม่ทราบคอนเท็กซ์หรือบริบทของคุณว่าทำอะไรประสิทธิภาพการใช้กล้ามเนื้อลดลงดังนั้นตอบไม่ได้ครับคุณคืออะไรโดนเส้นประสาทใช่ไหมไม่โดนอะไรทั้งสิ้นเลยครับนะขอบคุณคุณ Primpri นะครับที่ส่งของมาให้นะครับมันก็คือ Heart Puff น่าจะเป็นเหมือนสายไหมเปล่าสายไหมที่เป็นโรคหัวใจเนาะ เป็นหลอดเลือดแดงหัวใจหดตัวง่ายอันตรายไหมครับอันตรายครับต้องรักษานะกรดไหลย้อนมีโอกาสหายไหมมีครับถ้าเกิดคุณสามารถปรับพฤติกรรมได้ตลอดชีวิตแล้วไม่มาทำมันอีกเลยซึ่งผมเคยสอนไปแล้วในคลิปเรื่องกรดไหลย้อนให้คุณไปฟังคลิปนั้นดูนะครับพูดไว้ชัดเจนปัญหาของมันก็คือหลายคนน่ะทำไม่ได้ทำได้แค่ระยะสั้นๆพอมันดีขึ้นหายดีแล้วไม่เป็นแล้วก็กลับไปทำพฤติกรรมอย่างเดิมมันก็เป็นใหม่แล้วยิ่งมันเป็นใหม่หลายรอบขึ้นเท่าไรเนี่ยโอกาสที่จะหายมันยากขึ้นเรื่อยๆ นะครับเช่นรอบแรกคุณเป็นก็อาจจะตอน2วันก็หายแล้วรอบที่2อาจจะอาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่หายรอบที่3คราวนี้เดือนหนึ่งก็ไม่หายรอบที่4เป็นตลอดชีวิตเลยคุณต้องปรับพฤติกรรมให้ได้ตลอดไปตลอดไปตลอดจนสิ้นชีวิตเลยไม่งั้นก็จะบอกว่าเฮ้ยมันจะมีวิธีให้หายขาดไหมคงไม่มียกเว้นว่าคุณจะไปผ่าตัดรัดกระเพาะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแมกนีเซียมที่ผมบอกผู้ชายในคลิป420ถึง460คือปริมาณ Elemental Magnesium ครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับค่าที่ดูดซึมได้ครับขอบคุณคุณหนิงนะครับที่สนับสนุนมานะเราเอาลูกโป่งให้คุณหนิงเหมือนกันนี่แต่ละคนก็มีความอยากจะได้ลูกโป่งอืมเรียกว่าทุกคนมีความเป็นหมูเด้งในตัวเองอยากจะมีคนมาเล่นด้วยอยากจะได้ของเล่นบ้างนะครับเลือกยาย้อมผมแบบไหนที่จะดีกับผมและหนังศีรษะผมไม่เคยเลือกยาย้อมผมเหมือนกันดังนั้นไม่สามารถตอบได้เนาะถ้าเป็นผมนะก็จะเลือกว่ายาย้อมผมอะไรที่ผมไม่ต้องใช้บ่อยๆอะมันน่าจะดีนะครับ แล้วถ้าอันไหนที่มันมีแอมโมเนียพวกเนี้ยมันน่าจะไม่ดีเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ระคายเคืองนะครับดูคลิปบีบสีสิวทุกวันติดต่อกันหลายวันก็เอาให้ดูให้สนุกเลยนะครับอายุ55ค่าไตอยู่ระดับ3หมอบอกว่าเสี่ยงนิดเดียวถูกต้องไหมให้ฟังหมอเขาครับไม่ว่าคุณหมอพูดอะไรมาคุณต้องฟังคุณหมอที่รักษาคุณเสมอเลยนะครับถ้าคุณไม่แน่ใจคุณกังวลคุณถามเขาไปตรงๆเลยนะครับให้มั่นใจนะครับถ้าถามผมเนี่ยซึ่งผมไม่ได้เห็นทุกอย่างเกี่ยวกับคุณเนี่ยผมตอบอะไรก็ไม่ได้นะครับ เพิ่งเคยฟังไลฟ์ครั้งแรกก็สวัสดีครับคุณฟ้าสุยอืมไทรอยด์ทำงานต่ำจะเป็นยังไงครับก็ท้องผูกอ่อนเพลียผมร่วงน้ำหนักเยอะนะครับพวกนี้เป็นอาการหลักเลยซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วไทรอยด์ทำงานต่ำมันมีอาการแบบไหนก็ลองไปฟังพวกนั้นดูชอบมานั่งฟังถึงจะไม่ค่อยรู้เรื่องก็ตามไม่เป็นไรฟังบ่อยๆเดี๋ยวมันก็รู้เรื่องไปเองนะฮะคนเราเรียนรู้กันได้นะครับ กินโปรตีน 1.5 กุณน้ำหนักตัวเพียงพอต่อการสร้างกล้ามเนื้อไหมก็เพียงพอครับถ้าเกิดคุณเล่นกับออกกำลังกายหนักนะครับเพื่อนคนหนึ่งอ้วน130กิโลแล้วเหลือ80ภายใน1เดือนด้วยการกินน้อยตอนนี้มันโยโย่ขึ้นเป็น140ก็คนเราก็อย่างงี้แหละถ้ามันทำอะไรสุดโต่งเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็ทนไม่ไหวมันก็กินขึ้นมาใหม่นั่นแหละมันต้องค่อยๆปรับพฤติกรรมคนเรามันไม่ใช่แบบ
หยุดไปเลยทันทีมันทำไม่ได้นะฮะ MG ย่อมาจากอะไรย่อมาจาก Myasthenia Gravis ครับคุณเจคุณไม่ได้เป็นหรอกครับโรคนี้นะฮะวิ่งออกกำลังกายควรทำอย่างไรเพื่อป้องกันการบาดเจ็บหลังวิ่งก็อย่าฝืนตัวเองเวลาวิ่งเลือกรองเท้าที่ดีดูท่าวิ่งให้ถูกต้องด้วยนะครับถ้าไม่รู้มันคือยังไงถูกต้องให้คุณไปวิ่งบนลู่วิ่งถ่ายวิดีโอตัวเองแล้วเอาไปนักให้นักกายภาพเขาดูว่าคุณวิ่งถูกหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะปวดโคนนิ้วตรงกลางฝ่ามือกลางคืนตอนนอนมีอะไรแข็งกับมือไม่ได้นวดสักพักมันถึงจะดีขึ้น อันเนี้ยน่าจะเป็นนิ้วล็อกผมเคยทำคลิปเรื่องนิ้วล็อกไปแล้วนะครับลองไปดูในนั้นดูนะฮะมีวิธีในการแก้ไขให้อยู่แล้วไอมาเดือนกว่าแล้ว2วันนี้เสมหะเป็นเลือดอันตรายไหมครับอันตรายครับต้องกลับไปหาหมอวันนี้แล้วถามเขาให้รู้เรื่องเลยว่ามันเป็นอะไรกันแน่ต้องทำอะไรต่อไปนะครับ BN สูง30จากการกินโปรตีนมากแต่การกรองไตยังปกติแบบนี้ควรลดโปรตีนไหมครับคุณควรจะกินน้ำเข้าไปเยอะๆมากกว่านะถ้าสมมุติว่าคุณกินน้ำเพียงพอเช่นกินไปแล้ว3ลิตรต่อวันแล้ว BN ยัง30อยู่เนี่ยแปลว่าคุณต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วแหละมันไม่ใช่แค่เรื่องของโปรตีนอย่างเดียวแล้วนะครับนั่นแสดงว่าคุณต้องกินโปรตีนเข้าไปแบบวันละ500กรัมอะไรเงี้ยมหาศาลแน่นอนนะทำไมโรงพยาบาลฮีโมโกลบินระดับปกติบางโรงพยาบาลให้14บางโรงพยาบาลให้13แต่โรงพยาบาลใช้เครื่องคนละเครื่องครับเราไม่ได้ใช้เครื่องเดียวกันนะดังนั้นมาตรฐานก็ต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้วเป็นธรรมดานะ อาการ perimenopausal symptom หรือ premenstrual symptom สามารถช่วยด้วยการกิน Primrose ได้จริงหรือเปล่า แล้วแต่คนครับบางคนกินเข้าไปไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาเลยนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะทดลองคุณก็กินตามที่ฉลากเขาเขียนไว้ก็ได้นะครับแล้วดูซิว่ามันได้ผลไหมถ้ามันได้ผลคุณก็กินแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ผลก็แปลว่าคุณเป็นคนที่ไม่ตอบสนองก็กินไปก็ไม่ช่วยอะไรก็ไม่ต้องกินเนาะเจาะน้ำไขสันหลังทำให้แขนขาอ่อนแรงแต่ยังขยับได้มันโดนอะไรข้างใน ไม่โดนเลยครับคือเจาะน้ำไขสันหลังไม่ควรจะทำให้แขนขาอ่อนแรงได้ยกเว้นว่าคุณมีโรคอะไรอย่างอื่นที่ซ่อนอยู่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเจาะน้ำไขสันหลังครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องไปถามคุณหมอแล้วว่าคุณมีโรคอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าเพราะว่าการเจาะน้ำไขสันหลังไม่ทำให้แขนขาอ่อนแรงครับเป็นไปไม่ได้เลยด้วยนะกินของดิบควรกินยาถ่ายพยาธิในคนไทยเป็นพยาธิในตับเยอะก็ควรครับแต่กินบ่อยแค่ไหนตอบไม่ได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่กินแต่ของดิบๆกินทุกวันเลยผมว่าคุณก็ทุกๆ2อาทิตย์คุณกินยาถ่ายพยาธิไปเลยนะครับเด็กไข้สูง39ถึงวิ่งเล่นได้ไม่รู้ตัวว่าป่วยตอบไม่ได้เหมือนกันครับคาใจไม่หายที่ไม่ได้ตรวจหลังโพรงจมูกถ้าคาใจเนี่ยไปเอกชนก็ไม่มีแผนกตรวจคลินิกก็ไม่มีอุปกรณ์เอางี้คุณไปบำรุงราษฎร์พรุ่งนี้บำรุงราษฎร์โรงพยาบาลกรุงเทพหาหมอ ENT แล้วขอเขาเลยครับหมอครับส่องกล้องให้หน่อยอยากจะรู้ว่าไอ้ข้างในมันเป็นอะไร ผมมั่นใจได้เลยว่าเขาส่องให้คุณแน่ๆนะอันนี้ชัวร์เลยนะเพราะว่าถ้าระดับนั้นมันมีแน่ๆนะฮะลองดูแล้วกันนะครับจะได้เลิกกังวลกับมันนะส่องกล้องมาแจ้งว่าเป็น lymphoid hyperplasia มันเกิดจากอะไรอันนี้ตอบไม่ได้ครับส่องอะไรมาส่องที่ไหนอะส่องที่ไหนแล้วเขาตัดชิ้นเนื้อมาตรวจแล้วถึงจะบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นเหรอคือ lymphoid hyperplasia เนี่ยมันหมายความว่ามันมีกลุ่มเม็ดเลือดขาวที่มันเยอะขึ้นมาเนื่องจากการตอบสนองต่ออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งต้องไปหาเอาเองว่ามันตอบสนองต่ออะไรดังนั้นเราต้องรู้บริบทแล้วว่ามียาอะไรที่เรากินเข้าไปแล้วทำให้เป็นแบบนั้นนะครับหรือการติดเชื้อมีโรคภูมิต่อต้านตัวเองอะไรสักอย่างที่ทำให้เป็นแบบนั้นหรือบางทีเราก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันเพราะว่ามีจากการติดเชื้ออะไรบางอย่างแล้วเชื้อมันหายไปแล้วแล้วก็เป็นแบบนั้นได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ นั้นเรื่องนี้คุณต้องไปสอบถามคุณหมอที่เขาส่องกล้องว่าส่องกล้องนี่ส่องตรงไหนส่องปอดส่องตูดส่องปากส่องที่ไหนนะครับหรือส่องตาส่องหูส่องจมูกมันมีได้ทุกที่ที่มันเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็เขาวินิจฉัยจากอะไรแล้วหมอเขาแนะนำว่าเฮ้ยมันต้องทำยังไงต่อเพราะว่ามันไม่เหมือนกันในแต่ละคนคุณวิไลกำลังเรียนภาษาเยอรมันเพื่อขอสัญชาติเยอรมันซึ่งมันยากมากรอบ2แล้วจะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเรียนภาษาที่2มันยากนะครับแน่นอนอยู่แล้วเราก็ต้องพยายามพูดมันบ่อยๆยิ่งพูดบ่อยทำให้ชีวิตจิตใจของเราทุกอย่างเป็นภาษาเยอรมันเอาไส้กรอกเยอรมันมากินที่บ้านทำขาหมูเยอรมันเอง
อธิบายเป็นภาษาเยอรมันทุกขั้นตอนเนี่ยอันนี้อาจจะช่วยคุณได้นะครับกินยาคลายกล้ามเนื้อหลังเล่นเวตมีผลต่อการพัฒนากล้ามเนื้อไหมไม่มีฮะทำไมปวดหลังเกิดจากอะไรเดี๋ยวปวดซ้ายเดี๋ยวปวดขวาถ้าเจาะหลังแล้วปวดซ้ายปวดขวานี่ไม่เกี่ยวกับการเจาะไขสันหลังแล้วครับถ้ามันจะปวดมันจะปวดตรงที่เจาะแค่นั้นที่เดียวเลยนะที่อื่นจะไม่ปวดถ้าปวดที่อื่นคุณต้องไปหาเหตุผลอย่างอื่นดังนั้นของกรณีของคุณเนี่ยผมคิดว่าคุณอาจจะมีปัญหาอื่นที่ไม่เกี่ยวอะไรกับการเจาะหลังแต่คุณไป fixate หรือไปคิดว่ามันเกี่ยวกับการเจาะหลังซึ่งไม่ถูกต้อง นั้นกรณีของคุณเนี่ยคุณควรจะต้องกลับไปหาหมอใหม่นะครับแล้วก็ถามคุณหมอเขาให้เขาตรวจร่างกายว่าสงสัยว่าอาการของเราเนี่ยเกิดจากอะไรเพราะว่าแน่ๆไม่ใช่เกิดจากการเจาะหลังครับบอกได้เลยนะน้องสาวเป็นมะเร็งระหว่างให้คีโมมีอาการชักเป็นอันตรายไหมครับเป็นอันตรายได้ครับต้องสอบถามหมอเขาว่าทำไมมันถึงชักได้นะครับ HDL85 ไม่ได้มากเกินไปครับดีแล้วนะไม่ต้องทำอะไรกับมันด้วยนะครับถ้ามีการรณรงค์ให้เก็บรกไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้าเพื่อปลูกถ่ายอวัยวะโดยที่ไม่ต้องรับบริจาคเห็นด้วยหรือเปล่าครับ เออถ้าถ้าการรณรงค์แบบเนี้ยทำกับคนทั่วไปเนี่ยตอบเลยครับไม่เห็นด้วยเพราะว่าโอกาสที่คุณจะได้ใช้รกจริงๆเนี่ยมันน้อยกว่า1%นต์นะครับดังนั้นจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงทั้งขั้นตอนการเก็บรกนะครับขั้นตอนการเอาไปเก็บรักษาไว้แล้วขั้นตอนการเอาออกมาจากการเก็บรักษาซึ่งต้องมาทำการเขาเรียกว่า thaw เซลล์คือทำให้เซลล์ที่เราแช่แข็งไว้มันออกมามีชีวิตใหม่นะครับคือต้องละลายมันออกมาอันนั้นก็มีค่าใช้จ่ายแพงมากด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ไอ้เซลล์ที่เราเอามาจากรกเนี่ยมันมีการใช้อยู่แค่อย่างเดียวคือการปลูกถ่ายไขกระดูกดังนั้นคุณต้องเป็นอะไรที่สามารถปลูกถ่ายไขกระดูกได้เช่นเป็นทาลัสซีเมียคุณอาจจะเป็นมะเร็งลิวคีเมียบางอย่างเป็น multiple myeloma เป็นไขกระดูกฝ่ออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นคุณไม่สามารถเอาเซลล์พวกนี้มาบอกว่าเฮ้ยเราเป็นโรคอัลไซเมอร์เราจะมาฉีดให้หายอัลไซเมอร์เราจะฉีดให้โรคปอดเราหายพังผืด เราเป็นโรคหัวใจเราฉีดให้โรคหัวใจเรามันหายไปอันนี้ไม่ได้ผมเคยทำคลิปเรื่อง stem cell ไปแล้วนะครับที่มันแล้วก็มีคนมาถามย้ำว่าเอ้ยถ้าเราจะเอามาจากลูกของเราน่ะเอามาจากรกเอามาจากสายสะดือรกเอามาจากตัวเราเองตั้งแต่ตอนแรกคลอดมันจะได้ผลเหมือนกันไหมไม่ได้ผลอะไรสักอย่างเลยครับยกเว้นว่าเอามาปลูกถ่ายไขกระดูกเท่านั้นนะครับเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้มันเป็นได้แค่นี้นะครับถ้าถามผมรณรงค์ให้ทุกคนทำไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนรวยเช่นแบบมีตังค์เป็นพันเป็นหมื่นล้านแล้วไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไรคุณทำไปเลยครับมันเศษตังค์คุณทำไปเลยนะแล้วถ้าเกิดสิ่งที่เขาไปรณรงค์เนี่ยเขาไปรณรงค์ที่หมู่บ้านเศรษฐีเช่นหมู่บ้านนี้ทุกคนมีเงินในบัญชีมากกว่าพันล้านทุกคนผมว่าโอ้ดีเลยครับสมควรอย่างยิ่งคุณเอาไปรณรงค์เลยนะเพราะว่ามันจะทำให้คุณแบบคนรณรงค์จะได้ตังค์เยอะๆนะครับ ถ้าผมเป็นคนรณรงค์ผมเป็นคนทำ stem cell เนี่ยผมจะไปหาหมู่บ้านเศรษฐีสักหมู่บ้านหนึ่งแล้วผมจะโฆษณาแบบนี้แหละมีโอกาสใช้นะถึงแม้ว่าจะน้อยกว่า1%แต่มันคุ้มค่ากับเงินที่คุณจะลงทุนไปถ้าสามารถที่จะเอามาต่อยอดได้ในอนาคตมันอาจจะช่วยให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้นคุณจะสามารถอยู่ค้ำฟ้าดูแลบริษัทของคุณไปยนต์ชั่วลูกชั่วหลานสามารถย้อนวัยได้ในอนาคตคุ้มเปล่าคุ้มแล้วผมเป็นไงรวยเลยมหาศาลทุกคนมาฝากหมดเลยมาเต็มไปหมดนะผมก็ทำอย่างนั้นแน่นอนนะ แต่ถ้าให้ผมเอาเงี้ยไปแบบสลัมเอ่อเอา stem cell มาฝากกับผมไหมอะไรเงี้ยคือคงจะไม่ดีแต่ผมจะมีธุรกิจอย่างหนึ่งก็นี่สิครับไปซื้อ stem cell มาแล้วผมจ่ายตังค์ให้เขาแล้ว stem cell พวกเนี้ยไปขายคนรวยคนรวยพวกเนี้ยมันไม่ค่อยฉลาดอยู่แล้วอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถช่วยแบบเฮ้ยมาฉีดผิวได้เอามาทำหน้าให้มันเด็กลงได้มันเชื่อหมดนะไม่ค่อยฉลาดเท่าไรนะ เพราะว่าตอนนี้มันยังทำไม่ได้แต่เขาไปเชื่อกันเพราะว่ามีหมอดังๆทำกันที่เยอรมันทำที่โน่นทำที่นี่ทำนะแต่ก็มันยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับปัจจุบันข้อมูลยังไม่ได้เจ๋งขนาดที่บอกว่ามันจะได้ผลแบบนั้นแต่คนพวกนี้เขาเชื่อไปก่อนเพราะเขาเชื่อในความเป็นไปได้เป็นไปได้สักนิดหนึ่งเขาเชื่อเลยนะซึ่งนี่แหละตัวทำเงินของพวกเราถ้าเราสามารถเอาไปขายคนรวยได้นะจบเลยแล้วก็ให้เงินคนจนไปนะคนจนก็จะได้เงินด้วยใช่ไหมเราขอซื้อสเต็มเซลล์จากรกเขาอะ เฮ้ยรกแม่ไม่ใช้ใช่ไหมยังไงก็ต้องทิ้งอะขอสักนิดหนึ่งเอาเลือดมาเอาสเต็มเซลล์มาใช้นะครับอย่างงั้นก็ดีเหมือนกันเจอรอยโรคที่ Terminal Ileum แจ้งว่าเป็น Lymphoid Hyperplasia เกิดจากอะไรส่วนใหญ่พวกนี้ก็เกิดจากการอักเสบที่มันมาจากแบคทีเรียหรืออาหารต่างๆนี่แหละครับไม่ต้องทำอะไรนะ
แต่คุณต้องถามคุณหมอเขาด้วยว่าเขาสงสัยว่าเป็นอะไรอื่นอีกหรือเปล่านะครับหมอบางคนบอกว่าทานยาลดไขมันอาจจะเป็นไขมันพอกตับอันนี้แสดงว่าคุณหมอท่านนั้นเนี่ยไม่เข้าใจกลไกการทำงานของยาตัวนี้เลยสักนิดเดียวนะครับดังนั้นถ้าถามผมเนี่ยไม่น่าเชื่อถือครับหมอท่านนั้นนะครับ เวลานอนใกล้หลับจะมีอาการสะดุ้งมีสาเหตุจากอะไร อันนี้ต้องไปตรวจการนอนหลับครับบางคนเป็นโรคที่ชื่อว่า PLMS Periodic Limb Movement Syndrome นะครับมันมีวิธีในการรักษาเหมือนกันนะบางคนก็มีเหตุผลที่เป็นแบบนั้นเช่นมีโลหิตจางกินยาต้านโรคซึมเศร้าบางตัวอยู่นะครับหรือมีโรคไตโรคเส้นประสาทบางอย่างก็จะเป็นแบบนั้นกรดไหลย้อนทำให้เป็นฝันร้ายได้มันเป็นได้ถ้าคุณมีอาการนะฮะ แม่โดนอะไรแมลงอะไรกัดไม่รู้เป็นตุ่มพองน้ำพาไปหาหมอสกินทำแผลเปิดเลเซอร์แผลด้วยก็ถ้าหน้าฝนก็แมลงก้นกระดกครับตัวดีเลยมันจะมาตอนไหนก็ได้มันกัดเราแล้วก็ไปแล้วนะก็จะเป็นตุ่มน้ำขึ้นมาแสบด้วยนะครับพวกนี้คันทั้งแสบเลยนะคิดยังไงกับ Ozempic เคยทำคลิปไปแล้วครับถ้าสงสัยก็ไปฟังคลิปนั้นดูนะฮะ เด็กที่เป็นโรคเกี่ยวกับความดันหลอดเลือดแดงไปปอดสูงไม่มีวิธีรักษาต้องให้ออกซิเจนตลอดเวลาถามว่าไม่มีวิธีรักษาจริงๆเหรอครับจริงครับประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าสงสารมากเพราะว่าโรคนี้ไม่มีทางแล้วจะตายด้วยตายทรมานด้วยเพราะว่ายาที่ดีๆเนี่ยที่ประเทศไทยไม่มีสักตัวเลยมันต้องเป็นยาที่ให้เข้าเส้นเลือดตลอดเวลา24ชั่วโมงตลอดชีวิตตลอดไปครับนั่นถึงจะเป็นวิธีในการรักษาซึ่งเมืองไทยไม่มีตัวที่ดีรองลงมาก็คือตัวที่ฉีดเข้าใต้ผิวหนังเมืองไทยก็ไม่มีอีกเช่นกันนะครับ เมืองไทยมียาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นยากินอยู่2-3ตัวนะซึ่งต่อให้ปรับยาดียังไงมันก็ไม่หายอยู่ดีนะครับถ้าถึงขั้นต้องใช้ออกซิเจนแล้วเนี่ยแปลว่ามันสุดทางแล้วครับนั่นไปสุดทางมีวิธีเดียวที่จะรักษาชีวิตไว้ก็คือการปลูกถ่ายปอดเท่านั้นและเมืองไทยการปลูกถ่ายปอดก็ไม่ได้ทำกันเยอะนะครับ2-3ปีมีสักเคสหนึ่งแถมถ้าเป็นโรคหลอดเลือดแดงในปอดเนี่ยมันมีความดันสูงการผ่าตัดจะยากกว่าการผ่าตัดชนิดอื่นเยอะ อัตราการตายจะสูงกว่าการผ่าตัดเปลี่ยนปอดจากโรคอื่นเยอะมากนะครับกินยาจิตเวชมา15ปีแล้วกินวัน1กำมือแบบนี้ไตจะเสียไหมครับไม่เสียครับแต่ถ้าไม่กินน่ะผมว่ามีปัญหาแน่นอนบอกแล้วไงครับว่าคุณไม่ต้องสนใจเรื่องไตเรื่องตับทั้งสิ้นหมอที่เขารักษาเนี่ยเขาเป็นคนบอกเองว่าควรจะต้องกินหรือไม่ควรกินคนที่กลัวตับไตเพราะไปฟังเขามาแล้วหยุดกินเนี่ยร้อยทั้งร้อยอะแย่ทุกคนนะฮะ หมอที่เริ่มทำงานตอนอายุ40แล้วไปต่อเฉพาะทางก็อยู่ในราชการไม่ถึง20ปีใช่ไหมครับก็ไม่ใช่ก็อยู่ไปเรื่อยๆก็ได้ครับเพราะอายุ71ก็ยังทำงานได้เนาะอ่านนิยายหรือดูซีรีส์บนเศร้าจะมีอาการแป๊บๆเหมือนเลือดหยุดเดินที่หัวใจตัวชาจะอันตรายไหมไม่ได้อันตรายครับใช้สกินแคร์เยอะไหมครับก็นิดหน่อยครับอยู่ในเมมเบอร์ครับข้างนอกไม่ได้มีให้ดูแล้วก็ไม่ได้บอกว่าใช้อะไรด้วยนะฮะส่องแล้วซื้อครีมกันแดดหน้าไปหมดแล้วทาก่อนนอนก็ดีนะครับ ทำอย่างไรให้เสมหะหายขาดหรือลดลงจากหลอดลมอักเสบลด COPD บอกเลยครับไม่มีทางหายครับของคุณเนี่ยผมเคยตอบคุณไปแล้วนี่คุณก็ส่งข้อความส่วนตัวมาถามผมอธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะว่ามันไม่มีทางหายนะครับถ้าเป็นหลอดลมอักเสบเรื้อรังเสมหะไม่มีวันหายตลอดชีวิตไม่มีวันนะครับมีวิธีเดียวคือต้องปลูกถ่ายปอดเท่านั้นวิธีเดียวในโลกนี้เลยที่ทำให้มันหายขาดนะครับอืม วิธีเดียวในโลกนี้เลยคุณอนุสรณ์นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่สามารถปลูกถ่ายปอดได้คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับแล้วอยู่กับมันครับเท่านั้นเลยนะส่วนวิธีเนี่ยของคุณต้องดูแลตัวยังไงคุณเคยส่งข้อความมาแล้วผมเคยตอบคุณไปทั้งหมดแล้วคุณย้อนไปอ่านนั้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะขอทุนเรียนยังนับเวลาราชการต่อก็ดีครับออกกำลังกายนอกอาคารกับออกในฟิตเนสที่มีแอร์มีผลต่างกันไหมไม่ต่างกันครับถ้าออกด้วยความหนักเหมือนกันนะ เราใช้รับปอดจากผู้บริจาคอย่างเดียวไหมใช่ครับสัญญาณอ่อนไม่เป็นไรครับพักผ่อนนอนกรนมีวิธีผ่าตัดแก้ไขให้หายไหมมีแต่ทำได้เฉพาะบางคนเท่านั้นครับการผ่าตัดบางทีตอนแรกหายตอนหลังก็กลับมาเป็นใหม่ได้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบนี้ด้วยผ่าตอนแรกมันดีขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาเป็นซ้ำดีที่สุดก็คือการใช้ CPAP นี่แหละนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะผ่าตัดก็ลองไปปรึกษากับหมอที่เขาผ่าตัดดูนะครับ
ไม่เคยเจาะหลังอยู่ดีๆก็ปวดถ้างั้นก็ไม่เกี่ยวอะไรกับการเจาะหลังก็ต้องไปตรวจดูนะครับว่าคุณมีการใช้กล้ามเนื้อที่มันผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับมีคนที่เจาะแล้วเดินไม่ได้แล้วเสียชีวิตด้วยออกข่าวอ่านแล้วช็อกก็ต้องไปหาเหตุผลเหมือนกันว่าคนนั้นเขาเป็นอะไรแล้วส่วนใหญ่มันไม่เกี่ยวอะไรกับการเจาะหลังนะอืม พวกเนี้ยหลายครั้งเนี่ยคนไข้ไม่เข้าใจแล้วพอไม่เข้าใจปุ๊บก็จะเอามาพูดอะไรต่างๆที่มันทำให้เราดูน่ากลัวแล้วก็บอกว่าลิงก์ว่ามันเกิดจากอันนี้แน่ๆเลยนะครับแล้วสุดท้ายก็มีปัญหาต่างๆตามมาแต่คนพวกเนี้ยควรจะต้องพาไปให้ระดับอาจารย์แพทย์เป็นคนตรวจดูซิว่าตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่เพราะหลายครั้งมันไม่ใช่สิ่งที่คนไข้เข้าใจเลยสักนิดเดียวแล้วมันก็ไม่ถูกด้วยนะครับปวดหลังมากโดยเฉพาะช่วงตื่นนอนแสดงว่าที่นอนคุณต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างนี่แหละต้องไปดูตรงนั้นนะฮะ เป็นรุ่นพี่ที่ St. Dominic ติดตามตลอดแล้วก็ขอบคุณนะครับรุ่นพี่รุ่นไหนครับเนี่ยรุ่นแบบรุ่น Sumo กิ๊กหรือเปล่ารุ่น2หรือเปล่านะรุ่นขนาดนั้นเลยนะครับวิธีดูแลเส้นผมและหนังศีรษะทางนี้ยังไม่ถึง30งอกผมงอกเนี่ยมันดูแลด้วยวิธีอะไรก็ไม่ได้ยกเว้นว่าคุณจะพักผ่อนเพียงพอนะครับพักผ่อนให้เพียงพอลดความเครียดออกกำลังกายทานอาหารให้มันสมดุลไม่ใช้สิ่งเสพติดต่างๆไปเจอธรรมชาติบ้างอยู่กับคนที่ควรอยู่อะไรพวกเนี้ยทำพื้นฐานได้แค่นั้นที่เหลือเป็นเรื่องของพันธุกรรมแล้วครับเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของเราได้นะครับถ้าจะย้อมมีข้อควรระวังอะไรหรือเปล่าก็ถ้าย้อมบ่อยมันก็มีปัญหาที่หนังศีรษะได้อยู่ดีครับเป็นหวัดปวดหัวนิดหน่อยหูอื้อควรออกกำลังกายหรือเปล่าออกได้ครับแค่อย่าไปฝืนมันถ้าออกแล้วมันอาการมากขึ้นก็ต้องเพลาๆลงมาหน่อยนะครับ ไม่ได้ทำงานแต่ยังปวดข้อนิ้วมืออยู่ก็ลองไปตรวจดูนะครับว่ามันเป็นจากอะไรนะครับขอบคุณคุณวรัญญานะครับที่สนับสนุนมานะครับเราให้ลูกโป่งไปก่อนนะรุ่น18เลยโอ้โฮรุ่นแบบห่างจากเราตั้ง12รุ่นแน่เอ๊ย13รุ่น13รุ่นส่งไดโนเสาร์ให้ Rosie กัดก็ขอบคุณครับการทำ LASIK ปลอดภัยหรือเปล่าส่วนมากก็จะปลอดภัยดีไม่มีปัญหาอะไรครับถ้ากังวลก็ลองไปปรึกษาหมอที่เขาทำ LASIK ดูได้นะครับ ฉีดสีทำ CT สแกนปอดพบก้อนนูน9x7มีภาษาอังกฤษว่า Cyst หมอเฉพาะทางเดือนหน้าจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าต้องรอพบหมอเฉพาะทางก่อนให้เขาบอกนะครับ Cyst เนี่ยไม่ได้แปลว่ามะเร็งครับ Cyst มันแปลว่าถุงน้ำนะฮะการพูดให้กำลังใจคนให้ความรู้นั้นถ้ามีความศรัทธาจะได้ผลดีมากๆวันนี้ได้ดูเรื่องคนเหล็กอืมจอห์นคอนเนอร์หัวหน้ากองพันโลกเสียงเขาพูดตรงใจเขาเชื่อคำพูดดีๆมีทางใจอ๋อก็ดีแล้วครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้เราอยู่อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะหายตัวเหมือนกันนะฮะส่งของขวัญให้ขอบคุณครับพี่ชัยออกกำลังกายโดยการออกกำลังกายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตสิ่งแวดล้อมทำจิตบำบัดร่วมด้วยช่วยให้หมอลดปริมาณหญ้าได้แต่ขึ้นกับโรคจิตเวชที่เป็นอยู่ด้วยใช่ครับดูคลิป Lucid Dream ไปแล้วบอกว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมที่บอกว่าโม้ไปเดี๋ยวไปพูดในไลฟ์อ๋อตรงนั้นคงพูดไปเรียบร้อยแล้วมั้งเพราะตอนนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันคือเรื่องอะไรที่ผมจะพูดนะครับดังนั้นเราคงจะไม่เอามาเล่าตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ จริงไหมถ้าเป็นทาลัสซีเมียมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วปวดแล้วปลูกไขกระดูกจากรกตัวเองมีโอกาสหายขาด100%ไม่ครับไม่จริงครับเพราะว่าถ้าเราเอาไขกระดูกของเราที่เราเป็นทาลัสซีเมียปลูกเข้าไปมันก็เป็นทาลัสซีเมียเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับมันจะเอาของตัวเองไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะหายคุณต้องเอาไขกระดูกของคนอื่นที่มันไม่ได้เป็นทาลัสซีเมียมาปลูกครับอืมยาทาสิวยี่ห้อเดียวกันเมืองไทยกับเมืองนอกราคาไม่เท่ากันก็ไม่แปลกนะครับ ประจำเดือนมีอาการปวดหลังล่างจังเลยไม่เคยเป็นมาก่อนเลยก็ถ้าไม่เคยเป็นมาก่อนเลยก็ควรจะต้องไปตรวจภายในดูนิดหนึ่งว่ามันเป็นปัญหาอะไรไหมครับออกกำลังกายฝึกลมหายใจอยู่ในป่าตามที่อาจารย์แนะนำกลับกทมลองถอดแมสขึ้นรถเมล์เดินเบียดคนเยาวราชอยู่เดือนหนึ่งผลคือ
ไม่ไอไม่จามสักแคกเยี่ยมเลยก็ไปอยู่กับป่าดีๆดีกว่านะครับไปอยู่ตรงไหนที่มีฝุ่นมันไม่ค่อยดีเท่าไรหรอกครับถ้าเกิดมี PM 2.5ตอนเนี้ยอาจจะไม่ไอเดี๋ยวต่อไปอาจจะไอก็ได้นะครับถ้าติดกาแฟทั้งวันจะเป็นอะไรไหมเป็นครับเยอะเกินไปก็ทำให้เรามีปัญหาเรื่องของการนอนอยู่ดีเนาะ ทำงานนั่งหน้าคอมทั้งวันปวดไหล่ลงสะบักมาหลังล่างสักพักเลยนะไปหน้าขามีโอกาสเป็นอัมพาตครึ่งซีกไหมถ้าโอกาสเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ไม่มีฮะแต่ว่าโอกาสที่จะปวดไม่หายตลอดชีวิตมีถ้าเกิดคุณยังไม่รีบแก้ไขท่าทางพวกออฟฟิศซินโดรมต่างๆให้มันดีขึ้นซึ่งผมเคยทำเรื่องออฟฟิศซินโดรมไปแล้วแก้ยังไงก็ลองไปดูในนั้นดูนะฮะเราฟังเป็นความรู้เป็นพอดคาสต์ไม่มีคำถามก็ดีแล้วครับ ฉีดยาผิดชั้นผิวหนังจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างก็ยาจะไม่ได้ผลครับอายุ22ถ้าเป็นคนจำช่วงวัยเด็กไม่ได้รวมถึงช่วงมปลายที่จำได้แค่บางฉากอนาคตมีโอกาสเป็นสมองเสื่อมหรือเปล่ามีครับแต่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณพูดมานะครับมันจะเสื่อมมันก็เสื่อมด้วยเหตุผลอื่นมากกว่าเวลาคนตายทำไมต้องขึ้นอืดหนอนมาจากไหนหนอนมาจากแมลงวันครับมันมาตอนที่คุณมองไม่เห็นนั่นแหละทำไมต้องขึ้นอืดเพราะว่าแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยมันสร้างแก๊สขึ้นมาได้จากการย่อยเซลล์ต่างๆที่มันตายไปแล้วครับ ขอบคุณคุณสิริอรดานะส่งดอกกุหลาบมาทุกวันเลยเราเอาไปปลูกได้แล้วมั้งเนี่ยออกกำลังกายครั้งหนึ่งเบิร์นได้กี่แคลผมไม่เคยนับมันเหมือนกันนะก็มีตั้งแต่แบบประมาณ100กว่าจนถึงแบบ700-800อย่างเงี้ยนะครับทานโดนัทก็ขอบคุณครับเคยไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่โรงพยาบาลมูลนิธิเทียมฟ้าไหมไม่เคยไปครับเป็นสะเก็ดเงินมีโอกาสเยอะไหมครับที่อนาคตมันจะเป็นลิมโฟมาเกี่ยวข้องกันไหมครับเกี่ยวข้องกันได้ครับ แต่โอกาสไม่น่าจะเยอะนะครับเยอะแค่ไหนคือตอบไม่ได้เหมือนกันต้องลองไปปรึกษาหมอที่เขาดูแลเรื่องนี้นะครับใจสั่นและหิวตอนกลางดึกเพิ่งเคยเป็นครั้งแรกแต่วันนั้นเหมือนเดิมปกติแบบนี้เป็นตัวบ่งบอกอะไรไหมไม่เป็นตัวบ่งบอกอะไรเลยครับกินแอลกอฮอล์ของหมักของดองแล้วปวดข้อเป็นเกาต์หรือเป็นเกาต์เสมอไปไหมครับไม่เสมอไปครับแต่ถ้าเกิดคุณกินแล้วเป็นแบบนั้นขึ้นมาทุกครั้งก็แปลว่าคุณอาจจะเป็นเกาต์ครับก็แค่อย่าไปกินมันเท่านั้นเองจะกินมันทำไมอะนะเนาะอันนี้คือหาเรื่องเจ็บตัวนะ โปรไบโอติกจากผักกาดดองน้ำซาวข้าวมีเยอะหรือเปล่าไม่น่าจะเยอะครับอืมเจาะกระดูกสันหลังเวลาเจ็บเท่านั้นเวลาเจาะ2ครั้งอายุ60เมื่อ6คือเจาะน้ำไขสันหลังกับเจาะกระดูกสันหลังไม่เหมือนกันเลยนะเจาะน้ำไขสันหลังคือการแทงทะลุช่องว่างระหว่างกระดูกเข้าไปในถุงที่มันมีไขสันหลังอยู่แล้วในนั้นมันจะมีน้ำแล้วเอาน้ำออกมาตรวจ การเจาะกระดูกเนี่ยคือเป็นการเจาะไขกระดูกที่อยู่ข้างหลังตรงสะโพกนะครับมันเจาะเข้าไปในกระดูกเพื่อเอาตัวกระดูกแล้วก็เลือดที่อยู่ในกระดูกมาตรวจอันนี้แตกต่างกันนะใช้วินิจฉัยโรคไม่เหมือนกันคนละอย่างกันเลยนะครับมันจะเป็นแบบนี้นี่แหละมีความรู้แทบทุกด้านก็พยายามจะมีครับ แม่ต่อต้านผงชูรสที่บ้านซื้อมาโดนบ่นแต่แม่ชอบกินของหวานเราพูดบ้างแม่ไม่ค่อยฟังจะพูดยังไงดีไม่ต้องพูดครับเพราะถ้าพูดไปแม่ก็ไม่ฟังถูกไหมฮะเราไม่มีความจำเป็นต้องไปเถียงกับใครนะคือของบางอย่างเนี่ยเถียงไปแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมาถ้าแม่เขาชอบเราก็บอกแม่รู้ใช่ไหมว่ามันไม่ดียังไงถ้าแม่รู้แล้วเราก็ไม่ต้องพูดซ้ำอีกแล้วถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเราก็บอกว่าแม่ก็เลือกทางเดินชีวิตของตัวเองเนาะที่เป็นเบาหวานก็อย่างนี้นี่แหละแล้วเบาหวานมันแย่ลงก็ไม่ต้องไปโทษหมอที่เขารักษาไม่เก่งนะโทษตัวเองที่เรากินเข้าไปทุกวันนั่นแหละนะฮะเราไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้บางอย่างเนี่ยโตแล้วทุกคนรู้ดีกันนะครับส่องกล้องกระเพาะอาหารตรวจเนื้อพบ intestinal metaplasia mixed type classic เป็นมะเร็งกระเพาะมากหรือเปล่าธรรมดาครับยังไม่ถือว่าเยอะเท่าไร intestinal ไม่ใช่ ไม่ใช่ gastric metaplasia อย่างงี้ก็โอกาสน่าจะเกี่ยวข้องกับลำไส้เล็กมากกว่านะครับ ดังนั้นต้องถามคุณหมอที่เขารักษาแล้วนะผมตอบอาจจะไม่ถูกต้องถ้าคุณกังวลอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของเฉพาะทางเนี่ยคุณควรจะต้องถามคุณหมอที่เขาดูแลคุณนะเออมันมีเหตุอะไรไม่รู้ที่ต้องมาถามคนที่แบบไม่มีความรู้ด้านนี้หรือไม่เคยเห็นผลของคุณซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยแฟร์เท่าไรนะครับ CT Calcium Score นอกจากพยากรณ์ความเสี่ยงเส้นเลือดหัวใจสามารถพยากรณ์ความเสี่ยงเส้นเลือดสมองได้ด้วยหรือเปล่า
มันอาจจะได้ครับแค่อาจจะเฉยๆนะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับถูกวินิจฉัยว่าเป็นวัณโรคปอดที่ผ่านมาทานยามาจนเข้า5เดือนหมอบอกว่าผล culture ยังมีเชื้อดื้อยา Rifampicin ต้องเริ่มสูตรยาใหม่กิน3ตัวกับ Levofloxacin กินปีครึ่งท้อจังเลยถ้าว่าต้องทานยานานขนาดนั้นไหมครับใช่ครับอันเนี้ยต้องทานยา TB รังเนี่ยมันรักษาได้นะเพียงแต่ว่ามันจะต้องทานยาระยะยาวให้มันหายจริงๆนะครับถ้าดื้อ Rifam เนี่ยก็ต้องกินยาให้มันนานกว่านั้นนะส่วนใหญ่ต้องเป็นแบบ9เดือนขึ้นไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับรู้ว่ามันลำบากแต่ว่าอย่างน้อยคุณก็รู้ไว้แล้วกันว่ามันยังมีทางรักษาถ้าคุณมาเกิดสักสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมตอนเด็กๆเนี่ยบอกเลยครับว่าถ้าคุณเป็นแบบเนี้ยคุณไม่รอดแล้วคุณตายแน่นอนตายทรมานด้วยนะตายแบบโดน TB กินปอดตายไปแต่ตอนเนี้ยคุณโชคดีที่มันเกิดในสมัยนี้ที่มันยังมีวิธีในการรักษาคุณจงแบบขอบคุณพระเจ้าหรือขอบคุณใครก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณศรัทธาว่าดีมากที่โลกนี้ในปัจจุบันนี้มันยังรักษาได้ครับ ฟ้าทลายโจรแบบเม็ดดีหรือเปล่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นแล้วครับโดนถอดออกจากการเป็นยาในการรักษาโควิดเรียบร้อยแล้วซึ่งทำให้หลายๆคนที่เป็นสายสมุนไพรนี่โวยวายกันใหญ่เลยอุ๊ยจะมีนายทุนใหญ่มาถอดออกหรือเปล่ามันเป็นเพราะบริษัทยา Big Pharma อะไรหรือเปล่าไม่เกี่ยวอะไรกันเลยมันเกี่ยวเพราะว่าคุณเนี่ยมีโควิดมาตั้ง4ปีแล้วไม่ยอมทำวิจัยให้มันออกจบเรื่องให้มันทั่วโลกเขาเห็นไปเลยนะครับในเมื่อไม่มีวิจัยเราให้เวลามา4ปีแล้วมันมากพอแล้วที่เราจะบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่มีวิจัยก็แปลว่าคุณไม่อยากทำแล้วแหละจะเอามาเป็นตัวแนะนำคงไม่ได้แล้วล่ะครับนะดังนั้นถ้าเกิดคุณจะกินก็ถ้าสมมุติเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆใช้ไปเถอะนะครับแต่ถ้าจะมาหวังผลกับมันมากนี่คงไม่ได้เนาะการเข้า Lucid Dream ก่อนวัยคนที่หมอพูดในคลิปนี่เกิดจากอะไรไม่ได้พูดเรื่องนั้นเลยครับผมไม่เคยบอกว่าเข้า Lucid Dream ก่อนวัยอันควรนะ คุณลองไปฟังผมใหม่ผมพูดอย่างอื่นเสียมากกว่าผมพูดว่าการที่คุณเข้าไปใน Lucid Dream แล้วคุณควบคุมฝันได้จากนั้นคุณไปเปิดกล่องดำที่อยู่ในฝันก่อนที่คุณจะมีความสามารถที่จะรับมือกับมันได้นั่นแหละครับคือปัญหา Lucid Dream ไม่มีคำว่าก่อนวัยอันควรคุณจะเข้าตอนไหนก็ได้ Lucid Dream มีหลายขั้นคุณจะเข้าไปโดยที่คุณแบบรับรู้ต่างๆเข้าใจว่าฝันคืออะไรจำได้รู้ตัวว่ากำลังฝันอยู่นี่คือ Lucid Dream ขั้นแรกแต่คุณจะทำอะไรกับมันไม่ได้เลย ถ้าขั้นเหนือกว่านั้นคือคุณต้องสามารถควบคุมความเป็นไปต่างๆในฝันให้คุณที่คุณอยากจะให้มันเป็นได้แล้วพอคุณถึงขั้นนี้ปุ๊บมันก็จะมีบางบริเวณในฝันซึ่งมันเป็นความทรงจำที่สมัยก่อนเราไม่อยากจะจำร่างกายเรามันเลยทำให้เราจำไม่ได้นะครับอาจจะเป็นความทรงจำวัยเด็กเรื่องที่คุณรับไม่ได้นะครับแล้วคุณยังแบบอยากรู้ว่ามันคืออะไรอยากจะไปรับรู้อยากจะเปิดมันออกมาให้ได้เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าคุณรับรู้แล้วคุณรับไม่ได้อยู่ดีเนี่ยนั่นแหละที่จะเกิดปัญหานะครับ ADHD แบบไม่ใช้ยาแก้ยังไงบ้าง อันนี้ต้องไปปรึกษาคุณหมอจิตเวชครับ ผมไม่สามารถตอบแทนได้ว่าจะต้องแก้ยังไงนะครับอืมแต่ที่แน่ๆนะไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรอะการออกกำลังกายช่วยเสมอนะครับโดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบเต็มที่ออกให้มันเหนื่อยหรือเล่นกีฬาอย่างเงี้ยอย่างมีญาติผมคนหนึ่งเขาเป็น ADHD แล้วก็เพี้ยนมากเลยให้ทำอะไรก็ไม่ทำกินยามันก็กินได้บ้างไม่ได้บ้างตอนหลังอะรู้ว่ามันชอบกีฬาเล่นกอล์ฟให้มันไปเล่นกอล์ฟเล่นจนเก่งตอนนี้ก็หายเลยโดยไม่ต้องกินยานะครับแล้วมันต้องมีอะไรที่ทำให้เราอยู่กับมันได้นานๆอะมันถึงจะดีนะครับ เคยกินกาเฟอีนจากน้ำอัดลมต่อวันเยอะมากๆเป็นเวลานานจนถึงจุดหนึ่งที่กินแล้วปวดหลังไม่เกี่ยวอะไรกับปวดหลังครับแล้วมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับกระดูกพรุนหรือเบาหวานด้วยครับถ้าอยากรู้ว่ามันกระดูกพรุนหรือเบาหวานไปตรวจครับนะครับตรวจปุ๊บก็รู้เลยมันไม่ได้ยากอะไรนะหลอดเลือดใหญ่ artery โป่งพองตรงช่วงอกมีการรักษายังไงบ้างก็ขั้นแรกต้องควบคุมความดันให้มันดีเสียก่อนนะครับถ้ามันใหญ่เกินหรือมันขยายขนาดขึ้นก็ต้องผ่าตัดครับมีแค่นี้เลยนะครับ ตรวจเลือดผิดปกติทุกอย่างมีแค่ไขมันเลือดค่อนข้างสูงความดันสูงมากสาเหตุของความดันคืออะไรร่างกายก็ไม่อ้วนด้วยครับสาเหตุความดันก็เป็นจากพันธุกรรมของคุณก็ได้นะครับมันไม่จำเป็นต้องอ้วนที่จะต้องความดันสูงอันนี้เป็นสิ่งที่คนทุกคนเข้าใจผิดหมดเลยว่าต้องอ้วนความดันถึงจะสูงไม่ต้องครับผอมก็ความดันสูงได้นะครับแล้วบางคนมีการหยุดหายใจในขณะหลับซึ่งหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่อ้วนฉันไม่กรนฉันเป็นได้ยังไงไม่ต้องกรนครับคนเอเชียเนี่ยรูปกะโหลกของเขาเนี่ยแตกต่างจากชาวต่างประเทศชาวอเมริกา ดังนั้นคนพวกนี้ก็จะกรนได้หรือหยุดหายใจในขณะหลับได้ซึ่งก็ทำให้ความดันสูงได้ด้วยถ้าคุณไม่ไปตรวจการนอนหลับไม่มีทางเลยที่จะรู้นะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่เคยตรวจมาก่อนก็ไปตรวจซะนะครับถ้าเจอ
ใส่ CPAP หายเลยถ้ามันเกิดจากอันนี้นะแต่ความดันโลหิตสูงไม่จำเป็นจะต้องมีสาเหตุเดียวครับมีหลายสาเหตุก็ได้เช่นถ้าเกิดคุณมีความดันสูงจากพันธุกรรมจากการหยุดหายใจในขณะหลับอ่าจากความเครียดหรือจากอะไรก็แล้วแต่รวมกัน3อย่างแล้วคุณแก้อย่างหนึ่งความดันมันก็ไม่ลงมาเป็นปกตินะเพราะว่ามันยังมีอีก2สาเหตุยังอยู่กับที่มันยังไม่หายนะครับขอบคุณพี่แอลนะครับที่สนับสนุนมาอีกรอบหนึ่งเราให้ลูกโป่งก่อนเอาลูกโป่งไปเล่นเลยโตขึ้นไม่แน่จะเห็นแบบพี่แอลเดินเล่นอยู่แถวบ้านแล้วถือลูกโป่ง2อันน่าสนุกดีเหมือนกันตรวจได้ไหมว่าคนคนหนึ่งเคยท้องมาแล้วกี่ครั้งไม่ได้ครับฟังคลิปเรื่องก้อนที่ปอดหลายรอบไปตรวจสุขภาพเจอบังเอิญเจอแต่ไม่มีอาการอะไรเลยตรวจเจอใจหายเลยเวลาเจอหมอเรื่องโรคเนี้ยถามให้เข้าใจทุกอย่างก่อนออกจากห้องเสมออย่าออกมาแล้วมาสงสัยทีหลังว่าหมอเขาไม่พูดตรงนี้ทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้คุณถามให้เรียบร้อยก่อนถ้ากลัวว่าจะลืมว่าจะถามว่าอะไรจดเข้าไปก่อนครับทำการบ้านก่อนเลยจดเข้าไปก่อนนะว่าจะถามอะไรกังวลอะไรเขียนมาลงให้หมดเวลาไปหาหมอเนี่ยทำเป็นข้อๆแบบนี้แล้วยื่นให้หมอเขาจะได้ตอบของคุณมาให้ได้ให้คุณเข้าใจได้นะครับแต่ที่แน่ๆที่คุณต้องรู้นะโรคนั้นโรคอะไรก้อนนี้มีโอกาสเป็น benign หรือ malignant มากกว่ากันแล้วจำเป็นจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมหรือไม่จำเป็นต้องทำหรือจะต้องตรวจติดตามต่อไปถ้าตรวจติดตามต่อไปหลายคนก็จะกังวลนี่ถ้าทิ้งไว้แล้วไปตรวจ CT สแกนอีก6เดือนหน้าเนี่ยฉันจะเป็นมะเร็งก่อนหน้านั้นไหมกังวลปุ๊บก็ถามหมอเข้าไปเลยครับไม่ต้องมาถามผมนะไปถามหมอว่าหมอคะเนี่ยที่หมอบอกว่าให้6เดือนมาทำ CT สแกนซ้ำเนี่ยระหว่างนี้ถ้ามันเป็นมะเร็งจะทำยังไงถามเขาไปเลยครับให้เขาตอบซะนะเป็นวัณโรคปอดรักษาครบแล้วชอบปอดติดเชื้อมีโอกาสกลายมาเป็นมะเร็งปอดได้ไหมครับได้ครับอืมดังนั้นคุณจะต้องออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะครับวัคซีนป้องกันปอดอักเสบก็ไปฉีดซะนะฮะอืมขอบคุณคุณแนนนะครับที่สนับสนุนมานี่มีแต่คนเดี๋ยวนี้มีแต่คนอยากได้ลูกโป่งนะเราเป็นไม่แน่อาจจะถือลูกโป่งกันทุกคนก็ได้นะเน้นเรื่องการออกกำลังกายทุกวันนี้ใช่ผมเน้นเรื่องการออกกำลังกายครับมันแก้ไขได้แทบจะทุกอย่างอายุ50ขาบวมได้2 ปีเป็นไปได้เพราะวัคซีนโควิดหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้เลยครับเราไม่ต้องโทษวัคซีนโควิดเลยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เราขาบวมมันต้องไปหาเหตุผลอื่นแล้วแหละว่าทำไมขามันถึงบวมเช่นบางคนมีโรคไตอยู่บางคนมีโปรตีนต่ำอยู่โปรตีนรั่วมาทางไตบางคนเป็นคนที่กินเค็มเยอะนะครับบางคนเป็นคนที่มีหลอดเลือดที่ขาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยไอ้พวกนี้แหละยิ่งแก่จะยิ่งเป็นได้ง่ายนะครับ นักธุรกิจผู้หญิงไทยที่เป็นโรคไหล่ตายต้องมีโรคประจำตัวไม่ต้องมีครับใครก็ไหล่ตายได้ครับมันเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมอย่างหนึ่งซึ่งจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้เลยไม่มีใครบอกได้ก่อนแล้วก็ไม่มีอาการเตือนด้วยส่วนใหญ่แล้วยาลดเกล็ดเลือดต้องกินตลอดชีวิตขึ้นกับคุณหมอเขาวินิจฉัยว่าเป็นโรคอะไรครับถ้าคุณหมอเขาแนะนำว่าต้องกินตลอดชีวิตต้องกินครับกินอะไรเพิ่ม HDL ครับไม่มีตัวไหนที่เพิ่ม HDL ได้ครับมีแค่อย่างเดียวคือการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเท่านั้นที่สามารถเพิ่ม HDL ได้แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนออกแล้วมันจะต้องสำเร็จตามนั้นนะฮะ ปลาดอลลี่ไม่เพิ่ม HDL ครับอายุ30เข้าโรงพยาบาลขาดโพแทสเซียมตื่นมาไม่มีแรงขยับตัวทำไมมันขาดง่ายมันไม่ได้ขาดง่ายหรอกครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นคนอดอาหารนานๆแล้วก็เป็นแบบนั้นส่วนใหญ่ในกรณีที่ถ้าเรากินอาหารตามปกติแล้วอยู่ๆมันเป็นนะแปลว่าต้องมีโรคอะไรซ่อนอยู่เช่นโรคไทรอยด์เป็นพิษโดยเฉพาะในผู้ชายเนี่ยจะเจอบ่อยเลยนะฮะเราก็ต้องไปหาเหตุผลพวกนั้นมาเหมือนกัน โรคสะเก็ดเงินเคยไปปรึกษาหมอเฉพาะทางสูอย่างอยากฉีดวัคซีน HPV หมอฉีดได้แต่พอปรึกษาหมอผิวหนังที่รักษาสะเก็ดเงินเขาแนะนำว่าไม่ควรฉีดควรเชื่อท่านไหนดีครับควรเชื่อท่านที่แนะนำให้ฉีดครับลำไส้แปรปรวนทำให้มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้เพิ่มขึ้นไหมไม่ครับมีโอกาสหายขาดไหมมีครับผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ไปฟังดูนะฮะดื่มน้ำวันละ2 ลิตรแบ่งดื่มยังไงถ้าไม่มีเวลาดื่มทีเดียวมันไม่ต้องดื่มทีเดียวเยอะครับแบ่งดื่มจะดีกว่าดื่มทีเดียวเยอะๆเนี่ยมันอืดท้องอะแต่มันก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะ ขอบคุณคุณเรวิสานะครับนี่อยากได้ลูกโป่งอีกคนหนึ่งช่องเรามันมีแต่ใครนะแปลกดีนะคนพวกเราเด็กๆกันหรือเปล่าไม่มีใครเด็กสักคนนะมีแต่คนอยากได้ลูกโป่งเราก็ให้กันทั้งนั้นนะครับ
อันนี้อะไรยังมีติดบ้านอยู่เลยฟ้าทะลายโจรก็ถ้าป่วยเล็กน้อยก็ใช้มันก็ได้นะครับอืมอันนี้ผมอ่านไม่รู้เรื่องของอารีรัตานะครับอ่านมาแล้วไม่เข้าใจเลยว่าเขียนว่าอะไรให้เขียนมาใหม่นะครับเอามะขามป้อมมาดองกับน้ำผึ้งทำเป็นยาแก้ไอได้หรือเปล่าก็ถ้ามันช่วยได้ก็ลองดูนะครับก็น่าจะได้แหละแต่สำหรับผมไม่เคยเอามันมาดองรวมกันนะผ่าตัดปีกมดลูกมา20กว่าปียังไม่เคยทานยาบำรุงอะไรเลยต้องทานฮอร์โมนหรือเปล่าไม่จำเป็นครับก็ลองไปตรวจดูนะกระดูกพรุนรักษาได้ไหมครับรักษาได้ครับผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ คุณธนาวุฒิคุณก็อยากได้ลูกโป่งใช่ไหมล่ะผมรู้นะให้ก็ได้นี่วันนี้มีคนอยากได้ลูกโป่งกันหลายคนถ้าผมกลับเมืองไทยไปแล้วมีคนถือลูกโป่งมาเยอะๆเนี่ยน่าจะมาจากช่องผมนี่แหละผมรู้แล้วพวกคุณอาจจะเป็นแบบเฮ้ยจริงๆจริงๆอยากได้ลูกโป่งเหมือนเด็กอยากได้ลูกอมอยากได้สติกเกอร์เหมือนเวลาไปหาหมอเด็กเนาะแต่โตแล้วอะมันยังมีความอยากได้ยังมีความเป็นหมูเด้งอยู่ในตัวมันอายอะแต่ว่าไม่เป็นไรครับอายก็ช่างมันเราอยากจะถือลูกโป่งเรื่องของเราเนาะ อืมดีนะครับยามุ่งเป้ามีผลข้างเคียงแบบคีโมไหมครับมีแต่คนละอย่างกันเลยครับผลข้างเคียงก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ไม่มียาอะไรในโลกนี้ที่ไม่มีผลข้างเคียงนะมีหมดทุกตัวนะครับแต่จะมากหรือจะน้อยแล้วแต่นะครับแม่นเหมือนตาเห็นเขาตรวจเจอค่าไทรอยด์สูงมันก็แง่แน่นอนมันต้องมีโรคอะไรซ่อนอยู่ในร่างกายอยู่แล้วโรคนี้ใครๆเขาก็รู้จักกันนะครับ ป้าอายุ75ขาบวมมากเป็นโรคหัวใจโตเบาหวานความดันสูงรักษายังไงก็ไม่หายเบาหวานไม่มีทางหายครับความดันสูงก็ไม่หายครับพวกเนี้ยวิธีก็คือต้องคุมปากตัวเองในการกินจะทำยังไงให้กินแล้วไม่ได้แล้วคุมเบาหวานได้ก็คือคุณต้องเอาอาหารที่มันสดใหม่มาทำกินเองโดยที่คุณไม่ต้องปรุงอะไรทั้งสิ้นนะครับมันจะได้ไม่หวานของหวานขนมรู้อยู่แล้วว่าไม่ควรกินก็อย่าไปกินนะฮะยาใช้ตามที่มัน คุณหมอเขาแนะนำกำลังกายออกทุกวันไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นที่จะไม่ออกกำลังกายนะเพราะว่าคนไข้ใน ICU ที่อาการหนักผมยังให้เขาออกกำลังกายเลยนะคนไข้นอนติดเตียงเรายังให้เขาออกกำลังกายเลยคนสูงอายุแค่ไหนก็ออกกำลังกายได้ดังนั้นไม่มีข้ออ้างใดๆในโลกนี้ที่จะทำให้คุณไม่ออกกำลังกายนะแล้วถ้าทำแล้วมันจะดีด้วยซ้ำไปนะครับทำไมปัสสาวะมีเม็ดเลือดแดงออกมาเยอะอันนี้ตอบไม่ได้แล้วครับมีตั้งหลายสาเหตุเช่นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเป็นนิ่วเป็นประจำเดือนแล้วมันปนมา หรือเป็นเพราะว่ามีมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะได้หมดทุกอย่างดังนั้นต้องไปสอบถามคุณหมอที่เขาตรวจเรานะครับถึงจะบอกได้คุณโมรินี่วันนี้เป็นแฟชั่นอยากจะได้ลูกโป่งนะเราก็ให้ลูกโป่งกันหลายๆคนเอาไปเล่นกันแล้วกันอย่างนี้ได้ไหมลูกโป่งแต่วันนี้ประเทศไทยแบบนี้ฝนตกนะฮะทานสมุนไพรพวกขมิ้นชันและวิตามินบีรวมโคคิวเทนพร้อมอะทอร์วาสเตตินมีผลอะไรไหมขมิ้นชันกับอะทอร์วาสเตติน2ตัวเนี้ยมันอาจจะตีกันต้องระวัง ต้องระวัง ถ้าคุณกินมาแล้วค่า SGPT สูงเนี่ยคุณต้องระวังมากๆเลยเพราะขมิ้นชันและตัวดีตัวมีปัญหาเลยห้ามกินร่วมกับ Atorvastatin ถ้าคุณกินอยู่อะหยุดเสียนะครับแล้วช่วงนี้คุณอาจจะต้องหยุด Atorvastatin ไปก่อนด้วยซ้ำไปนะครับแล้วลองกลับไปหาหมอใหม่เลยแล้วไปบอกเขาด้วยว่าคุณกินขมิ้นชันอยู่เพราะว่าขมิ้นชันน่ะ Curcumin พวกเนี้ยมันชอบมีปัญหากับเอนไซม์ตับพวกเนี้ยโดยเฉพาะถ้าเกิดกินร่วมกับ Statin Maltodextrin มีข้อเสียอะไรไหมถ้าทานเพื่อเพิ่มน้ำหนัก มันเป็นการเพิ่มน้ำหนักที่ไม่ดีเอางี้ดีกว่ามันเป็นน้ำตาลอย่างหนึ่งนี่แหละที่ถ้าถามผมนะผมก็จะไม่ใช้ตัวนี้ในการเพิ่มน้ำหนักมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยด้วยซ้ำไปนะครับไม่กินอาหารเช้าได้ไหมได้ครับผมก็ไม่กินเนาะโรซี่ตื่นยังโรซี่หลับอยู่ตรงเนี้ยนอนกรนอยู่นะครับใช้ APAP ตั้งค่าออโต้แล้วพรินต์รีพอร์ตออกมาค่าปกติจำเป็นต้องไปตรวจการนอนหลับหรือไม่ มันแปลว่าอะไรหมายความว่าคุณไม่เคยตรวจมันมาก่อนแล้วเอามันมาใช้แล้วไม่เป็นอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าคุณเคยตรวจมาแล้วมันเป็นแล้วเอามาใช้แล้วมันไม่เป็นอะไรมันมี2กรณีนะครับดังนั้นคุณต้องบอกผมว่ากรณีที่คุณคือมันเป็นยังไงกรณีไหนกันแน่
ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยตรวจมาก่อนแล้วคุณมาใช้ APAP แล้วตรวจออกมาปกติเนี่ยนะบอกได้เลยครับว่าคุณอาจจะเป็นการหยุดหายใจขณะหลับก็ได้หรือคุณอาจจะไม่เป็นตั้งแต่แรกเลยก็ได้ไม่สามารถตอบได้นะครับเพราะว่าเครื่องมันปรับให้ความดันเหมาะสมกับทางเดินหายใจของเราอยู่แล้วส่วนถ้าเกิดคุณเคยตรวจมาแล้วมันเป็นแล้วมาใช้เครื่อง APAP ใช้ไปเสร็จปุ๊บรีพอร์ตกลับมาปกติแปลว่าคุณปรับความดันได้ดีแล้วคุณไม่จำเป็นต้องไปตรวจอะไรเพิ่มเติมก็ได้ถ้าเกิดไม่อยากจะกลับไปตรวจก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าในอนาคตคุณอาการแย่ลงก็ควรต้องกลับไปตรวจเนาะติดตามนักวิทยาศาสตร์ช่องไหนบ้างก็จะมีคุณ Sabrina นะครับที่ผมติดตามอยู่คนหนึ่งนะและเป็นคนหลักเลยแมกนีเซียมทานตอนไหนถึงหลับดีตอนหลังอาหารเย็นครับทุกคนในช่องมีหัวใจเป็นเด็กนั่นแหละเนาะผู้ป่วยมะเร็งถ้าไม่ทานนาน3 สัปดาห์กินยาระบายก็ยังไม่ถ่ายมีผลเสียมากเลยครับพวกเนี้ยถ้าไม่ถ่ายนะมันอาจจะลำไส้แตกแล้วเสียชีวิตได้ทันทีเลยสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องทำยังไงก็ได้ให้ถ่ายนะครับบางคนเนี่ยมีอุจจาระที่แข็งเป็นก้อนหินเนี่ยอยู่ตรงก้นเนี่ยเราต้องไปล้วงเอามันออกมาไม่งั้นก็ไม่ถ่ายนะครับแล้วก็ต้องให้กินน้ำเข้าไปเยอะๆแต่มันมีวิธีหนึ่งซึ่งคนไหนไม่ถ่ายก็เอาวิธีนี้ไปใช้นะฮะ คือให้กินน้ำยาตัวหนึ่งที่เขาเอาไว้เตรียมลำไส้เพื่อการส่องกล้องที่อเมริกาในยี่ห้อ Golightly นะเมืองไทยนี่ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเหมือนกันนะฮะแต่มันเป็นโพลีเอทิลีนไกลคอลที่เราจะดื่มเข้าไปทั้งหมดดื่มไปเลยครับเป็นลิตรเลยอะดื่มไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะอึออกมาได้ดื่มไปเรื่อยๆเลยนะฮะมันยังไงก็จะอึออกมาได้อยู่ดีไฮโดรเวย์เคยทานไหมหมายความว่าเวย์ไฮโดรไลเซตหรือเปล่า กลัวเรื่องสิวจาก isolate way ไม่ต้องกลัวครับไม่ว่า way ตัวไหนมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละครับถ้าเกิดคนไหนที่ไวต่อพวกนี้มากๆต่อให้คุณกิน way hydrolyzate ก็เกิดได้อยู่ดีแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะลองก็ได้นะครับอืมนั่งทับหมาที่เลี้ยงไว้หมาจะแบนเหมือนหมอนอาจารย์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคุณลองดูแล้วกันเดี๋ยวมันก็กัดเอาได้เนาะงานโรงเรียนต้องเข้าไปอยู่ในกระเช้าลูกโป่งอ๋อก็ดีนะครับวิธีป้องกันการกลับมาเป็นฝีคันสูตรอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับคือมันต้องผ่าตัดให้หายเลยแล้วก็การดูแลสุขภาพบริเวณนั้นอย่าให้มันชื้นอ่ะอย่าให้มันอับอย่าให้มันชื้นไม่งั้นมันจะเป็นอีกนะครับแล้วก็อย่าใส่อ่ากางเกงหรืออะไรที่มันเสียดสีเยอะไม่งั้นจะยิ่งเป็นนะครับฮาร์ทเรทต่ำประมาณ50-55ขึ้นวันเล็กบันเดิลบลานบล็อกเอ็กโคผลปกติแคลเซียมผลเป็น0ไม่ต้องทำอะไรครับไม่น่ากังวลเลย อืมผมตัดผมทรงอะไรไม่รู้เหมือนกันครับผมตัดผมด้วยตัวเองดังนั้นไม่เคยตั้งชื่อทรงไว้คุณก็ตั้งชื่อแล้วกันที่ชื่อทรงหมูไม่เด้งแล้วกันหมูแบนทรงหมูแบนนี่ทรงนี้ทรงหมูแบนนะต่อมลูกหมากโตรักษาหายไหมครับหายได้ครับผ่าหายลุบหายเลยครีตินน่ากลัวต่อไตไม่น่ากลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ได้ทำให้เกิดสิวด้วยนะฮะบางคนเป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งตับถึงต้องมีเลือดปนออกมาก็ถ้าเกิดว่ามะเร็งตับเนี่ยไม่ควรจะมีเลือดปนออกมากับอุจจาระครับถ้ามันจะออกมาก็คือมันจะต้องออกมาในลำไส้เราซะก่อนแล้วมันไปทำให้เซลล์ตรงบริเวณนั้นน่ะมันเสียไปกดโดนเส้นเลือดฉีกขาดก็เลือดออกมาได้นะครับญาติแฟนเป็นนิ่วในถุงน้ำดีแล้วตัดไปมันจะเป็นผลต่อกระเพาะอาหารการย่อยหรือเปล่ามีผลได้ครับถ้าเกิดกินของมันเข้าไปหลังจากที่คุณตัดถุงน้ำดีก็จะท้องเสียท้องอืดได้ครับบางคนก็คลื่นไส้เหมือนกันฝนตกหอบหืดทรมานมากใช้ยาพ่นสิครับนะฟังไลฟ์ได้อืมได้ความรู้เพิ่มขึ้นก็ดีแล้วครับแมกนีเซียมกินกับยานอนหลับได้หรือเปล่าได้ครับขอบคุณคุณยินดีนะครับที่สนับสนุนมาอันนี้ก็อยากได้ลูกโป่งเหมือนกันเนี่ยแต่ละคนมีคนอยากได้ลูกโป่งเยอะเนี่ยไข้ไอไม่หยุดใช่ไวรัสโคโรนาไหมครับตอบไม่ได้ครับต้องไปตรวจไวรัสดูนะครับมันแยกกันด้วยอาการไม่ได้นะ3 สัปดาห์ที่แล้วเกิดอาการเหนื่อยหอบไปโรงพยาบาลให้ HPO คืออะไรไม่รู้อาการไม่ดีขึ้นหอบหนักหัวใจเต้น160แน่นหน้าอกใส่ท่อช่วยหายใจเข้าโรงพยาบาล ICU หมอบอกไม่ดีปอดไม่ตอบสนองกับยารักษาแต่กลับมาได้ครับอันนี้คือถือว่าโชคดีนะครับโรซี่ทานซัปพลิเมนต์อะไรหรือเปล่าโรซี่ทานโปรไบโอติกครับ
เคยขอหมอตรวจการนอนหลับแล้วแต่หมอว่าไม่เข้าข่ายการอยู่ในใจการนอนหลับเพราะร่างกายไม่อ้วนตรวจหลักฐานต้องมีฮะต้องมีหลักฐานหลายอย่างต้องมีวิดีโอนอนหลับว่านอนกรนไหมถ้าไปตรวจเองเสียค่าใช้จ่ายกี่บาทประมาณ8-9 พันฮะทานโรซูวาสเตินถ้าหมอให้หยุดยาได้หลังหยุดยาจะมีผลต่อการสร้าง LDL ด้วยไหมครับมีครับก็ต้องตรวจซ้ำดูว่ามันไม่สูงขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนาะ ออกกำลังกายแต่ไม่ค่อยโดนแดดเลยแบบนี้สามารถมีภูมิต้านทานลดลงไหมมันมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับแดดเนาะถ้าเกิดคุณมีวิตามินดีที่เพียงพอมันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับถ้าไม่มีก็กินเนาะวิธีรักษาแมวที่เป็นหัดต้องถามคนดูในช่องนี้แหละเพราะผมไม่ใช่สัตวแพทย์ดังนั้นตอบไม่ได้เหมือนกันนะยูไฟหลังคลอดจำเป็นหรือเปล่าไม่ได้จำเป็นครับฝรั่งมีแบบนี้ไหมมีในบางโรงพยาบาลครับมันทำให้เราสบายมากขึ้นนะ เราจำเป็นต้องทานโปรตีน1กรัมต่อน้ำหนัก1กิโลไหมควรนะครับอย่างน้อยๆก็ต้อง0.8อะ0.8กรัมต่อกิโลต่อวันนะน้องหมูเด้งอยากจะกินข้าวขาหมูตามสบายเลยนะโรคทางพันธุกรรมมีความน่าจะเป็นมากกว่าไม่เป็นไม่เข้าใจคำถามครับไปตรวจการนอนหลับถ้าเบิกจ่ายได้ส่วนใหญ่อยู่ที่หลักพันก็ดีถ้าเบิกจ่ายได้เนาะเป็นไมเกรนจนอาเจียนเป็นบ่อยมากโรคประสาทจากตรงไหนไปฟังคลิปของผมเลยครับมีวิธีในการรักษาอยู่ในคลิปนั้นอยู่แล้วด้วยนะฮะ มันมียาทั้งหมด2อย่าง อย่างแรกคือยาควบคุมไมเกรนต้องกินทุกวันไปเลย อีกยาหนึ่งก็คือยาที่กินเฉพาะเวลาปวดมันไม่เหมือนกันนะฮะเสพติดช่องผมต้องเปิดฟังทุกวันก็ดีครับฟังย้อนหลังบ้างก็ได้เนาะสัญญากรรมกินของหมักดองของทะเลแล้วคันทั้งนั้นที่ปกติทานได้อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่น่าจะเกี่ยวกันด้วยนะอ่านหนังสือทุกวันไหมไม่ครับบางวันผมก็อ่านอินเทอร์เน็ตนะครับปวดตึงต้นคอปวดจี๊ดๆท้ายทอยเป็นหมอเฉพาะทางโรคอะไร ไม่มีหมอเฉพาะทางโรคอะไรเป็นพิเศษครับหมอกายภาพแล้วกันหมอกายภาพหมอกระดูกพวกนี้นะฮะเป็นไข้แต่ไปออกกำลังกายหายใจไม่ทันเพราะอะไรก็ร่างกายมันใช้พลังงานเยอะครับร่างกายคุณยังไม่ปกติอะมันก็ไม่หามันก็มีอาการก็ไม่แปลกใจอะไรวันหนึ่งต้องวิ่งนานไหมถึงจะเกิดผลขึ้นอยู่กับผลที่คุณต้องการได้คืออะไรครับมันต้องบอกมาให้ชัดนะแอสไพรินวันละ100มิลลิกรัมที่สิงคโปร์มาอยู่ไทยไม่มีขายทำยังไงดีก็ต้องกินแบบ81มิลลิกรัมครับคุณก็ต้องกิน2เม็ดให้ได้162แบบนี้เป็นต้นเนาะ ลูกสาวอายุ16หน้ามันสิวง่ายกินโร Accutane จบคอร์สตอนนี้หยุดทานมันก็กลับมาอีกก็ประมาณนั้นบางคนก็ต้องกินซ้ำเนาะแต่ถ้าแน่ใจเนี่ยอย่างหนึ่งอยากจะให้ลองลดผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมนะครับรวมทั้งขนมพวกเค้กพวกเนี้ยเพราะว่าบางคนกินพวกนั้นก็เป็นสิวขึ้นได้นะครับคอเลสเตอรอลเยอะทำไงดีครับก็ลดอาหารกลุ่มที่มันคอเลสเตอรอลสูงแล้วก็ออกกำลังกายถ้ามันไม่ลดก็ต้องใช้ยาแล้วครับมันไม่เกี่ยวอะไรกับผอมไม่ผอมนะผอมก็คอเลสเตอรอลสูงได้ ฟังผมมาจากคลิป CMU ด้วยก็อืมดีครับไปฟังในนั้นดูสนุกดีใช่ไหมครับอืมอันนี้ไปหาหมอแล้วหมอถามว่าเคยใช้สารเสพติดไหมแต่ไม่เคยใช้กินแต่กาเฟอีนควรบอกเรื่องกาเฟอีนไหมครับก็กาเฟอีนไม่ใช่สารเสพติดครับเราบอกได้เนาะฟลูติกาโซนใช้ชั่วคราวเมื่อมีอาการตอนฝนตกได้ไหมครับได้ครับถ้าคุณจะมีอาการเฉพาะตอนฝนตกนะอายุ77ท้องผูกบ่อยไม่ทานผักน้ำน้อยโพลีเอทิลีนไกลคอลที่หมอเก่าทานตะกรู่ได้ครับได้ครับ กระเพาะอาหารอักเสบรักษายังไงขึ้นอยู่กับเหตุผลที่ทำให้มันอักเสบดังนั้นต้องถามหมอที่เขาตรวจนะฮะไม่ปวดอึเกิดจากอะไรได้บ้างครับอาหารในนั้นไม่เพียงพอแล้วก็คุณกั้นอึบ่อยนะฮะหรือบางคนก็เป็นโรคไทรอยด์ต่ำนะมันก็ทำให้ท้องผูกได้หอบหืดออกกำลังกายได้ถึงขนาดไหนได้ทุกขนาดเลยครับไม่มีข้อห้ามใดๆทั้งสิ้นปั่นจักรยานกับเดินเร็วแบบไหนก็ได้ครับที่มันเหนื่อยถ้าไม่เหนื่อยไม่ถือเป็นการออกกำลังกายสำหรับผมเนาะ LDL สูงเกิดจากการกินเบียร์เป็นประจำได้ไหมครับไม่ได้ครับถ้ากินเบียร์เป็นประจำจะเป็นไตรกลีเซอไรด์สูงซะมากกว่านะครับเรียนหนักตอนนอน5ชั่วโมงฮะเรียนหนักนอน5ชั่วโมงติดกันเวียนหลายวีกระยะสุขภาพระยะยาวแย่ไหมแย่ได้ครับผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ลองไปดูคลิปเรื่องของการที่คนต้องนอนน้อยเป็นประจำหรือมีงานที่ต้องนอนน้อยมันต้องทำยังไงบ้างไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ
ขอบคุณคุณกันวันนะครับที่มาขอลูกโป่งอีกคนหนึ่งเนาะแต่ละคนอยากได้ลูกโป่งยาวัณโรคปอดครบ1เดือนแล้วแต่2-3วันมีไข้เจ็บหน้าอกอันนี้น่าจะเป็นเหตุผลอื่นแล้วต้องกลับไปตรวจดูนะครับว่ามีโรคอื่นแทรกซ้อนมาหรือเปล่าเพราะว่าคนเป็นวัณโรคไม่ได้แปลว่าเป็นปอดอักเสบจากอย่างอื่นไม่ได้นะครับน้ำหนักน้อยแต่ดูอ้วนเกิดจากอะไรเกิดจากไม่ออกกำลังกายครับมันก็เลยทำให้สัดส่วนเราดูแปลกประหลาดไปไมเกรนตอนอายุเยอะแล้วปกติไหมไม่ปกติครับไมเกรนถ้าไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วอยู่ๆอายุแบบ50มาเป็นไมเกรนคุณไปตรวจเลยครับเพราะว่าสมองคุณต้องมีโรคอะไรสักอย่างแน่นอนนะ ขอบคุณคุณใหม่นะครับวันนี้คุณใหม่ได้ลูกโป่งไปกี่ใบแล้วเนี่ยมหาศาลมากมายเอาไปผูกเสือเนี่ยเสือลอยได้แล้วนะฮะอืมนี้อะไรนะอ่านหนังสือแล้วลืมสามารถแก้ไขได้ยังไงครับซ้อมบ่อยๆนะวิธีในการอ่านหนังสือเราบอกไปแล้วนะครับเมื่อวานบอกไปแล้วใช้วิธีนั้นนั่นแหละนะฮะถ้าจำไม่ได้ก็ลองกลับไปย้อนฟังดูนะครับขอบคุณคุณกัญญานะครับที่มาขอลูกโป่งนะฮะอืม เวลาที่เราจะจำอะไรให้มันได้เราลืมเนี่ยเราต้องอ่านจบแล้วลองพูดเรื่องนั้นออกมาให้ทั้งเรื่องพูดมันซ้ำๆแล้วเราจะได้เก่งนะครับแอสไพริน120มิลลิกรัมกินทุกวันได้หรือเปล่าขึ้นกับสาเหตุที่คุณต้องกินนะครับถ้ามันมีสาเหตุก็ควรจะกินแต่ถ้าไม่มีสาเหตุกินเลยทุกวันได้ไหมได้เหมือนกันครับแต่คุณได้ผลข้างเคียงมาแทนที่จะได้ประโยชน์นะครับถ่ายต้องเป็นออกมานิ่มๆแบบนี้เรียกว่าท้องผูกครับมีเรียกว่าท้องผูกครับมีวิธีรักษาไหมมีครับกินน้ำให้เกินวันละ2 ลิตรต่อวันกินผักไฟเบอร์ให้มันเยอะๆถ้าไม่ออกอีกก็ต้องกินยาถ่ายนะครับพยายามนั่งถ่ายเวลาเดิมทุกวันร่างกายเรามันจะได้ชินไม่ใช่ว่าวันนี้7โมงเช้านั่งวันพรุ่งนี้9โมงเช้านั่งมันมั่วเดี๋ยวร่างกายเราจำไม่ได้มันก็จะยิ่งมีปัญหาใหญ่นะครับตั๋วเป็น Hyperthyroid เวลาสอนหนังสือพูดแล้วเหนื่อยบางทีรู้สึกกลืนน้ำลำบากเจ็บคอเป็นอาการไทรอยด์ไหมครับเป็นอาการไทรอยด์ได้ครับสามารถรักษาได้ด้วยนะครับ เหตุผลที่ผมทำทริปเป็นภาษาไทยแล้วน้ำตาจะไหลก็ไม่เป็นไรครับเราไปฟังไหลบ้างไม่ไหลบ้างก็ได้เนาะโอ้2ชั่วโมงนิดๆแล้วเดี๋ยวสักพักเราต้องไปแล้วดีกว่าเนาะตอบอีกสักนิดสักหน่อยดูไข้มาจากฝนมีอะไรบ้างครับเหมือนกับไข้ที่มันมาจากน้ำท่วมนั่นแหละคุณลองไปฟังคลิปนั้นดูผมบอกแล้วว่าเวลาน้ำท่วมต้องระวังโรคอะไรบ้างก็ประมาณนั้นนะครับไขมันดีควรปริมาณเกินเท่าไรควรกินปริมาณเท่าไรต่อวันไม่มีการกำหนดไว้อะครับ CPAP ถ้าลมเลี้ยงออกอาจจะเพราะขยับหรือเปลี่ยนท่านอนแล้วแมสเคลื่อนรู้สึกตัวตื่นเป็นเกือบทุกคนอันตรายหรือเปล่าหรือปกติมันไม่ได้อันตรายครับแต่มันแค่ทำให้การรักษามันอาจจะไม่ได้ผลเต็มที่ครับหลังหมดเมนปวดเต้านมเพราะอะไรอันนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่มันจะปวดเต้านมจากเกี่ยวอะไรกับการหมดเมนนะดังนั้นควรจะต้องไปตรวจถ้าไม่เคยตรวจมาก่อนนะครับของหมักดองบ้างก็บอกมีจุลินทรีย์บ้างก็บอกไม่ดีมันไม่มีจุลินทรีย์ครับส่วนใหญ่นะของดองจุลินทรีย์มันตายหมดแล้วนะครับ ถ้าหมักเนี่ยอาจจะมีบ้างนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวไหนที่มันอยู่ในนั้นนะครับฝันที่เคยอาจมีรอยแตกต่อมาไปถึงฟันไม่ใช่ฝันเราก็ว่างั้นนะฝันมันมีรอยแตกได้ไงวะเนี่ยต่อมาไปถึงรากฟันตอนนี้ปวดบริเวณใบหน้าไปหาหมอฟันเลยครับผมตอบไม่ได้ต้องไปให้หมอฟันเขาดูเนาะโรคซึมเศร้าจะอาการเป็นยังไงก็ตามชื่อครับซึมเศร้ารู้สึกตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่าทำอะไรก็ผิดไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปแล้วไม่อยากจะเจอใครเลยอะไรที่เราเคยชอบก็ไม่ชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบนี้ต้องไปหาหมอแล้วครับปัสสาวะขาดตรวจเจอ Mycoplasma genitalium ทาน Doxy 7 วันแล้วต้องทานยาอีกตัว Moxifloxacin ต่ออีก7วันไหมโดยทั่วไปก็ไม่นะมันจะกินตัวเดียวก็จบแล้วแต่ยกเว้นว่าหมอเขาไปตรวจแล้วสงสัยว่ามันเป็นเชื้อดื้อยาก็ต้องกินทั้งคู่นะครับ SLE เกี่ยวยังไงกับข้ออักเสบบางคนก็มีข้ออักเสบจาก SLE เพราะว่ามีภูมิต้านทานไปทำลายตัวข้อได้ครับแต่ข้ออักเสบใน SLE เนี่ยมันจะไม่มีการผิดรูปของข้อเหมือนกับกรณีรูมาตอยด์นะครับมันจะแค่เจ็บเฉยๆปอดติดเชื้อจะแพร่เชื้อไหมครับขึ้นกับเชื้ออะไรถ้าเป็นแบคทีเรียไม่แพร่แต่ถ้าเป็นไวรัสแพร่ได้ครับheart rate พุ่งสูงมากในช่วงเช้ามืดก่อนนอนคุณไปตรวจเรื่องอะไรครับไม่ต้องตรวจเรื่องอะไรครับเป็นปกติได้อะทอวัสไซตินกับ CoQ10 ไม่ควรกินร่วมกับอะไร ไม่ควรกินอะไรก็ได้ที่หมอเขาไม่แนะนำนะครับที่คุณไปหามากินเองเนี่ยไม่ควรนะครับแต่2ตัวนั้นกินคู่กันได้นะยายกินแต่ข้าวแล้วทำให้ป่วยบ่อยเกิดจากอะไร
ก็ก็ข้าวต้มมันมีสารอาหารไม่ครบอยู่แล้วเนี่ยกินแต่ข้าวอย่างเดียวไม่ได้นะต้องกินอย่างอื่นด้วยนะอยากรู้ผลจะอันตรายหรือมีผลข้างเคียงอะไรระยะยาวไหมก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอที่เขาทำนะครับมันก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับส่วนใหญ่เป็นหัตถการที่ค่อนข้างปลอดภัยแต่ว่าผลของมันเนี่ยก็แล้วแต่ความชำนาญของหมอที่เขาทำแล้วก็การดูแลตัวเองด้วยนะครับคุณละเมียดเราก็ให้ลูกโป่งของคุณเหมือนกันนะหลายคนก็อยากได้เราก็ให้เนาะ Fabry Disease โอ้อันนี้ไม่มีอะไรที่พัฒนาไปไหนเลยครับ Fabry Disease มันมีปัญหาต่อมีทั้งไตทั้งโรคหัวใจอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับมันเป็นโรคทาง genetic อืมมันยังไม่สามารถทำให้มันหายไปได้นะครับน้ำมันปลาควรกินช่วงไหนได้ผลดีสุดไม่มีช่วงไหนที่มันได้ผลดีสุดครับตอนไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับอืมกินน้ำควรกินตามน้ำหนักตัวหรือเปล่าก็ได้ถ้าเกิดคุณคำนวณ Holiday Shiga เป็นก็ทำแบบนั้นนะครับ แนะนำ routine ขั้นต่ำสัก5ข้อที่ควรทำเป็นกิจวัตรเพื่อให้อายุยืนยาวข้อแรกออกกำลังกายทุกวันอืมตื่นและหลับให้มันเป็นเวลาแล้วก็นอนให้มันนานเพียงพอคือเกิน7ชั่วโมงต่อวันทานอาหารให้มันสมดุลทั้งวันนะครับเรียนรู้อะไรใหม่ๆสักเรื่องหนึ่งต่อวันทุกวันมีความอยากรู้อยากเห็นนี่แหละนะแล้วก็เอาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติบ้างนะครับ กิน Dextromethorphan กับ Acetylcysteine มี2อาทิตย์ในมหาน้ำมูกเยอะควรไปหาหมอเลยไหมครับรอยาหมดก็กินไปได้เรื่อยๆครับไม่ได้เป็นอะไรถ้ามีอาการแค่นั้นนะประจำเดือนมาทำไมหิวบ่อยอันนี้ตอบไม่ได้แล้วครับน่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนที่เรามีนี่แหละอืมน้ำมันปลาทานแล้วทำให้น้ำตาลหรือไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้นไหมไม่ครับน้ำมันปลาลดไตรกลีเซอไรด์นะครับแล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับน้ำตาลด้วยหอบคือมีโอกาสหายขาดไหมยากมากครับที่มันจะหายขาดนะ ทำมาสได้ทีนี้เป็นไข้หวัดใหญ่3วันกลับมาทำไม่ได้เลยครับก็ร่างกายเรามันอ่อนแอลงหลังจากที่เราป่วยไปนะครับหัดแมวรักษาโดยการพยุงอาการอย่างเดียวเลยรอให้มันเป็นวันๆไปเนาะวันไหนไม่ได้กินข้าวจะปวดหัวเวียนหัวแบบนี้ไม่ได้ผิดปกติอะไรปกติดีนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังด้วยเนาะเดี๋ยวเราสักพักก็ไปแล้วเหมือนกันไดเฟนไฮดามีนทานติดต่อกันนานจะติดหรือเปล่าไม่ติดครับแต่มีผลต่อสมองได้ Graves' disease มีอาหารห้ามไหมไม่มีครับกินได้ทุกอย่าง คนเรามีอาการทางจิตเยอะขึ้นไหมครับเยอะนะโดยเหตุผลหลายๆอย่างในปัจจุบันนี้นะครับผอมไขมันเลือดสูงทำไมไขมันไม่ไปเกาะตามส่วนต่างๆของร่างกายไขมันในเลือดมันเกาะในเส้นเลือดมันไม่ได้ไปเกาะตามส่วนต่างๆของร่างกายมันเป็นไขมันกันคนละชนิดครับไขมันที่เกาะตามส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมันมักจะเป็นกลุ่มไตรกลีเซอไรด์ซะมากกว่านะครับอืมทานวิตามิน B12 ทุกวันอันตรายไหมไม่ได้อันตรายครับกินวิตามินก่อนนอนมีผลต่อการเกิดนิ่วไหมไม่มีครับ หมดแล้วโอเคเราแค่นี้ดีกว่าเนาะอายุ70เคยบายพาสแล้วกลับมาอุดตันอีกรอบควรผ่าอีกทีหรือเปล่าก็ถ้าผ่าได้ก็ผ่าถ้าผ่าไม่ได้ก็ต้องทำการใส่สเตนต์ครับลมในท้องเยอะให้ลองไปดูคลิปเรื่องของอ่ากลุ่มลำไส้แปรปรวนผมเคยเล่าไปแล้วว่ามีอาหารกลุ่มหนึ่งชื่อว่า FODMAPs เราต้องไปดูว่าเรากินอยู่หรือเปล่าถ้ากินอยู่ก็เลี่ยงมันก็จะหายนะครับ ลดหน้าอกทำไงได้บ้างก็ต้องไปดูว่าของคุณเป็นคนที่ใช้ฮอร์โมนพวกนี้หรือเปล่าถ้าใช้ฮอร์โมนและเทสโทสเตอโรนเกินเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีเอสโตรเจนเกินเราก็ต้องไปใช้ยากลุ่มaromatase inhibitor นะครับต่างๆเพื่อที่จะลดการเกิดหน้าอกโตในผู้ชายอืมได้ยินเสียงในหูก็ดีครับปกติหูผมเอาไว้ฟังเสียงอยู่แล้วถ้าคุณได้ยินเสียงในจมูกเนี่ยก็ไม่น่าจะดีนะครับ โอเควันนี้ตอบแค่นี้พอแล้วนะครับใครที่มาไม่ทันมาถามคำถามตอนนี้เนี่ยคงเดี๋ยวต้องไปถามวันอื่นแล้วนะครับวันนี้เราไปแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะอืมถ้าถามไม่ทันก็ไปถามวันอื่นได้นะครับเรามาช้าเองช่วยไม่ได้ตลาดวายแล้วนะครับวันนี้มีแต่คนขอลูกโป่งเราก็ให้ลูกโป่งก่อนไปนะครับนี่เลยวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คราวหน้า